ประภัสโรหลวงพี่หัวและพระปริญญาสิริพัฒโธในรูปเมอันเป็นอดีตพระลูกวัดและก็พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ้าที่ได้ตายเก่าเน่าเมินผู้อุปถัมภ์วัดอุปถัมภ์วาอารักขเทวดาลูกเทวดาเสวัสเสวาเป็นที่เรียบร้อยในโอกาสวันนี้เวลา1 ทุ่มโดยประมาณนั้นจะเป็นพิธีสมโภชพระพุทธปฏิมากรพระพุทธสันสีสถิตพจนาภรณ์หมู่เราเจ้าราคาทั้งหลายที่เป็นเจ้าศรัทธามูลศรัทธาเนอตอนนี้ก็เตรียมออกมาจากบ้านจากจองได้แล้วเราจะได้เริ่มเวลา1 ทุ่มเอาได้อาราธนานิมนต์พระสงฆ์เวลา 18:30 นาทีพระสงฆ์องค์นั้นก็จะได้เดินทางมาร่วมในการจำเริญพุทธมนต์สมโภชพระพุทธปฏิมากรในศาลาหลวงแห่งอาคารศาลาปฏิบัติธรรมอาสมะมหาเถรานุสรณ์กตัญญูอาจาริยบูชาคุณในโอกาสนี้ก็เจริญพรญาติโยมเนอทุกท่านทุกคนที่อยู่ทางบ้านทางจองอยากจะร่วมในการที่จะได้ร่วมสมโภชครั้งคราไหนมีงานบุญงานกุศลเฮาต่างทั้งหลายก็จะได้เป็นบุญอีกครั้งวาระหนึ่งในโอกาสบัดนี้โดยพิธีนี้เป็นพิธีมงคลอย่างยิ่งซึ่งเป็นพิธีที่จะได้สมโภชองค์พระปฏิมากรแล้วก็พระแสงพระใสที่ได้ปฏิสถานตั้งมั่นบนศาลาปฏิบัติธรรมแห่งนี้ดังนั้นแล้วตลอดถึงพระพุทธชินราชที่ปฏิสถานด้านล่างณที่ฝึกอบรมปฏิบัติกรรมฐานเพื่อกับบรรดาคณะสัตยาญาติโยมในการที่เราได้เปิดการปฏิบัติศีลกรรมฐานปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐาน4แล้วได้ดำเนินการมาเกือบ1 ปีหลังจากนั้นเราก็ได้เตรียมงานปล่อยหลวงหลังจากนั้นเมื่อเราได้เฉลิมฉลองสมโภชปล่อยหลวงแล้วก็จะพลิกมาสู่สาการประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานต่อไปเพราะฉะนั้นในโอกาสวันนี้ก่อนเจริญพรสำหรับด้านบนนั้นเราจะได้เจริญพรท่านผู้มีเกียรติที่เป็นประธานอันมีท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันทรายหลวงท่านเมธีพจนาพรวิศิวรพัฒน์แล้วก็คุณโยมไพบูลย์ตีการจนานันท์เพื่อจะได้เดินทางมาเนาะเพราะฉะนั้นศรัทธาที่นั่งแทบได้ก็นั่งเอาอาสนะมานั่งเนอะเอาอาสนะมานั่งจัดที่จัดทางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเขาจะมีการหลังจากที่เขาได้สมโภชแล้วก็เขาจะช่วยกันสวดธรรมจักรเนอะเป็นยกไปนะดังนั้นก็วันนี้จะได้สมโภชไปทั้งคืนนะหลังจากที่สมโภชสวดมนต์พระพุทธมนต์สวดมนต์ตันเรียบร้อยก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนา1 กันหลังจากที่เขาได้ฟังธรรมแล้วเขาก็คงจะได้ฟังสวดเบิกของคณะสวดเบิกวัดสันทรายมูลหลังจากนั้นก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาอีก2 กันอีก1 กันต่อด้วยการสวดเบิกของวัดสันสีหลังจากนั้นก็จะได้ฟังเทศธรรมทั้งคืนแล้วก็จะได้เปิดเนตรไข่ตาพระเจ้าหลังจากนั้นเมื่อไข่ตาพระเจ้าเรียบร้อยจะได้โอกาสเวนทานสุมาควตานเขาจะเวนทานห้องน้ำทุกห้องที่เป็นในอาคารเขายังบ่ได้ใจห้ามใจเทเนอร์ไข่ห้ามเข้าไปเตื้อเพื่อมาได้ตานเตื้อนะฟังไปใจเทเนอร์เอาได้ตานมาเจ้าวันพุธนี่นะพ่ออาจารย์กรินอินพวงแสงก็จะได้เป็นผู้โอกาสเวนทานวันนี้ก็อยู่กับเฮาทั้งคืนได้มาช่วยงาน
วัดวาอารามของเฮามาหลายครั้งหลายคราวสถาบันสังกยอม FC เพิ่นชอบก็ต้องเจิญเพิ่นมาตลอดนะวันนี้จะได้มาช่วยในการประคับประคองพิธีการพิธีสมโภชสืบต่อไปเนาะเพราะฉะนั้นสถาอยู่ทางบ้านเนอะเจริญพรได้ปากันมาร่วมกันในโอกาสวันนี้
ขออนุโมทนา นายจักริดเตชะกุลพงศ์ครพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญลงทานในงานปล่อยหลวง500 บาทนางสาวกนกรัตน์ชื่นเย็นร่วมทำบุญมาเทียม200 บาทแล้วก็อุทิศบุญให้บิดามารดาบรรพบุรุษที่ล่วงลับเทวบุตรเทวดาพอเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์อีก700 บาทต้องขอโมทนาเจ้าภาพนะครับเนอ
กองตึงนงกองตึงนงคดมาให้ลูกที่แห่กองตึงนงขยับมาให้กระเดียวมันจะได้แห่ตอนที่บรรจุเทียนชัยขยับมาจอบเพ่ไม่ได้ยินทีหน่อยลากล้อขึ้นมาไว้เพ่ปุ้นก็ได้เพราะว่าตอนที่ตอนที่บรรจุเทียนจะได้แห่ขึ้นมาให้ใกล้ๆขึ้นมาใกล้ๆกระเดียวตอนบรรจุเทียนชัยว่าจุดเทียนชัยเน้อแห่เน้อจะได้แห่รอสัญญาณฟังทำบุญเอาจอดใกล้ๆให้ก็ได้เอามาตั้งนี้ก็ได้ลูกอายุล้อขึ้นมาเฮ้จอดนี่จอดหน้าพี่นี่จอดหน้ากลางพี่นี่มันจะได้ยินมันขึ้นมาทางบนไว้ก่อนแต่ที่ประจุเทียนชัยแล้วแบ่งคนตีก้องอุ้ยนี่กำเนิดของพุทธนะจุดเทียนชัยนั่นเลยนะแห่นี่เลยจุดเทียนชัยดาวจะแห่ก็ตีก้องอุ้ยกันยังไงเนี่ยพื้นอาคารในเก้ากับเนี่ยพุทธนะเตรียมไว้คือรอฟังสัญญาณหนึ่งถ้าบุตรประวัติจุดเทียนชัยณบัดนี้แห่ขึ้นแห่เลยแล้วก่อนนะแล้วเขาเพื่อคนปฏิก้องอุ้ยกันยังไงเนี่ยเก้ากำเลยแบ่งคนไปแต่มื้อนี้เราพ่อก้องกันยังพื้นเนี่ยแค่นี้ก็ได้ดังดี
สำหรับในขณะนี้ ก็เป็นเวลา1 ทุ่มเราก็จะได้เตรียมเข้าสู่การถวายการต้อนรับคณะสงฆ์ถ้าหากว่าคณะสงฆ์มาพร้อมแห่งสกรรมหนึ่งเราก็จะได้รับเหลี่ยมเขาดอยสุเต้เป็นยามเวลาโบราณที่เปิ่นจะได้กระทำมังกรกรรมอบรมสมโภชเสกซ่อมย้อมยกอย่างพระพุทธรูปเจ้าพิมพาตามอริยจารีตฮีดบ้านกองเมืองสันทรายนครเชียงใหม่ในตอนนี้ก็ครูบาอาจารย์อันมีท่านอาจารย์พระครูวิสุทธิวรยานเจ้าวาดวัดแม่โจ้คือเป็นครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่ที่ได้มีคุณูปการแล้วก็เป็นศิษย์ในหลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจตอนนี้ท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐพัทจโรเจ้าวาดวัดประแพ่งก็ได้เมตตาเดินทางมาถึงคณะสงฆ์ในตำบลสันไซน้อยสันพระเนตรรวมไปถึงวัดบันโจสังวรวนารามรวมไปถึงหลายๆวัดที่ได้กราบรัตนามาเป็นพระสงฆ์พิธีที่จะได้ประกอบพิธีการในการอบรมสมโภชเสกซ่อมย้อมยกอย่างพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันได้ทะปนาตั้งไว้บนศาลาหลวงอนุสรณ์แห่งหลวงพ่อตพระโคโอภาสวิหารกิจเรียกว่าอาสภะมหาเถรานุสรณ์อันเป็นอนุสรณ์สร้างศาลาปฏิบัติธรรมน้อมนำถวายเป็นกตัญญูบูชาต่อหลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจหรือว่าหลวงพ่อบุญเลิศอาสภะมหาเถระตอนที่หลวงพ่อถึงแก่มรณภาพสมัยนั้นอายุได้79วันนี้หลวงปู่เจ้าพระครูวรธรรมาภิรมย์ครูบาเจ้าเมืองอินวรธรรมโมที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเวียงยองวัดสลีเมืองยูเจริญอายุธนมงคล90 ปีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแต่เจ้าก็ไปสีดอนมูลเมื่อค่ำครูบาเจ้ามาโพธิเมตตาวัดสันขยอมอาจจะได้นั่งอาสงเป็นประธานในการประกอบพิธีนิมนต์ครูบาเจ้านั่งอาสงกลางนี่นะครับนั่งเก้าอี้รับรองวันนี้หลวงปู่ครูบาเจ้าเมืองอินวรธรรมโมวัดสลีเมืองยูได้โปรดเมตตาเดินทางมาน้อมถวายการต้อนรับหลวงปู่ปีนี้เจริญอายุธนมงคล90สุขภาพแข็งแรงเดินเหินได้สะดวกความจำเป็นเลิศครูบาเจ้าวัดสลีเมืองยูจังหวัดลำพูนวันนี้จะเป็นประธานสงฆ์วันนี้ศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัทศรัทธาบ้านสันขยอมสันขยอมใต้บ้านเด่นสันขยอมสันไซเงินศรัทธาบ้านจัดสรรศรัทธาเจ้าภาพทุกหลังคาเรือนเราได้บำเพ็ญกุศลมาตั้งแต่ภาคบ่าย3และในภาคค่ำอันนี้พิธีสำคัญเป็นเรียกว่าการพุทธาภิเษกอบรมสมโภชเสกซ่อมย้อมยกอย่างพระพุทธรูปเจ้าปิมปาองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันได้ทะปนาตั้งไว้บนศาลาหลวงหลังใหม่ที่เราจะได้ปล่อยหลวงก่อนที่จะได้หยาดน้ำหมายตาลในวันพรุ่งนี้เจ้าท่านอาจารย์พระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์ว่าวันนี้เราทักษิณานุปทานทำการสมโภชตลอดทั้งคืนพระอาทิตย์ตกลับเหลี่ยมเขาคือเขาดอยสุเต้ดอยอ้อยจางจะได้ทำการสมโภชไปตลอดคืนวันพรุ่งนี้เจ้าลุ่งแจ้งรายถีแจ้งดีขวายงามนับแต่เวลา6 โมงเราจะได้โอกาสหยาดน้ำพรุ่งนี้เป็นห้องว่าวันหยาดน้ำจะได้หยาดน้ำหมายตาลศาลาอาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้ลุ่งแจ้งรายถีตี4เพิ่นจะสวดเบิกพระเนตรไขสายตาพระเจ้า
เบิกพระเนตรแล้วถวายตาลรับเทียนชัยจะลวดโอกาสเวรตาลศาลาหลวงอาสภมหาเทรานุสรณ์เอาไว้ในพระพุทธศาสนาไว้เป็นศาสนสถานสำหรับการปฏิบัติธรรมดังนั้นเป็นอาคารใหม่และเป็นอาคารใหญ่ตอนนี้ท่านนายกนาทีดำรงท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันทรายหลวงพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลสันทรายหลวงได้ให้เกียรติเดินทางมาถึงเรียบร้อยก็ต้องขอยินดีต้อนรับท่านนายกนาทีดำรงด้วยความเคารพนะครับได้มาถึงยังวัดสันขยอมศรัทธาญาติโยมกระเดียวขึ้นมานั่งตังบนศาลาใหญ่มานั่งที่รับรองให้เรียบร้อยท่านใดนั่งกับพื้นเมืองฮาวันนั่งแตบถ้าไผ่นั่งแตบได้นั่งกับพื้นได้เข้ามานั่งบนศาลาศรัทธาถ้าหากว่าจะนั่งเก้าอี้จะอยู่ในเต็นท์ด้านล่างอันนั้นเป็นเก้าอี้สีแดงสามารถนั่งได้แต่ถ้าหากว่านั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิหรือคดถวายสามารถนั่งแตบนั่งกับพื้นได้ก็ขึ้นมานั่งข้างบนให้สะดวกแล้วก็กระเดียวคณะเจ้าภาพแต่ละสายเจ้าภาพอันมีแม่ชีอันมีคณะท่านนายกแล้วก็คณะเจ้าภาพที่ได้จัดสร้างยังอาคารศาลาหลังนี้เดินทางมาถึงก็จะได้นั่งเก้าอี้ที่รับรองอันได้จัดเตรียมเอาไว้สำหรับศรัทธาเฮาถ้าจะขึ้นมานั่งตังบนก็นั่งได้นั่งเต็มตังบนนี่คือคนหลายๆวันนี้วันสมโภชดังนั้นโบราณเพิ่นจะได้กระทำการสวดมนต์ตันเรียกว่าสวดมนต์ตันเจริญพระพุทธมนต์7 ตำนาน12 ตำนานและคืนนี้เพิ่นจะมีพิธีการตลอดคืนในยามค่ำอ่านว่าพระพุทธรูปเจ้าได้ปิดดวงเนตรด้วยขี้ผึ้งแล้วได้คลุมผ้าขาวที่พระเศียรและหลังจากนั้นจึงได้ตั้งอาสนะเครื่องสูงเครื่องราชกุกภัณฑ์เบญจกุกภัณฑ์เครื่องราชูปโภคเอาไว้เป็นเครื่องสักการะตามโบราณอริยธรรมเนียมได้ตั้งเตียนเล่มต่างๆเตียนเหล่านี้ล้วนมีชื่อมีความหมายพิธีอันนี้จะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเป็นอย่างยิ่งดังนั้นตอนนี้ศรัทธาญาติโยมมาถึงก็นั่งที่เก้าอี้รับรองด้านล่างหรือหากจะขึ้นมานั่งข้างบนนั่งกับพื้นได้สะดวกก็ขึ้นมานั่งแปลงห้อมกลางเอาไว้แบกซ้ายขวาแปลงช่องทางเดินตรงกลางช่องทางเดินตรงกลางคือเป็นห้อมเตียวไปตามเตียนได้ดังนั้นศรัทธาสาธุชนญาติโยมมีความประสงค์จะขึ้นมานั่งข้างบนอาคารใหญ่ก็มานั่งได้หรือถ้าหากว่าอยากจะนั่งเก้าอี้จะนั่งเมินเก้าอี้สะดวกเหลือเก้าอี้แดงจะอยู่ตั้งลุ่มที่เต็นท์นั่งเต็มเต็นท์นี่สะดวกดียิ่งนักดังนั้นคนเฒ่าคนแก่ขึ้นเข้ามานั่งตั้งในได้ถ้าหากว่าจะนั่งเก้าอี้ก็สามารถนั่งเก้าอี้ที่เต็นท์ได้นะครับตอนนี้จะได้เตรียมความพร้อมวันนี้ทุกส่วนที่จะปฏิบัติหน้าที่ปู่จานรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานรวมถึงช่างภาพลูกศิษย์พระครูดร.แก่นทั้งนั้นวันนี้ได้เมตตาดูแลความเรียบร้อยตอนนี้ถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านพระครูสถาพรพิพัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอสันทรายเจ้าวาดวัดเมืองขอนได้โปรดเมตตาเดินทางมาเกล้าก็น้อมถวายการต้อนรับหลวงพ่อนะครับครูบาอาจารย์แต่ละรูปได้เมตตานิมนต์อาสงฆ์สองข้างด้านหน้าด้านขวาคือหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายอาสงฆ์แห่งด้านหนึ่งตั้งหน้าหลวงพ่อพระครูสถาพรพิพัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอสันทรายเจ้าวาดวัดเมืองขอนนิมนต์นั่งอาสงฆ์ด้านหน้าเพื่อจะได้นั่งปรกอธิษฐานจิตวันนี้พระภาวนาจารย์ที่นั่งปรกมี5 รูป1หลวงปู่พระครูวรธรรมาภิรมย์
หลวงปู่ครูบาเจ้าเมืองอินวัดศรีเมืองยูมีพรรษายุการเป็นหนึ่งสองหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายเจ้าวาดวัดเข้าแท่นหลวงสามหลวงพ่อท่านพระครูประพัฒน์ธรรมรังสีครูบาเจ้าจันตรังสีเจ้าคณะตำบลสีภูมิเขตห้าเจ้าวาดวัดกูเต้าเวลุวนารามหัวเวียงนครเชียงใหม่หกหลวงพ่อท่านพระครูสถาพรพิพัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดเมืองขอนและหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์ศิลสังวรรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายเจ้าวาดวัดสันไซมูลอีกรูปหนึ่งที่จะได้นั่งปรกสำหรับการเจริญพุทธมนต์นั้นวันนี้หลวงพ่อพระครูวินัยสารโสภิตเจ้าคณะตำบลสันไซน้อยสันพระเนตรเจ้าวาดวัดสันสลีจะได้โปรดเมตตานำนั่งอาสงกลางคณะสงฆ์ที่จะได้เมตตาร่วมเจริญพุทธมนต์นั้นก็หากจะประกอบด้วยท่านอาจารย์พระครูชัยวัฒน์สุนทรวัดอัมพวันสันต้นม่วงใต้ท่านอาจารย์พระมหาประเสริฐพัทจโรเจ้าวาดวัดประแพ่งเวียงเชียงใหม่ก็ได้เมตตาเดินทางมาสำหรับค่ำนี้คณะสงฆ์อันได้กราบรัตนามาเป็นพระสงฆ์พิธีก็หากจะประกอบด้วยหลวงพ่อพระครูประภาสสารคุณรองเจ้าคณะตำบลสันพระเนตรวัดตะตุ่มท่านพระครูวิบูลศรีลาพินันท์วัดแม่คาวท่านอาจารย์พระประหลัดธนูธรรมทินโนรองเจ้าวาดวัดสันไซมูลท่านพระครูวิสุทธิ์บรยามวัดแม่โจ้ท่านครูบาชัยวิทย์ธรรมระโตวัดตะตุ่มท่านพระครูใบดิกาบุญศรีทิตะปัญโยวัดสันพระเนตรท่านอาจารย์พระครูสังครักษ์จิรพงศ์จิตตสังวโรวัดสันสลีท่านอาจารย์พระดวงคำชันทโกวัดพระเจดีย์ท่านอาจารย์พระประหลัดสานิตสิริปุญโยวัดแม่ย่อยหลวงท่านอาจารย์พระธิการปราโมทย์ปัญญาปฏิโปวัดโจสังวรวนารามท่านอาจารย์พระครูชัยวัฒน์สุนทรวัดอัมพวันสันต้นม่วงใต้ท่านอาจารย์พระครูวิสารจริยคุณวัดแม่แก้ดน้อยและท่านอาจารย์พระครูประหลัดมานพชยวุฒโธเจ้าวาดวัดยางทองพระสิงห์แก้วดังนั้นกระเดียวจะได้ถวายการรับรองคณะสงฆ์ไปเรื่อยๆศรัทธาขึ้นมานั่งในศาลาเว้นห้อมกลางเอาไว้สำหรับเดินเข้าไปจุดเทียนทางเดินด้านข้างกระเดียวจะเดินเลาะด้านข้างนี่ตัวเนิร์ระเบียงเนี่ยเพราะว่าจะต้องไปเข้าประตูหน้าแล้วก็ไปชุดเตียนหน้าพระเจ้าถ้าเลาะต่างกลางนี่มันจะผ่านทุกเจ้าดังนั้นเตียนชุดหน้านี่ชุดนี้ได้เตียนชุดหน้าพระเจ้าจะต้องเลาะออกจากระเบียงนะครับเนอะระเบียงนี่เดี๋ยวจะเป็นทางเดินนะระเบียงเป็นทางเดินเพราะว่าจะต้องเดินระเบียงไปเข้าประตูหน้าไปปูจาเตียนหน้าพระพุทธรูปดังนั้นขอสงวนทางเดินระเบียงไว้ก่อนนะครับศรัทธาญาติโยมเข้ามานั่งข้างในระเบียงนั้นจะเป็นทางเดินต้องเดินออกประตูไปแล้วก็เลาะไปปูจาเตียนด้านหน้าศรัทธาเข้ามานั่งข้างในระเบียงนั้นขอสงวนทางเดินไว้เพื่อจะออกประตูแล้วไปปูจาเตียนตั้งหน้าบนนะครับระเบียงนั้นก็เดียวจะเป็นทางเดินสำหรับไปจุดเทียนหน้าพุทธรูปศรัทธาเข้ามานั่งตั้งในมานั่งข้างในระเบียงสงวนทางเดินไว้เพราะทางระเบียงจะเป็นทางเดินไปจุดเทียนถ้าจะนั่งเข้ามานั่งข้างในเดินระเบียงไปจะเดินไปจุดเทียนหน้าพระพุทธรูประเบียงให้เป็นทางเดินมาถ้าปู่เข้ามานั่งในศาลาอย่างเดียวในสถานที่นี้เป็นสถานที่สำหรับการเจริญสติปัฏฐานสี่ในการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิและปฏิบัติธรรมก็เลยไม่ได้ตั้งเก้าอี้ไว้บนศาลาอาคารใหญ่ตั้งไว้สำหรับเจ้าภาพประมาณ5 ท่านเพื่อเป็นตัวแทนแล้วก็สำหรับด้านในนี่ก็จะปูผ้านั่งผ้ารองให้สะดวกแล้วก็ระเบียงนั้นเขาไม่ปูที่นั่งระเบียงด้านนอกจะเป็นทางเดินนะครับเวลาเปิดตามเตียนจะไปปูจาเตียนหน้าพระเจ้านะครับระเบียงจะเป็นทางเดินให้เข้ามานั่งข้างในทั้งหมดตอนนี้แม่ชีมาละยินดีต้อนรับ
คุณแม่ชีพจนาพรเป็นที่เคารพนับถือไม่ได้เจอแม่ชีนานแล้วคิดถึงนะแม่ชีนะวันนี้ชื่นใจแม่ชีพจนาพรประธานแล้วก็เป็นประธานการก่อสร้างตั้งแต่เราวางศิลาฤกษ์นะแม่ชีนะสำเร็จเสร็จเร็วมากแม่ชีพจนาพรวิศรีวรพัฒน์ได้ให้เกียรติเดินทางมาถึงก็ขอยินดีต้อนรับท่านแม่ชีด้วยความเคารพนะครับท่านเดินทางมาถึงวันนี้ก็รู้สึกปลื้มใจดีใจตั้งแต่ที่เราวางศิลาฤกษ์ในสมัยนั้นก็รู้สึกว่าการก่อสร้างเป็นไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็เรียบร้อยสมบูรณ์ทุกประการดังนั้นวันนี้คณะท่านเจ้าภาพจะเดินทางมาก็ขอยินดีต้อนรับคณะเจ้าภาพศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทดังนั้นกระเดียวคณะของเจ้าภาพแต่ละสายคุณโยมแต่ละท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาก็ขอยินดีต้อนรับที่จะได้ประกอบพิธีการอันสำคัญได้ยินเสียงกองเสียงกองอันนี้ถวายการต้อนรับท่านพระครูประภัตธรรมรังสีครูบาเจ้าจันทรังสีเจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต5เจ้าวาดวัดกู่เต้าเวลุวนารามหัวเวียงนครเชียงใหม่ครูบาเจ้าจันทรังสีไปหอมตาลไปเป็นพระมหาเถระที่ไหนจะได้ยินเสียงกองเสียงกองครูบาเจ้าเปิดว่ากองของวัดกู่เต้าครูบาเจ้าจันทรังสีเมตตาเดินทางมาถึงกองของแผ่นดินเย็นแห่ไปวัดใดวัดนั้นการกุ่งลุ่งเรืองสะเตืองบานงามอันนี้กองของครูบาเจ้าจันทรังสีแห่หัววัดกู่เต้าได้มาหอมกลิ่นหอมตาลวัดสันขยอมดังนั้นบัดนี้กองของครูบาเจ้าจันทรังสีเป็นกองของแผ่นดินเย็นจุ่มเย็นเป็นสุขแห่มาวัดสันขยอมมาหอมปอยหลวงในปรมีท่านพระครูประภัตธรรมรังสีนะครับเจ้าน้อมถวายการต้อนรับด้วยความเคารพครับเป็นติม่วนติงันวันนี้กองปูเจกองตึงนงกองสบัดใจจะได้แห่สมโภชในการชุดเทียนชัยมหามงคลดังนั้นวันนี้การอบรมสมโภชเสกซ่อมย้อมยก
ยังพระพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อย จะกระทำการสมโพธิพุทธรูปเจ้าเมื่อไหนจะได้สมโพธิเนี่ยเตือนหนึ่งวัดเฮาแปลงวิหารไม้สักทองหนึ่งเดียวแปลงโรงอุโบสถเก่นตุนาเลิศละมาบัดนี้ตุนามรณภาพไปมาถึงสมัยท่านพระครูสถิตธุลาธรหลวงพ่อมนกับพระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์หรือว่าอาจารย์ด็อกเตอร์แกนมาจนถึงยุคปัจจุบันแม่ชีพจนาพรเรามาวางศิลาฤกษ์วันวางศิลาฤกษ์ก็บอกว่าให้แล้วเสร็จสำเร็จโดยเร็วพลันแม่ชีก็เป่าคาถาว่าให้เสร็จเร็วๆนะเอาอัญมณีดวงแก้วหลายดวงเอามาใส่ในหลุมศิลาฤกษ์ปรากฏว่าแก้วแม่ชีพจนาพรเป็นแก้วสารพัดนึกสร้างไม่กี่ปีเสร็จวันนี้ได้ปล่อยหลวงแล้วได้ฉลองสมโภชดังนั้นในตอนบ่ายเราได้อุทิศถึงแก่หลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจในยามค่ำตามโบราณประเพณีล้านนาเชียงใหม่จะต้องได้กระทำการสมโภชอบรมสมโภชพุทธาภิเษกพระพุทธรูปและจะทำการเบิกพระเนตรในยามเจ้าศรัทธาสันขยอมพระพุทธรูปเปิ้นจะตัดสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในยามใกล้แจ้งตีสี่ปนตีนฟ้ายกศรัทธาคนใดปิกก่อนคนนั้นการวันนี้ถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านพระครูพิพัฒน์ศรีละสังวรรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายเจ้าวาดวัดสันไซมูลด้วยความเคารพท่านอาจารย์พระประหลัดธนูธรรมทิโนรองเจ้าวาดวัดสันไซมูลได้เมตตานิมนต์หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอจะได้นั่งปรกอธิษฐานจิตอีกรูปหนึ่งนะครับลุ่งแจ้งรายถียามสกุณาวิหกนกร้องก้องในดงไพรยามไก่ตั้งหลายขันขึ้นก้องยามตีนฟ้ายกหันขอบฟ้าแจ้งยามนั้นพระศาสดาองค์บรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นนั่งนิดเหนือเต้นแก้วหันพระพักไปในทิศตะวันออกแล้วจึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเปิ้นว่าตีสี่ป่ายยามนั้นเป็นยามที่พระเจ้าตรัสรู้เปิ้นจะเบิกพระเนตรไข่ตาพระเจ้าดังนั้นตลอดทั้งคืนจะมีพิธีไม่ขาดนะครับดังนั้นเปิ้นจึงเอาผ้าขาวคลุมที่พระเศียรแปลว่าพระพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้ยังไม่เกิดดวงปัญญาคือเปลวเพลิงหรือว่าพระเกศโมลีใช้ขี้ผึ้งปิดดวงเนตรดวงตายังไม่เห็นธรรมผู้นี้เปิ้นจะเบิกเนตรแสดงว่าดวงตาเห็นธรรมแล้วตรัสรู้แล้วเปื้องเอาผ้าขาวนั้นออกว่าดวงปัญญาแห่งพระศาสดาได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์สากยวงศ์โคตมโคตเป็นพระราชโอรสในพระเจ้าสุโธทนะพระนางสิริมหามายาเทวีเวลาเปิ้นเสกพระศรัทธาจะเห็นว่าเปิ้นจะตั้งรูปปราสาทอาสนะไว้ดุจดังกรุงกบิลพัสในอาสนะปราสาทจะตั้งเครื่องสูงเรียกว่าเครื่องราชกุกภัณฑ์เบญจกุกภัณฑ์บางศูนย์บางแทรกละแอบางวันปัดเป้าเจ้ามอนค้อนตุผ้าบัดนี้ถวายการต้อนรับท่านพระครูประภัสธรรมรังสีครูบาเจ้าจันทรังสีเจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต 5หากครูบาเจ้าเดินทางไปที่ใดก็จะแห่กองหอมตาลปหลวงเพราะว่ากองแผ่นดินเย็นครูบาเจ้าจันทรังสีแห่ไปวัดใดวัดนั้นการกุ่งลุ่งเรืองสะเตืองบานงามบัดนี้ครูบาเจ้าได้เมตตาเดินทางมาถึงอย่างวัดสันขยอมเฮาแล้วน้อมถวายการต้อนรับด้วยความเคารพครับและอีกสักครู่หนึ่งหลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดเข้าแท่นหลวงก็จะได้เดินทางมาอาสนะจองนอนใส่บาตรใส่รูปม้าพระพุทธเจ้าเสด็จออกพิเนศกรมให้นายฉันนะอมาตย์ตกแต่งม้ากันทกะว่าฉันนะเหยคืนนี้เราจะออกบวชดังนั้นในวันนี้เป็นจึงตั้งรูปม้าเป็นรูปม้ากันทกะบอกว่านายฉันนะอมาตย์จะได้ห้างม้ากันทักพระเจ้าขี่ม้าเสด็จหนีออกจากกรุงกบิลพัสบวชในยามราตรีในคืนนี้และตรัสรู้ในยามใกล้รุ่ง
ได้ตั้งอ่างน้ำไว้ด้านหน้าถ้าไปสังเกตดูจะมีเครื่องบวชพระเจ้าตามแบบเบ้าโบราณตั้งอ่างน้ำใส่รูปพญานาคราชเรียกว่าพญากัลนาคพญานาคจะสะดุ้งตื่นเมื่อมีพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นในครั้งหนึ่งดังนั้นเมื่อนางสุชาดาถวายเข้ามัทุปายาต49 ก้อนจะเอาถาดทองไปลอยที่แม่น้ำเนรัญชลาถาดนั้นพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นองค์หนึ่งถาดนั้นจะจมลงไปในแม่น้ำตกใส่หงอนพญานาคพญานาคจะสะดุ้งตื่นอุทานว่าพุทโธโลเกอุปโนพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งได้อุบัติบังเกิดขึ้นอีกแล้วดังนั้นพญานาคก็ตั้งไว้ตั้งรูปแม่ธรณีพระเจ้าชนะมารไว้ที่เต้นแก้วรัตนบัลลังก์คือเต้นแก้วพระเจ้าวัดนี้ได้ตั้งเครื่องราชูประโภคเครื่องราชกุกภัณฑ์บินกกุกภัณฑ์อาสนาจองนองตั้งย่าคา8 กำดังนายโสธิยพราหมณ์ได้ถวายย่าคา8 กำก่อนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้ได้เอาย่าคานั้นไปปูลาบที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ย่าคาเกิดอัศจรรย์กลายเป็นพุทธบัลลังก์สูงได้8 ศอกมีชัยชนะเหนือพญาวัสวติมารอันได้ขี่ช้างคิริเมฆเข้าผจญเนรมิตมือถือสัพพะอาวุธเครื่องฆ่าได้1,000 มือดังนั้นพระเจ้าพุทธเจ้าก็ชนะมารเป็นพระชินมารสัมมาสัมพุทธเจ้าแปลว่าชนะหมู่มารจึงเกิดพุทธรูปปางมารละวิชัยเกิดขึ้นประทับนั่งบนพุทธบัลลังก์นับแต่การนั้นเป็นต้นมาบัดนี้จึงจะเป็นชัยชนะแห่งพุทธะและจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสืบไปนะครับเนอะศรัทธาเตรียมพร้อมเดี๋ยวจะได้น้อมเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับประธานที่จะได้นำเจริญพุทธมนต์ท่านพระครูวินัยสารโสภิตวัดสันสลีกระเดียวขอหลวงพ่อจะได้ปลดขันตั้งหลวงครั้งเมื่อวางศิลาฤกษ์แปลงศาลาอาคารปฏิบัติธรรมอาสภะมหาเถรานุสรณ์ครูบาวัดสันสลีได้ขึ้นขันตั้งไว้บัดนี้การสร้างห้างแปลงศาลาได้สำเร็จปริโยสารบัวละมวนแล้วจะได้ปลดขันตั้งคว่ำขันตั้งแล้วจะได้กระทำการพุทธาภิเษกอบรมสมโภชตามลำดับอริยธรรมเนียมสืบไปอีกประการหนึ่งวันนี้ตั้งแต่บ่าย 3เขาได้ตาลหาตุลุงเลิศพระครูโอภาสวิหารกิจอดีตรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายได้อุทิศะถึงแก่ดวงวิญญาณตุลุงเลิศหรือตุนาเลิศหากดวงวิญญาณรับทราบโดยญาณวิถีคงจะปลื้มปิติในสัมปรายภพว่าลูกศิษย์ลูกหาบัดได้ลืมตุนาตุลุงได้เกิดกินดาตาลมาโดยตลอดดังนั้นวันนี้จึงเป็นภาพที่งดงามตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นมาและในคืนนี้จะทำการสมโภชให้เป็นมหามังคละตลอดทั้งคืนไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าเบิกพระเนตรเสร็จเรียบร้อยจะถวายทานสิ่งก่อสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุสืบไปในวันที่ 27ได้นิมนต์พระมหาเถระ100 กว่ารูปในการเปิดอาคารอาสภะมหาเถรานุสรณ์ในการที่เราจะได้เปิดอาคารท่านดร.หม่อมหลวงสลารีกิติยากรพระคณิษฐาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถหรือคุณน้ำพึ่งจะได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานดังนั้นท่านหม่อมหลวงสลารีกิติยากรคณิษฐาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถท่านจะได้มาเป็นประธานในการเปิดป้ายอาคารปฏิบัติธรรมดังนั้นอาคารนี้เป็นอาคาร2 ชั้นชั้นบนก็ประดิษฐานพุทธรูปปางมารวิชัยชั้นล่างประดิษฐานพระพุทธชินราชดังนั้นเป็นสถานที่แห่งการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตามแนวสติปัฏฐาน 4พ่ออาจารย์ดร.แก่นหรืออาจารย์พระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ได้รับการอบรมตามแนวสติปัฏฐาน 4ดังนั้นผู้ใดจะปฏิบัติธรรมก็สามารถมาปฏิบัติที่วัดสันขยอมได้และจะเป็นศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนเพราะว่าท่านเป็นวิทยากรที่สามารถอบรมเยาวชนเด็กๆตั้งแต่ชั้นปฐมวัยประถมศึกษามัธยมศึกษาและอุดมศึกษาเพราะท่านเป็นพระวิทยากรคือท่านอาจารย์พระครูประหลัดดร.แก่นของเรา
สามารถเป็นวิทยากรอบรมบรรยายให้ความรู้ และจัดกิจกรรมสันทนาการต่างๆให้แก่เด็กๆเยาวชนในโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมประจำสถานศึกษาดังนั้นก็จะใช้สถานที่นี้ด้านบนมีเครื่องปรับอากาศวันนี้ถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านพระครูโกสมธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายเจ้าอาวาสวัดเข้าแท่นหลวงได้เมตตาเดินทางมาถึงจะได้เมตตาเป็นพระมหาเถระในการนั่งปรกอธิษฐานจิตนะครับวันนี้ครูบาอาจารย์บ้านเมืองสันทรายล้วนเป็นพระมหาเถระเป็นพระผู้ใหญ่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอได้เมตตาเดินทางมาถึงเป็นบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ได้เกิดขึ้นสาธุชนได้เห็นพิธีในวันนี้ให้ปลื้มใจนะครับสร้างกำแพงสร้างโรงครัวหอระฆังไม่มีพิธีนี้นะสร้างหนึ่งมีพิธีอย่างนี้คือสร้างพุทธรูปสองสร้างวิหารสามสร้างอุโบสถสี่สร้างเจดีย์สี่อย่างเนี้ยจะมีพิธีอย่างนี้ถ้าสร้างอาคารเรียนสร้างโรงครัวสร้างกำแพงปอยหลวงหอไตปอยหลวงหอระฆังไม่มีพิธีนี้นะครับดังนั้นวันนี้เราสร้างพุทธรูปจะต้องจัดให้ถูกต้องตามโบราณเพราะว่าพุทธรูปจะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังผู้ใดมากราบมาไหว้สักการะมาขอพรจะสำเร็จสมปรารถนาทันจิตทันใจเหมือนที่แม่ชีพจนาพรท่านบอกว่าศาลาหลังนี้แก้วสารพัดนึกใส่ไปในหลุมศิลาฤกษ์ในการครั้งนั้นนึกอันไหนก็สมปรารถนาดังแก้วจักรวรรดิราชดังนั้นแห่งแก้วมณีโชติแห่งพญาจักรวรรดิราชนึกขึ้นใดก็สมปรารถนาทุกประการดังนั้นกินตาลหยาดน้ำก็เป็นมงคลครบถ้วนงานใดๆก็จะเป็นชัยยะมหามงคลทุกประการดังนั้นท่านอุปถัมภ์วัดสันขยอมก็เป็นวัดดีวัดงามตามโบราณประเพณีจารีตทำพิธีไม่ขาดนะครับทั้ง2 วัน22 23แล้วก็จะข้ามไปที่27แล้วก็จะมีการแห่ขวตาลไปเรื่อยๆในแต่ละวันดังนั้นเรียกว่าเฉลิมฉลองสมโภชยิ่งใหญ่ปอยหลวงสันขยอมปอยหลวงอย่างล้านนาชื่อก็บ่งบอกออกว่าเป็นปอยหลวงแปลว่าการฉลองอย่างยิ่งใหญ่อย่างงดงามแปลว่าการใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วมงคลได้เกิดขึ้นแล้วแก่วัดของเรานะครับ
อนนี้หลวงพ่อท่านพระครูวินัยสารโสภิตเจ้าคณะตำบลสันไซน้อยสันพระเนตรเจ้าวาดวัดสันสลี ครั้งเมื่อได้ก่อสร้างยังศาลาอาคารปฏิบัติธรรมหลังนี้หลวงพ่อได้เมตตาขึ้นขันตั้งเรียกว่าขึ้นขันตั้งหลวงในการแปลงศาลาปฏิบัติธรรมอาสมภะมหาเถรานุสรณ์บัดนี้การก่อสร้างทั้งปวงได้สำเร็จแล้วเสร็จสมบูรณ์แบบทุกประการแล้วจะได้ขอหลวงพ่อท่านพระครูวินัยสารโสภิตตนเมตตาได้ขึ้นขันตั้งไว้ได้โปดขันตั้งตามโบราณจารีตอดีตประเวณีได้สืบตามกันมาเจนอริยะสปุริสะเจ้าครูบาอาจารย์ได้มีแบบอย่างไว้ให้แก่คณะศิษย์กึดสร้างห้างแปลงอันใดก็มักจะนิยมขอครูบาพระมหาเถระขึ้นขันตั้งไว้คือการก่อสร้างปันลุกปันแล้วทันสำเร็จเร็วพันทันใจเพื่อได้อยู่รอดปลอดภัยบ่ฮื้อมีพยันอันตรายใดๆมากั้นมาขวางบ่ฮื้อมีภัยมารกินตาลบ่ฮื้อมารศูนย์คือวัดวาการกุ่งรุ่งเรืองสะเตืองบานงามงอกงามไพบูรณ์ในวรพุทธศาสนาเพื่อดียิ่งกว่าเก่าได้100 เท่าพันทวีได้อยู่ดีกินดีเป็นมังกละบุธิจำเริญสืบไปหน้าดังนั้นศาลาหลังนี้เป็นอาคารปฏิบัติธรรมเป็นอนุสรณ์เพื่อแก่หลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจเรียกว่าอาคารปฏิบัติธรรมอาสภะมหาเถรานุสรณ์เป็นกตัญญูอจริยบูชานะครับนึงครับและในโอกาสนี้เมื่อหลวงพ่อได้โปรดขันตั้งแล้วเพื่อจะได้ดำเนินการมังคลกรรมได้เกิดขึ้นเป็นอุดมมงคลเป็นชัยมงคลอันดีศาลาหลังงดงามเป็นศาลาอาคารปฏิบัติธรรมที่เราจะได้ถวายเพื่อเป็นทานไว้ในพุทธศาสนาจะได้ทำการสมโภชตลอดทั้งคืนจนรุ่งอรุณในยามเช้าที่จะได้เบิกพระเนตรไข่ใส่ตาพระเจ้าไปตามลำดับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วจักเป็นการจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระรัตนตรัยเรียกว่าพระพุทธสันสีสถิตพจนาภรณ์องค์พุทธรูปอันงดงามตั้งไว้เป็นพระประธานขอเรียนเชิญท่านนายกนาทีดำรงท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันทรายหลวงได้ให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยด้านหน้าพระพุทธปฏิมากรณบัดนี้เรียนเชิญท่านนายกครับสาธุชนน้อมประนมมือขึ้นท่านนายกนาทีดำรงจะเป็นประธานจุดธูปเทียนเป็นเครื่องสักการะบูชาพระรัตนตรัยในกระบะไม้บูชาองค์พระพุทธปฏิมากรถวายพระนามอันเป็นอุดมมงคลแห่งพระพุทธปฏิมากรในการบัดนี้เจ้าหน้าที่ลั่นของชัย9 ครั้งจากนั้นท่านนายกหันกลับมาจะมีพานเข้าตอกดอกไม้เป็นพานขอสมทานศีลจะได้ประเคนถวายต่อหลวงพ่อท่านพระครูวินัยสารโสภิตจะได้เกณฑ์ขันศีลต่อหลวงพ่อได้ขอเกณฑ์ที่หลวงพ่อวัดสันสลีกำลังได้ขึ้นขันตั้งหลวง108เพื่อจะได้ปูชาสักการะขึ้นขันตั้งหลวง108วันนี้ให้พิธีเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลขอให้พิธีพุทธาภิเษกอบรมสมโภชเสกซ่อมย้อมยกในวันนี้เป็นมหามังคละหลวงพ่อได้ขึ้นขันตั้งแล้วพระพุทธรูปพระพุทธสันสีสถิตพจนาภรณ์องค์นี้จะศักดิ์สิทธิ์ประกอบไปด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพมหิทธานุภาพผู้ใดได้มาไหว้มากราบมาขอพรจะสำเร็จสมปรารถนาเพราะนามพระพุทธสันสีอันเป็นสิริมังคละสถิตไว้ซึ่งมงคลนามแห่งแม่ชีพจนาภรณ์อันเป็นผู้มีความงดงามแห่งศีลธรรมจัญญาดังนั้นนามพระพุทธปฏิมา
จึงงดงามตามแบบแผนอันได้ถวายพระนามไว้แล้วเราพ่อขึ้นคันตั้ง108พระครูสถิตธุรธรเป็นผู้เกณฑ์แล้วต่อจากนี้ไปท่านนายกจะได้เกณฑ์ขันขอศีลตามลำดับต่อไปครับท่านนาทีดำรงอันเป็นผู้บริหารได้ประเคนทานธูปเทียนดอกไม้ขอสมทานศีลธูปเทียนดอกไม้เป็นเครื่องสักการะขอบูชาต่อพระรัตนตรัยเราจักนบกับพระสาธุชนกราบหนึ่งกราบสองกราบสามอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตติสระเนนะหาปัญจศีลานิยาจามะตุติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะหาปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสระเนนะหาปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิ
ปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาตนาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาตัฏฐานาระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นานิปัญจสิกขาปตาดิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพุตติยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุในคำรบเบื้องต้นท่านนายกนาทีดำรงได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเบื้องหน้าแห่งพระพุทธปฏิมากรเราเหล่าสาธุชนพุทธบริษัทได้ร่วมกันกล่าวกรรมปูจาดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระสมทานศีลไปเป็นที่เรียบร้อยในการพุทธาภิเษกจะต้องได้มีการจุดเทียนมงคลเล่มต่างๆจะขาดเล่มใดเล่มหนึ่งไปบ่ได้เทียนแต่ละเล่มมีชื่อมีความหมายมีพละอานิสงส์แตกต่างกันไปบางเล่มก็เล่มใหญ่บางเล่มก็เล่มน้อยบางเล่มก็เล่มกลางฟันขึ้นโดยขี้เพิงแต่ด้านในไส้เตียนจานอักขระอักษรธรรมล้านนากำกับอยู่ผู้ใดได้จุดเทียนก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานผู้ใดบ่ได้จุดเทียนให้ประนมมือไว้อย่าเพิ่งลดมือลงจนกว่าจะจุดเทียนทุกเล่มครบพระเนมิราชสำเร็จพระโพธิญาณด้วยคำว่าอธิษฐานบารมีขออธิษฐานให้ดีอธิษฐานเป็นหนึ่งในปรมี10ตัดดังนั้นการปลุกเสกวันนี้จะเข้มขลังเทียนแต่ละเล่มจึงสำคัญเรียกว่าตำรายันเทียนของล้านนาเราเริ่มประนมมือขึ้นได้พร้อมกันณบัดนี้ทำจิตให้ใสทำใจให้ดีบารมีจะบังเกิดการจุดเทียนจะออกประตูด้านซ้ายเดินที่ระเบียงและเข้าประตูด้านหน้าเพื่อจะจุดเทียนได้สะดวกครับเทียนเล่มที่1เป็นเทียนพระพุทธวิปัสสีเล่มกลางตั้งไว้ตรงหน้าพระประธานในขันสาขรน้ำพุทธมนต์ใหญ่ขอเรียนเชิญคุณแม่ชีพจนาพรวิศรีวรพัฒน์แห่งสุขสถานจังหวัดลำพูนอันเป็นมงคลที่ได้อุปถัมภ์วัดวาอารามเชิญท่านแม่ชีพจนาพรวิศรีวรพัฒน์ครับสาธุชนไหว้เน้อเทียนแต่ละเล่มย่อมมีอานิสงส์มีความหมายมีจัยมงคลอันประเสริฐอันเป็นมงคลล้ำเลิศเป็นมงคลอันดีงามบัดนี้เล่มที่1คือเทียนพุทธวิปัสสีได้ปูจาปังกละเกิดขึ้นนะครับเน้อบัดนี้
เทียนพระพุทธวิปได้จุดขึ้นอย่างสว่างไสวเป็นมหามังคละได้น้อมนำบูชานะครับต่อจากนี้ไปเทียนมงคลเบื้องซ้ายมือแห่งพวกเราจะเป็นขวาพระหัตถ์แห่งองค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิมนต์ท่านอาจารย์พ่อครูสถิตผู้ลาธรผู้เป็นเจ้าวาดวัดสันขยอมได้โปรดเมตตาจุดเทียนมงคลเบื้องซ้ายเป็นลำดับต่อไปนิมนต์ครับกองกระเดียรอสัญญาณก่อนบนแห่ตอนจุดเทียนชัยบัดนี้เทียนมงคลเล่มซ้ายมือแห่งพวกเราจะเป็นขวาพระหัตถ์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามงคลเบื้องขวานิมนต์ท่านพระครูวินัยทรอธิราชขันติพโลได้ปูชาเตียนมงคลเบื้องขวามือแห่งพวกเราทั้งหลายจะเป็นซ้ายพระหัตถ์แห่งพระศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจุดให้สว่างไสวดังประทีปแก้วแสงแห่งปัญญาต่อจากนั้นณวโรกุตรธรรมเจ้า9ประการจะมี9เล่มเบื้องหน้าพระประธานเดินที่ระเบียงเข้าประตูด้านหน้านิมนต์พระชัยนรงค์ชยมังคโลได้เมตตาจุดเทียนเล่มที่1จะประกาศนำเรียนรายชื่อไปเรื่อยๆท่านใดถึงก่อนก็จุดก่อนจุดและกลับที่รับรองจากนั้นพระชัยนรงค์ชยมังคโลจุดปัทมะมหามงคลเล่มที่1เล่มที่2เชิญคุณพ่อเชิดเกียรติชัยมั่นเข้าจุดเทียนทุติยมหามงคลเล่มที่2นะครับบัดนี้มหามงคลเล่มที่2อันเป็นทุติยะคุณพ่อเชิดเกียรติได้เข้าจุดเทียนมงคลเล่มถัดไปลำดับต่อจากนั้นเรียนเชิญคุณคณารัตน์คณะปูได้น้อมจุดเทียนมงคลเบื้องหน้าพระพุทธปฏิมากรครับเรียนเชิญคุณจำรัดคันธรสวายาวัจกรวัดสันขยอมน้อมนำอธิษฐานปูชาเตียนคุณแม่มะลิวันวิริจาได้น้อมสักการะบูชาให้สว่างไสวชุดนี้จะมี9เล่มเรียกว่าณวโรกุตรธรรมเจ้าคุณแม่มะลิวันจุดสักการะเล่มถัดไปเชิญคุณสุนทรีวิสีปัตได้น้อมนำบูชาเบื้องหน้าพระพุทธปฏิมากรท่านใดถึงก่อนก็จุดก่อนท่านใดจุดแล้วกลับที่นั่งรับรองเดิมชุดนี้จะมี9เล่มจึงเรียกว่าณวโรกุตรธรรมจากนั้นเชิญคุณขวัญฤทัยสังสมบูรณ์ได้น้อมนำบูชาสักการะอย่าได้ขาดประกาศความดีวันนี้ศรัทธาวัดสันขยอมได้สมโภชได้ประกอบมงคลเรียกว่ามังคละกรรมเกิดขึ้นได้น้อมนำสักการะบูชาเป็นลำดับต่อไปนะครับเชิญท่านสทประมวลอาสากิจได้น้อมจิตสักการะเบื้องหน้าพระพุทธปฏิมากรสว่างไสวยิ่งแล้วดั่งดวงแก้วแห่งพระสัทธรรมน้อมนำแสงแห่งปัญญาให้สว่างได้ลุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลได้จุดขึ้นเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เรียนเชิญท่านสทปิยกิจเตรียมอ้ายได้น้อมนำจุดเทียนเป็นอมิสบูชาถวายต่อองค์พระศาสดาเบื้องหน้าพระพุทธปฏิมากร9ท่าน9เล่มน้อมนำจุดเทียนนับแต่ท่านอาจารย์พระชัยนรงค์พ่อเชิดเกียรติคุณคณารัตน์คุณจำรัดแม่มะลิวันคุณสุนทรีคุณขวัญฤทัยสทประมวลสทปิยกิจจุดท่านละ1เล่มอธิษฐานให้ดีนะครับในระหว่างจุดทำใจให้บริสุทธิ์น้อมนำจิตอยู่ในอาการอันสำรวมตั้งจิตให้เป็นสมาธิมงคลดีนี้หาโอกาสได้ยากเราจะต้องได้สร้างพระพุทธรูปสร้างวิหารตามโบราณนะครับจ
จากนั้นเรียนเชิญคุณพินทองไคโตะคุณพินทองเข้าไปจุดเทียนเบื้องหน้าอีกหนึ่งเล่มเชิญคุณพินทองครับต่อไปจะได้จุดเทียนธาตุทั้งสี่อันได้ตั้งไว้จตุรทิศสี่ด้านแห่งรัตนปัลลังก์แต้มแก้วเล่มที่หนึ่งปัทวีธาตุคือว่าธาตุดินขอเรียนเชิญคุณลำจวนมุนินอาโปธาตุน้ำคุณกิษณาพิงขยางกุลเตโจธาตุไฟคุณไถจือฟูปิงและวายโยธาตุลมได้จุดขึ้นเป็นลำดับต่อไปนะครับจะอยู่ที่สี่ทิศเรียกว่าจตุรทิศของรัตนบัลลังก์แต้มแก้วอ่านได้ตั้งไว้เป็นบัลลังก์หรือฐานชุกชีบ้านเฮาเมืองเฮาวัดแต้มแก้วพระเจ้าตั้งเตียนธาตุทั้งสี่ไว้สี่ด้านดินปัทวีน้ำอาโปไฟเตโชลมวายโยสี่ทิศสี่ด้านได้จุดขึ้นให้สว่างไสวในการบัดนี้นะครับเรียนเชิญคุณนาลีรัตน์วงเรือนอีกท่านหนึ่งสี่คนเข้าไปด้านหน้านะครับเนี่ยคุณนาลีรัตน์วงเรือนวันนี้สี่ทิศสี่ท่านได้น้อมนำสักการะให้สว่างเบื้องหน้าขออนุญาตพระคุณเจ้าได้เมตตาอนุญาตให้สุภาพสตรีเข้าไปตั้งหน้าเพราะว่าเป็นโยมอุปถัมภ์ได้อนุญาตขาดป่งบ่ให้ได้เป็นบาปเป็นกรรมแด่คนเฒ่าคนแก่แม่บ้านสตรีได้เข้าไปปูจาเตียนได้เมตตาโปรดเมตตาอนุญาตให้แก่สตรีเข้าไปตามเตียนบ่ให้ได้เป็นบาปเป็นกรรมนะครับหนึ่งสี่เล่มธาตุสี่ได้จุดขึ้นต่อไปเทียนน้ำมนต์จะได้จุดเริ่มแต่หลวงปู่พระครูวรธรรมาภิรมย์ครูบาเจ้าเมืองอินได้นั่งเป็นประธานที่ตู้เตียนชัยนี่หลวงปู่มีพรรษาอายุการสูงสุดเชิญคุณพันเทพชินาธีรโรธได้น้อมจุดเทียนที่หลวงปู่ดังนั้นคุณพันเทพได้จุดเทียนน้ำมนต์แล้วก็ยกบาตรน้ำมนต์เกณฑ์คุณพันเทพท่านได้ดูแลอาคารสถานที่คุณพันเทพหันหลังกลับมาอยู่หลวงปู่นั่งตรงนี้หลวงปู่นั่งเป็นประธานปีนี้เจริญอายุธนมงคล90คุณพันเทพดูแลการประดับประดาตกแต่งจะอิฐแหมหลายวันอยู่เนยกบาตรน้ำมนต์เกณฑ์หลวงปู่ด้วยนะครับจากนั้นชุดติครูบาเจ้าจันทรังสีเลยนะครับเขาจะได้สะดวกเชิญพ่อหลวงอินสอนบุญธรรมได้ปูจาที่หลวงพ่อพระครูประภัตธรรมรังสีครูบาเจ้าจันทรังสีเจ้าคณะตำบลสีภูมิเขต5เจ้าวาดวัดกุเต้าพ่อหลวงอินสอนขึ้นมาด้านบนจากนั้นเชิญพ่อหลวงลุงรัตน์พรหมจารีได้จุดที่หลวงพ่อท่านพระครูพิพัฒน์ศิลสังวรรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดสันไซมูลเบื้องหน้าอีก2 รูปเชิญท่านผู้ใหญ่วรนุชมุนินได้น้อมปูจาที่หลวงพ่อพระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายเจ้าวาดวัดเข้าเต้นหลวงเมตตานั่งเทียบอัฐสงฆ์เบื้องหน้าและคุณแม่ยุพินโอทากิจุดที่หลวงพ่อพระครูสถาพรพิพัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดเมืองขอนนะครับวันนี้ไปนั่งรอเป็นที่พระหลวงเข้ามาปฏิครูบาเจ้าจันทรังสีก่อนบางท่านอยู่ด้านบนบางท่านอยู่ด้านล่างขึ้นมาตั้งใจจุดเทียนก็จะเป็นมงคลนะครับแม่หลวงเลี้ยวขวาพระหลวงจุดเทียนน้ำมนต์ยกบาตรขึ้นเกณฑ์ครูบาเจ้าแม่หลวงจุดเทียนน้ำมนต์เลี้ยวขวายกบาตรขึ้นเกณฑ์หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเบื้องหน้ายกเกณฑ์เบื้องหน้าอีก1 เล่มปออาจารย์ตามเทียนชนวนไว้รอเลยแม่หลวงไปหน้าพุทธละอีก1 เล่มที่หลวงพ่อเมืองขอนไปเลยไปจุดเทียนที่หลวงพ่อเมืองขอนเลี้ยวซ้ายออกระเบียงแล้วไปเข้าประตูทางเบื้องขวาแม่หลวงเข้าไปสุดเลยหลวงพ่อเมืองขอนก็ได้จะได้ง่ายแล้วก็สำหรับอีก1 ท่านไปจุดที่หลวงพ่อวัดเข้าเต้นหลวงเจ้าคณะอำเภอเมตตานะครับวันนี้เจ้าศรัทธาแต่ละท่านแต่ละคนมานัก
ได้น้อมนำบูชาสำหรับเทียนน้ำมนต์กระเดียวท่านอาจารย์พระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์จะจุดที่หลวงพ่อพระครูวินัยสารโสภิตและจะได้ลวดบูชาเทียนขันห้าเลยนะครับเนนิมนต์อาจารย์ครับท่านเป็นเลขานุการในหลวงพ่อพระครูวินัยสารโสภิตเลขาเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยสันพระเนตรเป็นพระมหาเถระพระวิทยากรพระนักเทศน์นิมนต์ท่านอาจารย์พระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์จุดเทียนน้ำมนต์หน้าหลวงพ่อพระครูวินัยสารโสภิตและจากนั้นจะได้ปูจาเตียนพระปัญจรัตนะแก้วห้าจำพวกและจะได้โยงขันแก้วห้าจำพวกหรือขันแก้วห้าโกธากเบื้องหน้าพระพุทธปฏิมากรจากนั้นแล้วเก้านิมนต์พระครูบาชัยวิทย์ธรรมรโตแห่งวัดตะตุ้มจะได้เป็นครูบาอาจารย์ในการโอกาสปูจานะครับจากนั้นนิมนต์ท่านพระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสพโนด็อกเตอร์ได้เมตตาจุดเตียนปูจายังพระปัญจรัตนะแก้วห้าจำพวกเบื้องหน้าพระพุทธปฏิมากรปูจาคุณพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระกรรมฐานและครูบาอาจารย์และได้ยื่นโยงส่องหน้าพระเจ้าหลวงนิมนต์ครูบาชัยวิทย์ธรรมรโตได้เมตตาปูจาพระปัญจรัตนะแก้วห้าโกธากณบัดนี้ครับพระเจ้าขอโอกาสจากพระมหาเถระวาจารย์เจ้าจุตนจุองค์ได้เป็นตัวแทนได้โอกาสยอยงปุจจาพอสมควรแก่เวลานะครับนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวะคาจะขอไว้มือตั้ง10 นิ้วขึ้นตั้งวางเคียวจุ่มนมมาขอปุจจายังกุลพระพุทธเจ้า56กุลพระธรรมเจ้า38กุลพระสังฆเจ้า14กุลพระอาจารย์10กุลพระกรรมฐาน8กุลอักขระ4กุลอักขระไม่อักษรตั้งมวลใด33กุลมิตรสวัสดิ์กุลอัตสวัสดิ์กุลปัสสวัสดิ์กุลพระเจ้าเจ้าตั้ง3ประการและพระเจ้าหาโกธากตังกุลพระโสดาบันสกิตากาอนาคาอรหันตามรรค4ผล4นิพพานรวมกันตั้งมวลเป็นเก้าตั้งกุลพระปริยัติธรรมเจ้าตั้งภายในและภายนอกตั้งกุลพระสีนาลอดพระสีนาลายพระสีตางัวพระสีตาควายพระสีตาไฟพระสีเจ้า500พระองค์อันธรงสิทธิอนุภาพตั้งกุลสาธุรูปเจดีย์กุลไมสลีมหาโพธิ์ตั้งกุลพระสารีบุตรโมคคัลลานะเถรกุลสามเณรตั้งกุลพระมหากัจจยนาเถรเจ้าและกุลพระวิหารแสนโกฏจักรวาลขออย่ามีมารมาผจญแก่เจ้าสมณะสัทธามูลสัทธาผู้ฆ่าตั้งหลายในที่กากาลบัดนี้ดังผู้ข้าว่าพระพุทธคุณนางพระธรรมคุณนางพระสังฆคุณนางพระปิตาคุณนางพระมารดาคุณนางคุณตั้งมวลจุ่งเป็นใจชนะจิ้นแดดเตอโยสันนิสินโนวาลามโพธิโมเลมาลังสาเสนังมาอันติงวิจัยโยสัมโพธิมาอิงานันตัญญาโนโลกุตโมตังปันนามามิเนจาพุทธาติตาจะเนจาพุทธาอนาคตาปัญโจปันนาจะเนพุทธาหังวันตามิสัพพตังอาทังกิโกอาลิญาปาโทจะนานังโมคาภเวสายาโอโจจะมาโกอัญญังสันติกโร
ปานิญานิโกตังปนามามิธัมมังเยจะธัมมาติตาจะเยจะธัมมาอนาคตาปัญจุปันนาจะเยธัมมาอาหังวันตามิสัพพตาสังโฆวิสุทโธวลาภคินายโยสันตินทลิโยสัพพามาลาปะหิโนกุเนหิเนเกหิสามิติปะโตอนาสาวโวตังปนามามิสังฆังเยจะสังฆาติตาจะเยจะสังฆานาคตาปัญจุปันนาจะเยสังฆาอาหังวันตาสาธุสาธุโอกาสาคันเตคาแดพระสัพพัญโยพระเจ้าเลิศดวงดีปานต่างไว้แล้วอาติตาได้เสด็จจากเมืองแก้วตุสิดาเอากำเนิดในท้องแม่ชื่อว่าสิริมหามายาได้10 เดือนเป็นทลาแล้วตนแก้วก็เสด็จออกจากข้าพระมารดาเตียวไต่ได้ยามนั้นก็มีตั้งมาลองรับเอาเจ้าคิงเราก็จะเสิงแม่แห่งตนว่าจัดนี้จากใดเป็นพระโพธิโลกโลกาทัตนั่นมาพระมันดาจริงสะเด่นเกินโตยังที่อยู่เวียงใจใด7 วันแม่เจ้าก็สะเด็ดดำขันท่าไปเกิดจันฟ้าเลิศตาวติงสาพระก็ได้พิจารณาขวาดโลกคนต่างหลายมวลหมู่ในโลกสงสารย่อมป่าปานโดยอันเกิดแก่เจ็บตายเจ้าก็กะนิ่งหมายใครไปบวชประวัติจักใดโลดปนโทษในภาวะสงสารก็ปฏิสันทานซึ่งสันนะปาดใดหูขวาดสัญญากันว่าลุงเจ้ามาเจ้าก็เด็ดขี่มากันต่างกาไปสู่ยังที่อยู่แม่น้ำเนรัญจะลาไปสู่ยังแม่น้ำอโนมานาทีเจ้าก็ถือเอาดาบดำแก้วมาตัดเกศเกษาแล้วถือบวชแล้วลวดปั้มเพ่งทำไปใจนับอ่านได้ว่า6 ภาษาเป็นขนาดเมินนานยิ่งได้จะนะมานลวดทลาดพญาสัพพัญญูตัญญานั่งเหนือเต้นแก้วอภิญญาณผ่านแถวอนุตตราอันคนและเทวดาหากกราบไหว้และปูจาบัดนี้นาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นิพพานไปแล้วยังไว้สารเล่าแก้วและคำสอนผู้ข้าทั้งหลายก็มาขอย่อพระนมก่อนขับไว้แต่พระบาทไทยปาตาในที่ขากาลบัดนี้ก็ว่าเป็นวันดีทิธีอันวิเศษเหตุว่าได้เป็นเดือนนะแหม10 ค่ำก็ได้มาจุจอดละเทิงยังสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายตั้งภายในและภายนอกตั้งภายในหมายมีท่านพระครูสถิตทุลาธรนะเป็นเก้าแก่ภิกขุสังฆเจ้าสามเณรเจ้าจุโตนโหนแห่งห้องภายนอกหมายมีศรัทธาสันนิบาตตันเขาเท่าแก่ใหญ่น้อยใจยิ่งตั้งหลายก็บ่ได้ละเสียยังเหตุจาริตปาเวณีอันใดปาการตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังวัตถุบุพาลาจาเขาตอกดอกไม้ลำเตียนได้มาวางเวียนไว้เนื้อขันปันเป็น5 โกถากปัทมวิภาคเบื้องต้นหัวตี
ขอสมมาถวายปูชาถึงองค์พระสรีสัมมาสัมพุทธเจ้าตนเป็นโคตรเก้าเงาแห่งองค์กตานตุติญาวานโกธากอันตวนสองขอถวายสุมาปูชายังพระนวโลกุตลาธรรมเจ้าเก้าภาการทิพย์กับตังพระปริญญาติธรรมอันประกอบโดยสวาคตาที่คุณโอลำเลิศประเสริฐยิ่งใดนาตานติญาโกธากวิภาคอันตวนสามขอถวายสุมาปูชายังพระอริยสังฆเจ้าแลกแต่พระมหาอัญญาโกณทัญญาทลาภเทิงเอตระสมมุติสังฆในกาลปัจจุบันนิสัยจานตุถากอันตวนสี่อันขอน้อมถวายสุมาปูชาเถิงยังพระกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเจ้าดวงบเศษปัญจมโกธากอันทวนนาหาขอถวายสุมาปูชาเถิงครูบาอาจารย์เจ้าอันได้สั่งสอนเปลี่ยนจนะอัคระธรรมอภิธรรมปิตากาตังสามตังพระปริญญาติธรรมกรรมฐานตั้งมวลจุตนจุองว่าสันนี้แต่ดีลีบ่เต่าแต่นั้นขอถวายสุมาปูชาเถิงแก่พระมหาเจติญาธาตุตั้งพระบทพระบาทพระมหาโพธิลูกข้าเจ้าจุติจุแห่งอันทปันนาตั้งไว้ในแห่งห้องจุมปูทวีปลังกาทวีปและจันปาตาวาติงสาบ่เศษเหตุนั้นนาผู้ข้าตั้งหลายขอราธนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงได้มีธรรมเมตตาปฏิกันอับหวยนารับเอายังอมิสะปุจจามัวตั้งหลายมวลผุงนี้แล้วแม่นว่าสมณะสัทธาโมลสัทธาตั้งหลายหากได้ปมาตะอาการวะโดยกายะวจีมโนตวันในอิริยาปถาตั้งสี่รู้แจ้งที่ใดกัตตำก็ดีบ่หูแจ้งที่ใดกัตตำดังอันก็ดีแม้นว่าบ่มีในอากาศอันอเนกชาติสังสารชาติใดพมาทแล้วบ่ได้สมมาดังอันก็ดีก็ขอองค์พระสรีสัพพัญโญพระพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นประธานจงมีธรรมเมตตาภายโพธิลาลดโทษถึงหายกายเป็นอาโหสิกรรมขออย่างใดเป็นนิวรธรรมกรรมอันแก่นกล้าอันจักเป็นบาปอันจักกำราบห้ามเสียยังมากาคือหนทางอันไปสู่เนรปานแห่งผู้ฆ่าตั้งหลายจักยังสัพพการนั้นจงจักมีอย่างแต่ดีลีบัดนี้ผู้ข้าตังอะไรจักกะตำมังกลกรรมอันประเสริฐจักใดอภิเษกเสกซ้อมย่อมยศอย่างพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์ใหม่องค์เก่าองค์ใหญ่องค์น้อยและวัตถุมังกลตั้งหลายอันตั้งอยู่บนนาทานเต้นแก้วขอราธนาอันเจิญเอายังดวงญาณตั้งมวลอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหากได้ปั้มเป่งป่าละมี30ตัดเจียงสีอาสงไขยแปลกปลายแสนมหากัปได้ทลาดพญาสัพปัญโยเป็นพาแล้วมะยังอันว่าผู้ข้าตั้งหลายนามาก็ขอน้อมไว้ปาตะตังกูแห่งพระพุทธเจ้าอันว่ากุณตังมวลขออาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในพิมพาสารูปเจ้าตุกเมื่อเตอะภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าได้เถิงสัพพัญญูตัญญาณในกาละเมื่อใดดังอันตังญาณังอันว่าญาณอันนั้นหาที่สุดบ่ได้ข
ขอโอกาสราตนาตั้งอยู่ในพุทธรูปองค์คำเจ้าทลาบต่อเต้า5,000 วาสานิเตออันว่าญาณ16ก็ดีอริยสัจธรรมตั้ง4ก็ดีมรรคญาณตั้ง8ก็ดีโพธิปักขิยธรรม37ก็ดีขออาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าทุกเมื่อเพื่อเป็นที่ไหวและสักการะบูชาแก่คนและเทวดาตั้งหลายทลาบต่อเต้า5,000 วาสาและขอโอกาสราตนาตั้งเทวพุทธเทวดาอินตาพรหมโยมมาลาตนมีอิทธิฤทธิเตชะจุตนจุองค์รักขันตุจุงมาอภิบาลปกปักรักษายังพระพุทธรูปเจ้ากับด้วยพระธาตุเจ้ากับด้วยวัตถุมังคลาตั้งหลายได้ก้ามจูบยังศาสนาต่อเต้า5,000 พระวาสาผู้ใดได้มาปูจาขับไว้ก็ขอให้มีใจไฟตั้งศีลธรรมแม่นปรารถนาเอายังสุข3 ประการคือสุขในเมืองคนและเมืองฟ้าสุขอันมีในแหล่งลามหาเนรปานเจ้าก็ขอสมดังกรรมปรารถนาจุยังจุประการนั้นจงจักมีเตียงตะดีลีนามามิพุนตังกุณาสากาลันตังนามามิธรรมังมุนิราชเตสิตังนามามิสังฆังมุนิราชสาวกังนามามิกัมมาทานังทิกามุปัญญังนามามิกัมมาทานะตาญกาจาริญาสังฆเตสุปัญจสุรัตนะตะเยสุอาติเตวาปัญจุปันเนวาอวิวายติวาละโหวากาเยนะวาวาจายะวามนะสังวาปะมาตังวาอากาสิมหาติสวายะธาธัมมังปฏิการโรมาเตสังโนพันเตพุทธาธิรัตนาปัญจกังอนุกัมปังอุปาตายาอาจยังอาจยันโตปฏิการนันตุขมันตุอาญาติงสังวริสมาพุทธาปุจามหาเตจาธรรมะปุจามหาปัญญาสังฆปุจามหาลาภาปุจาระเหพุทเทยติปะปัญเจสมัติกันเตตินเนโสกัปปะลิเตเวเตตาติเสปุจายันโตนิพุทเตอกุโตพะเยนะสากาปุญญสังกัตตุเอเมตตะมาปิเกนะจิมินาอากิตุปะปุภาราชาปุจากรวะกัมเมนะเมตตายะพุทธัสสะทัสสะนันจาลภามิหังยวานุปัชเตพุทโธเมตตโยเตวะปูจิโตสังสเรสังสลันโตปิอาปัญเยนะกามามิหังนิพพานะปัจจโยนโตโนนิจจังจากนั้นจะได้ยกขันแก้ว5 โกฏาขึ้นเกณฑ์ที่แต้นแก้วพระเจ้าตามแบบเบาแต่โบราณวันนี้ตั้งพระครูบาชัยวิทย์ธรรมรโตวัดตะตุ่มได้โอกาสปูจาลวดขอสุมายังพระปัญจรัตนะแก้ว5 จำพวกแล้วต่อจากนี้ไปจะเป็นเวลาอันสำคัญยิ่งกล่าวขอนิมนต์หลวงปู่ท่านพระครูวรธรรมาภิรมย์ครูบาเจ้าเมืองอินทร์วรธรรมโมที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเวียงยองวัดสลีเมืองยูในเวียงละปูนได้โปรดเมตตาเป็นประธานในการจุดเทียนชัยมหามงคลบัดนี้กลองสะบัดชัยประจำที่รอฟังสัญญาณกองตึงนงประจำการรอสัญญาณฟังด้านบนเนอร์ประจำการไว้ก่อนกองปูเจก็รอฟังสัญญาณผู้บอกไฟให้เตรียมพร้อมบัดนี้นิมนต์หลวงปู่ครูบาเจ้าเมืองอินทร์ได้เป็นพระมหาเถระประธานสงฆ์มีพรรษาอยู่การสูงสุดกว่าคณะสงฆ์ทั้งปวงศรัทธาน้อมประนมมือขึ้น
เทียนเล่มนี้เป็นเทียนเล่มใหญ่กว่าเทียนเล่มใดๆทั้งปวงเป็นเทียนสำคัญยิ่งชื่อว่าเทียนชัยเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นพุทธาภิเษกอบรมสมโภชเสกซ่อมยอมยกหลวงปู่จะเมตตาเจิมเทียนชัยและปิดแผ่นทองในเบื้องต้นสาธุชนประนมมือไว้เทียนเล่มนี้ชื่อว่าเทียนชัยอธิษฐานขอชัยชนะก็ย่อมสำเร็จอธิษฐานขอชัยยะมงคลก็ย่อมสำเร็จมีชัยชนะดังนั้นจงตั้งจิตอธิษฐานตอนนี้ตอนที่หลวงปู่กำลังบริกรรมคาถาเจิมเทียนชัยจักอธิษฐานอันใดก็เอาตอนนี้เนอตอนที่หลวงปู่บริกรรมคาถาเจิญพระพุทธคุณว่าอิติปิโสพระกวาคุณพระพุทธเจ้า56สวาสวาคาโตคุณพระสัทธรรมเจ้า38สุปฏิปันโนคุณพระสังฆเจ้า14ได้108แห่งคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3ไส้เตียนชัยจึงมี108เส้นศรัทธาอธิษฐานวันนี้จงมีชัยชนะจงมีใจยะมงคลกับเนื้อกับตัวพุทธใจยะธรรมใจยะสังฆใจยะได้บังเกิดการปลุกเสกพุทธรูปองค์นี้เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อันเจิญยังพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเตจานุภาพมหิทธานุภาพและเอาดวงญาณอารัธนาดวงญาณปรมีเป็นต้นวิญญาณตั้ง16มรรคญาณตั้ง8อริยสัจธรรมตั้ง4โพธิปัจฉิยธรรม37ปฏิจจสมุปบาทนิโรธสมาบัติปาลมี30ตัดได้เข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าองค์นี้ติดหันตุทลาบต่อเต้า5ปันพวสาเจิญเทวดาหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลลงมาพิบาลขุมขางรักษาอนุรักษ์ขันตุองค์พระพุทธสันสีสถิตพจนาภรณ์พุทธรูปประธานประจำศาลาอาคารปฏิบัติธรรมอาสภะมหาเทรานุสรณ์ขอให้ได้ตั้งมั่นสถิตเสถียรสำราญยังวัดสันขยอมนี้ทลาบต่อเต้า5ปันพระวสาบัดนี้หลวงปู่ครูบาเจ้าเมืองอินอายุ90ปีจำเริญอายุวัฒนะมงคลเป็นพระมหาเถระผู้รัตตัญญูได้เจิมและปิดแผ่นทองจากนั้นพระครูสถิตผู้ลาธรถวายเทียนชนวนหลวงปู่จะเมตตาอธิษฐานจิตจุดเทียนชัยณบัดนี้ขึ้นกองแห่ขึ้นพร้อมกันขึ้นผู้บอกไฟเนอตัญญาโนธรรมโมโลสาธุสาธุสาธุตัสสะอนุภาเวนะสัพพะทุกขาอุปัฏฐวาอันตรายาจานะสันโตสัพพะโสติภวันตุเตสาธุกราบในปรมีธรรมท่านพระครูวรธรรมาภิรมย์ครูบาเจ้าเมืองอินเมตตาจุดเตียนชัยแล้วพระภาวนาจารย์5รูปจะได้นั่งปรกอธิษฐานจิตพระสังฆเจ้าจะได้โปรดเมตตาจำเริญพุทธมนต์สูตรมนต์ตันเป็นลำดับต่อไปวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาปริตังพรูธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายาปริตังพรูธรรมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายาป
ปริตังพรูธรรมังคัดลัง ปริตวานาเมตังสมเมตาภาตันตาอวิคิตาจิตาปริตังพนันตุสักเกกาเมจะรูเปคิริสิขารตเตจันตาริเขวิมาเนติเปราเทจักกาเมตรุวานากาเนเกหาวตุเมเขเตภูมิมาธาทโยจตุโลกปาลลาจายัมมลาจาอินโตเวสุวรรณราชาอริยเมตไตโยโพธิสัตาวกาทโยอริยสาวกาจะพุทโธจนากัลยานาจะสัมมาทิฏฐิเยวาพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทเทสักการวาธัมเมสักการวาสังฆสักการวาอิโตฐานะโตญาวะปลัมปลัยมัสมิงสุจักวาเลสุเทวตายังมุนิวรวัจนังสาธโวโนสุรนันโตธรรมสวนา กาโลอาญัมภตันตาธรรมสวนา กาโลอาญัมภตันตาธรรมสวนากาโลอะยัมภตันตาโสภควาเทเสสิธรรมจักขังโสลีวาเลมาละชิโนปัญจมาเลสมันตาจักวาเลสุอันตรคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนีลัสสะสุรนันตุสังฆโมกขัฏฐังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามินะโมเมสัพพะพุทธานังตวติงสาวาระลักขโนตันหังกาโลมหาเวโรเมตธรรมตัสสิธรรมโมนุตโตสิทธัตโตอัสสะโมโลเกติโตจาวาระตังวาโรพุทโธจาวาวาโรพุทโธวิปัสสิจาอนุปปัมโมสิกขิสัพพะหิโตสัทธาเวสสะโพสุขตายาโกกากุสันโตสัทธาวาโหโกนังธรรมโนละนันจะโหกัสสะโพสิริสัมปันโนโกตโมสกายาปุงกาโวอัฏฐาวิสติสังกัตถาอิเม
พุทธามหิติกากรุณาคุณาสัมปันนาสัพพะโลกาภิปุจิตาเอเตตัสสะปะลาพุทธาอุตตมากาปุกาลาเตปิสังฆคุณาสุมปิติเยอมตังปะตังเอเตพุทธาติตาจามังกาลาหนติสัพพทาอัตถวิสติเมพุทเทหังวันตามิสัพพทาเตสยาเนนังติเลนะเมตตาภาเรนะจาเตปิโนอนุราคันโตอโลกเยนะสุเขนะจาทาเวสติเมพุทเทโยนะโรสาลานังกะโตกะปะนิสัตตาสหัสสานิโตกะติโสนะกัจฉันติอาทาเวสัพุทธปาริตังสัทธิเทวานิกายาสัพเพนานันทวันนิโนนามาวันเยนาอาคันชุงเยจันเยสติสาสาหาปาวุตาจติมักขิลังโอคตินามานาสวังตาเขโมกาดารังนาวันจันตังวาอาสิตังสิตังสุภมาปารามัตโตจาพุทธอิติมันโตสหัสสนังกุมาโลติโสจาโสปากาสามิติงวานังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมพิติทัตติอุปปันโนจุติมาโตภิสัมมายาโยยัสสะจิโสตัสเสทะอิสลากุปเจกาวาสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจาสัพเพอาภิกันเตสินเตเตเวสัพพมะเกมาลาเสนาภิกามิปัสสะกันนาสัมมัติยังเอตกันนาทะพันธะทะระเคนาพันธะมัตโตโวสัมมันตาปริวาเตธรรมโวโมจิตาโกจินังอิติตาตามหาเสโนกันนาเสนังอเปสยิปานินาตาลามหันจาสรังกัตวานาเพระวังยาถาปาวุสะโกเมโคทานายันโตสาวิสุโกตาตาโสปัจจุทาวัตติสังโฆโทอาสยังวาเสตัญจสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานาจักขุมาตาโตอังมันตายิสัทธาสาวะเกสาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิจานาตาภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะรุงพุทธะพุทธัสสะสาสนังวิตะลาเกหิปักกะมุงเนสังโลนัมปิอิจโยสัพเพวิจิตาสังฆมามาติตายัสสะติโนโมทันติสหพุทเทหิสาวกาเตจะเนสุตติมหาสัมมายาสุตตังมหาสัมมายาสุตเตจะอัตโถมังกลาสุตตะเกสัมมาจิตเตลาหุโรวะเตธัมมาจักเกปะลาภเวเทวตาสัมมิติตัตถะอัปปมยานาปะกาธัมมาภิสัมมโยเจตาคนานาโตอสังคโยติเตมิโยนามาภะคะวะเสตังวัตตะกังอลัมมานังโตวังโสหังพุทโธภวิสัตติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะมหาจันนาโกนามาภะคะวะเสตังวัตตะกังอลัมมานังโตวังโสหังพุทโธภวิสัตติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะสุวรรณสัมโมนามาภะคะวะเสตังวัตตะกังอลัมมานังโตวังโสหังพุทโธภวิสัตติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเนมิโรนามาภะคะวะเสตังวัตตะกังอลัมมานังโตวังโสหังพุทโธภวิสัตติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะมโหสัทโธนามาภะคะวะเสตังวัตตะกังอลัมมานันตุวังโสหังพุทโธภวิสัตติกุศ
ศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเนมิโลนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอลัมมนังตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะธัมมโลนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอารัมมนันตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะนาราโธนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอารัมมนันตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะวิตุโรนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอารัมมนันตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเวสสันดาโลนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอารัมมนันตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเวสสันดาโลนามาภะคะวะเสถังวัตตะกังอารัมมนังตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะตานะปารมีสัมปันโนตานะอุปปารมีสัมปันโนตานะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะศีลปารมีสัมปันโนศีลาอุปปารมีสัมปันโนศีลปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเนคขมาปารมีสัมปันโนเนคขมาอุปปารมีสัมปันโนเนคขมาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอธิฐานปารมีสัมปันโนอธิฐานาอุปปารมีโนอธิฐานปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะตัสสะปารมีสัมปันโนตัสสะอุปปารมีสัมปันโนตัสสะปารมัตถปารมีสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาป
าลามิสัมปันโนอิทธิปิโสภะคะวาสัมมาติสสะปาลามิสัมปันโนสัมมาติสสะอุปปาลามิสัมปันโนสัมมาติสสะปาลามัตถปาลามิสัมปันโนไมตรีเมตตากรุณามุติตาอุเบกขาปาลามิสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพุทโธอนันตาทิคุณโนวัตโสภะคะวาธัมโมอนันตาทิคุณโนวัตโสภะคะวาสังโฆอนันตาทิคุณโนวัตโสภะคะวาอิติปิอะระหัง จักขุมาโม อัปมาลาภะคะโตสัมมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปัสสาวินิโมจยันโตภะเวสิเขมันจนะตังวินัยยังพุทธังวลันตังศีลาสานัมมามิโลกัสสานาทันจาวินัยกัญจตันเตจะสัตเตจยาสิเตโหนโตสัพพันตลัญญาจาวินาสเมนโตธัมโมทัจโจโยวิยาตัสสะสัทโทตัสเสสิโลกัสสะวิโสติมังคานิยานิโกธรรมตารสัตตาเลสัตตวะโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวลันตังศีลาสานามามิโมหปัตตาลังอุปสันตาตหันตันเตจะสัตเตจยาสิเทโหนโตสัพพันตาลายาจาวินาสเมนโตสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโรกัสสะปะโพภักขิเลสเจตสันโตสยังสันตินิโยจักโกจัสวะคัตตธรรมังวิติตังกะโลติสังขังวะลันตังศีลสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาศีลทิฏฐิตันเตจะสัตเตจยาสิเตโหนโตสัพพันตารายาจาวินาสเมนโต พุทเทอัทวิสัญจา ทวาทสัญจาสหัสเกปัญจสัตตาสหัสานินัมมามิสิรสาหังเตสังธัมมัญจาสังกัญจาทะเลนะนัมมามิหันนามาการานุภาเวนะหันตวสัพเพอุปัตตเวอเนกาอันดารายาปิวินาสันโตอเสสัตโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจาจตุวิสัตติสหัสเกตัสสะสัตตสหัสสานินัมมามิสิรสาหันเตสังธัมมัญจาสังกัญจาตะเรนะนัมมามิหันนามกาลานุภาเวนะหันตวสัพเพอุปัตตเวอเนกาอันตรายาภิวินาสันโตอาเสสัตโตสัมพุทเทนะวุตรสัตเตอาจาจตาริสัสหัสเกวิสัตติสัตตาสหัสานินัมมามิสิรสาหันเตสันธัมมัญจาสังกัญจาตะเลนะนัมมามิหันนามการานุภาเวนะหันตวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกังตะลายาภิวินาสันโตอาเสสัตโต นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมตัมมะธัมมัสสะสวะคตเสวะเตนิตานะโมมหัสสะกัสสะภิวิสุทธาสีลทิฏฐิโนนะโมมัตตยารัตสสะรัตนัตยาสัสสะทุกขนะโมมะกติตัสสะตัสสะวะทุง ตายาสะปิ นะโมการะปะภาเวนะวิกัญจันโตปัตตวานะโมการานุภาเวนะสุวันติโหนโตสัพพตานะโมการะสัตเตเจนะวิติเมโหมิเตจวา เยสันตา สันตาจิตตาติสารณะสารณะเอทาโรกันตะเลวะภูมาภูมาจะเทวาคุณกานาคานาพยาวัตตาสัพพะกาลังเอเตอายันตุเทวาวนาคานากามะเยเมรุลาเจวะสันโตสันโตสันโตสะเหตุโมเนวาลวัจจานังโสตุมังกังสัมมังกังสัพเพสุจักกวาเลสุ เดชะพระมโนยาเมหิกาตังปุญญังสัพพสัมปติสัตตะกังสัพเพตังอนุโมทิตวาสัมมกัสสะสะเนรัตตะปมาทาราหิตาโหนตุอารักขาสุวิเศษโตสาสนัสสะจโลกัสสะวุธิภวันตุสัพพตาสาสนัมปิจโลกันจังเทวารักขันโตสัพพตาสถิโหนตุสุขิสัมเปปะลิวาเลหิอัตตโนอเนกาสุมาณโหน
ตุสหัสสพเพหิยติเพ ละจะโตวา โจรโตวามนุสโตวาอมนุสโตวาคิโตวาอุตกะโตวาปิสาจโตวาคานุกะโตวากันดากะโตวานักกตาโตวาจันนปะตะโลกะโตวาอัสสธรรมโตวาสันติเทโตวาสัพพุริสโตวาจันตาติอาสเมกะโกนะกุกุละอาหิวิจิกรรมณิสัมปติปิอาจตาลจะสุขลามหิสยกะละกะสติหินานาปยโตวานานาโลกะโตวานานาอุปตตวะโตวาอาระกังกันหันโตวันิตานาโตปัฏฐายตถาคตัสสะตัสสะปารามิโยตัสสะอุปปารามิโยตัสสะปารามัตถปารามิโยปัญญมหาปริจจเกติโสจาริยัมปัจฉิมภเวกับภาวะกันติงจัตติงอภินิคมานามปทานาจาริยัมโพธิปัลลังเกมาลาวิจายังสัพพัญญุตายานาปเทเวทานาวโรกุตระธรรมเมติสัพเพปิเมพุทธกุเนอวจิตวาเวสริยติสุปกาลันตะเลสุติญามาลติงปริตังกะโลนโตยัสสมานันตเทโรวิยากรุญญาจิตังโอปัตตาเปตวาโกติสัตตาสหัสเสสุจักขวาเลสุเทวตายัสสานัมปฏิกันหันติยัญจาเวสริยัมโพเลโลกามนุสสัตตุเปกาสัมโพตันเทวิตัมปยังคิปปมันตาลาตาเปสิ ปลิตัน ตัมปนามะเห วัมเมสุตังเอกัง สัมมายังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติเจตวันเนอนาถาปินติกัสสะอาลาเมอัตถะโขอัญญตาลาเทวตาอภิกันตายารัตติญาอภิกันตาวานาเกวารากัปปังเจตวันนังโอภาเสตวาเยนะภะคะวะเตโนปัสสังกามิโอปัสสังกามิตวาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถะเสเอกมันตังทิตาโคสะเทวตาภะคะวันตังกาถายาอาชาปัสสิปะหุเทวามนุสัจจมังกาลานิอาจินตโยงอากังขมานาโสตานังโปหิมังกาลามุตตมังอาเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูจาจะปูจานิยานังเอตัมมังกาลามุตตมังปฏิโลปเตสาวาโสจะปูเปจากาตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปานิทิจะเอตัมมังกาลามุตตมังปาหุสัจจัญญาสิปัญญาวินายโยจะสุกิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมมังกาลามุตตมังมาตาปิโตอุปัฏฐานังพุทธตารัสสะสังฆาโหอานาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังกาลามุตตมังตานันจะธรรมจาริยาจายาตากานันจะสังฆาโหอานาวัจจานิกัมมันเอตัมมังกาลามุตตมังอารัตติเวลาติปะปะมาชาปะมาจะสัญญโมอะปะมาโทจะธรรมเมโสเอตัมมังกาลามุตตมังกาลาโวจานิวัตโตจะสันตุติจักตัญโยตากาเลนะธัมมัสสวนาเอตัมมังกาลามุตตมังกันติจะโสวะจะสัตตะสมานานันตตัสสะนังกาเลนะธัมมัสสะกัจจาเอตัมมังกาลามุตตมัตตะโพจะพัมมจาริยัญจาอริยสัจจานาตัสสะนังนิพพานาสัจจิกิริยาจาเอตัมมังกาลามุตตมังพุทธัสสะโลกาธัมเมจิตตยัสสะนะกัมปติอาโศกังวิราจังเกมังเอตัมมังกาลามุตตมังเอตติสานิกัตวานาสัพพะธรรมาปาราชิตาสัพพะทาโสทิกัจจันติตันเตสังมังกาลามุตตมันติมหามังกาลาสุตัง ยานิทา พุทธานิสัมมากัตตานิภูมานิวายานิวะอันตะเรเกสัพเพวะพุทธาสุมาณาภวันตุอะโทปิสักกัจจสุนันโทภาสิตันตัสสมมาหิพุทธานิสัมเมตาสัพเพเมตังกาโลธรรมนุสิยาปัจจายาติวาจาลโตจะลันต
ติเยปรินตัสสมาหิเนรกัตถะอัปปมัตตายังกินจีวิตาอิทาวาหุรังวาสเกสุวายรัตนัมปานิตานะโนสัมมังอธิตถาคเตนะอิตัมเบพุทเทรัตนัมปานิตาเอเตนะสัจเจนะสุวันเดหนโตกยังเวลากังอามาตัมปานิตายตาสักกะสักกยมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาติกินจิตัมปิธัมเมรัตนัมปานิตาเอเตนะนาสุวันเทหนโตยัมพุทธเสโทปาริวันนะเยสุจิสัมมาทิมานันตาเรกัญญามาโหสัมมาทินาเตนะสัมโมนะวิจัตติตัมปิธัมเมรัตนัมปานิตาเอเตนะสัจเจนะสุวันเทหนโตเยปุกะลาทัสสะตังปัสสัทธาจัตตาเรเอตานิโยกานิโหนติเตนะขินายาสุขตัสสะสาวกะเอเตสุตินานิมหาภาลานิตัมเบสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเทหนโตเยสุปโยตามานาสันตันเทนานิกามิโนโกตมาสาสนาเมเตปฏิปตามาตังเวกายหาลัตตามุตานิปุติปุจจามานาอิตัมเบสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเทหนโตยะจินทากิโลปัตตาวิสิโตสิยาจตุปิวะเตปิอสัมปะกัมปิโยตัตุปะมาสัพพุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจัปปัสสติอิตัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันเทหนโตเยอริยสัจจานิวิภาวายันติกัมปิระปันเจนะสุเตสิตานิกิญญาปิเตหนเตพุทธสัพพมัตตานาเตนะภวังอัตถมะมะติยันเตตัมปิสังเกรัตนังปานิตาเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนตุสหวัสสัสสนะสัมปทายาตายสุธรรมาจายตาภวันติสักยทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจศีลวะปังวะพิยตติกินจิจตุปะหิจาวิปโมโตจัตถาพิธานานิอาราภุกตุอิตัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโอนตุกินจาภิโสกัมมังกะโลติปะปะกังกะเยนะวะจายุทธเจตัสสวาระโพโสตัสสะปฏิตตาจายาปะปะทาติตาปัตตสาวุตตาอิตัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะนาสุวันติโอนตุวันนะภคุมเบยัตถาพุทธิตาเปกิมหานามัสเสปัตตมัสสมิงกิมเหตัตุปมาลังมาวาลังอเตสยินิปานะกัมมิงปะละมังหิตายะอิตัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโอนตุวโรวะลันโยวะระโตวะละหะโลอนุตตโรธรรมวาลังอเตสยิอิตัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนตุกินังปุรานังนวานาติสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวะสมเมเตกินาปิชาวิโรลอิจันตานิปันติทิรายถายัมปาติโพอิตัมปิสังเกรัตนัมปานิตาเอเตนะเจนะสุวันติโอนตุยานิทาปุตานิสัมมากัตานิภูมานิวายานิวะอันตะเรเกตตาคตันเทวมนุสสะปุจิตังปุตังนามัสสะมาสุวันติโอนตุยานิทาปุตานิสัมมากัตานิภูมานิวายานิวะอันตะเรเกตตาคตังเทวมนุสสะปุจิตังธัมมานามัสสะมาสุวันติโอนตุยานิทาปุตานิสัมมากัตานิภูมานิวายานิวะอันตะเรเกตตาคตังเทวมนุสสะปุจิตังสังฆานามัสสะมาสุวันติโอนตุรัตนะสุตตังนิพพิตังสันนุภาวะโตยาคาเนวัตเสนติงเป็นสนายามิเจวานุโยจัตโตรติเทวามัตตันติโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปะปังกินเจนะปัสสติเอวามัตติกุโนเปตัมปาริตันตัมปนามะเหยัมมัตตกุสเลนะยันตังสันตังปัตตังอภิสัมเมจัสสะโกโจจัสโสโหโจจัสโสวะโจจัสสมุตโตอนัตติมานิสันตุสะโกจัสสุภโรจาปะกิโจจัส
สลาหุกาวุติสันตินทริโยจันนิปะโกจะอัปปะคะปะโกเรสุอนันตุเกโตนะจะกุตังสัมมาจัลเลกินเจเยนะวิญโยปะเรอุปปาวัตโยสุขิโนวาเกมิโนหันโตสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปนาภูตติตัสสาวะทาวะละวะอานาวะเสสาธิขาวะเยมหันตาวะมัจจิมาลัสสกานุกตุลาติตาวะเยจะอาติทาเยจตุเรวะสันติวิตุเรพุตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานัปปะโลปาลานิโกเพทานาติมันเยตากาทาตินังกินเจพยาโลสนาปฏิกาสัญญานัญญมัญญสัตตุกามิจฉายามาตายตานิยังพุทธังอายุสาเอกพุทธมนุระเขวันเปสัพพะพุทเตสุมาณสัมภาวะเยปะริมาณเมตัญญาสัพพะโลกัสสมิมาณสัมภาวะเยปะริมาณอุตังอโตจัตติริยัญจาสัมปตังอเวรังอสัมปตังนิตัญจารานิสินโนวาสยโนวายาวัตสาวิกตเมโทเอตังสัตเตอทิทยาพระมาเมตังวิหาราอินธรรมโหติตินจานุปกรรมศิลวัตสเนนะสัมปันโนกเมสุวินัยเกรันนาอิจตุกปัสสยัมปุณาเลติติการณิยาเมตังสุตัง สัพพสีวิชา อาจาตินันติปมันตากตังวิญญาณนาเสติวิสังโฆลังเสสัญจปิปาริสยังอนาเคตมิสัพพตาสัพพตาสัพพปานินังสัพพโสภินิวาเรติปาริตันตัมปนามะเห รูปเก เมเมตังเมตังเอราปัตเตเมสัพพยาพุทเตเมเมตังเมตังกันนาโกตมะเกจาปัตตะเกเมเมตังเมตันติปัตตะเกเมจตุปัตเตเมเมตังเมตังปะหุปัตเตเมมะมังอปัตตะโกอิสิมะมังอิสิติปัตตะโกมะมันจตุปัตโตอิสิมะมังอิสิปะหุปัตโตสัพเพสัตตาสัพเพปนาสัพเพพุทธะจะเกวราสัพเพปัตตารานิมาสันตุมากินจิปะปะมะกะมาปะมะโนพุทโธอะปะมะโนธัมโมอะปะมะโนสังโฆปะมะนวันตันติสิริสัพพะเนียหิวิชิกาสัตตาปะเทโอนานาปิสัลลาโภมุสิกากตะเมระกากตะเมปาริตาปฏิกัมมันโตพุทธานิโสหันนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังสิกันทปาริตัง บุเลนตัม โพธิสัมภเรนิพพตังโมระโยนิยังเยนะสังวิหิตาระขังมหาสัตตังวันเนจาราจิระสังวายามันตาปิเนวาสักขิสุขันนิตุงพระมมันตันติอาคากังปาริตันตังพนามะเห อุตเตต ยัญจักขุมาเอกราชาลิสวันโนปัตตวิปปะโสตันตังนามัสสะเมหะลิสวันนัมปัตตวิปปะสันตยาสกุตาเวหะเลมุติวะสังเยพระมนาเวตากุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลายันโตนะมัตโตพุทธานันนะมันโตโพธิญาณนะโมวิมุตตานันนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกัตวะโมโรจะลติเอสนาเปตายัญจะคุมาเอกราชาลิสวันโนปัตตวิปปะโสตันตันนามาสามิหาลิสวันนังปัตตวิปปะสันตยัสสังตาวิหาเรมุรติเยพระมานาเวตาโคสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปะลายันโตนะมัตโตพุทธานันนะมัตโตโพธิญาณนะโมวิมุตตานันนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกัตวะโมโลวาสมะกัปปะยิติโมระปาริตัง ยัสสานุส สาลาเนนะปิอันตาเรเกปิปานิโนปฏิตา
มติกัจฉันติภูมิยังวิยาสัพพตาสัพภูปัทวาจาลัมหายักขะโจราติสัมภวะกะนานานาจามุตตานังปริตันตัมพนามะเห วัมเม สุตังเอกังสมะ ยังภักวาสาวัตถิยังเวหารติเจตวันเนอนาตาปินติกัสสะอารัมเมตตาโคภักวาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปะทันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสมภะคะวะเอตัตถะโวจาปุตตะปุปังภิกขเวเตวาสุราสังฆโมสัมมุปายุราโหอาโหสิอัตตาโคภิกขเวสักโกเทวานะมินโทเตเวตาวะติงเสอามันเตสิสะเจมาริสาเทวานังสังฆามาคาตานังอุปัจจยพยังวาคัมปิตัตตังวาโลมาหังโสวามะเมวัตตัสสมิงสมะเยทัจจคังโอโลกายาธรรมมังหิโวตัจจคังโอโลกายาตังยัมบวิสเตพยังวาคัมปิตัตตังวาโลมาหังโสวาโสปะยิสเตโนเจเมทัจจคังโอโลกายาธาอัฏฐปัจจปฏิสัตเทวราชสัตตัจจคังโอโลกายาธาปัจจปฏิสหิโวเทวราชสัตตัจจคังโอโลกายาตยัมบวิสติพยังวาจันติกัตตังวาโลมหังโสวาโสปายิยิสติโนเจปัจจปฏิสเทวราชสัตตัจจคังโอโลกายาธาอัฏฐวารุณสเทวราชสัตตัจจคังโอโลกายาธาวารุณสหิโวเทวราชสัตตัจจคังโอโลกายาตัญญัมบวิสติพยังวาตัมปิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปะอิยิสติโนเจวารุณสเทวราชสัตตัจจคังโอโลกายาธาอัฏฐอิสานัสเทวราชสัตตัจจคังโอโลกายาธาอิสานัสหิโวเทวราชสัตตัจจคังโอโลกายาตัญญัมบวิสติพยังวาจันติตัตตังวาโลมหังโสวาโสปะยิยิสติติตังโคปนาภิกขเวสักกัสสวะเทวานามินดัสสัทธัจจคังโอโลกายาตัมปัจจปฏิสาวะเทวราชสัทธัจจคังโอโลกายาตังวาลุนัสสวะเทวราชสัทธัจจคังโอโลกายาตังอิสานัสสวะเทวราชสัทธัจจคังโอโลกายาตัญญัมบวิสติพยังวาจันติกัตตังวาโลมหังโสวาโสปะยิโยธาปิโนปิปะหิยิตตังคิสะเหตุสักโกอิภิกขเวเทวนามิโทอวิตารโคอวิตตโตโสอวิตรโมโหปิโรชัมปิอุตตรสิปะลายิติอาหันจะโคภิกขเวเอวังวัตตาเมสเจตุมากังภิกขเวอลัญญาคัตตานังวาลุขมูราคัตตานังวาสุญญาคาลาคัตตานังวาอุปัจจยพยังวาคัมปิตัตตังวาโลมหังโสวามะเมวาตัสสมิสัมมาเยอนุตตรยัตถาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรภูเรสธรรมสารติสัทธาเทวังมนุตตนังพุทโธภะคะวะติมัมมังหิโวภิกขเวอนุสารตัญญัมบวิสติพยังวาจันติกัตตังวาโลมหังโสวาโสปะอิยิสติโนเจมังอนุสารยถาอัตถธรรมังอนุตตรยถาสวากโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปานายิโกปัจจตังเวทิตาโปวิญโยอิติธัมมังหิโวภิกขเวอนุสารตัญญัมบวิสติพยังวาจันติกัตตังวาโลมหังโสวังโสปะหินยิสติโนเจธัมมังอนุสารยถาอัตถสังฆังอนุสารยถาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัมเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสภุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปะหุนยโยตักขินยโยอัญจาริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติสังฆังหิโวภิกขเวอนุสรตายัมปวิสติพยังวันสัมปิตตังวาโลมะหังโสวาโสปะยิยิสติตังกิสเหตุตัตตะกะโตหิภิกขเวอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิตระโกวิตโตโสวิตโมโหอภิโรอัจจัมภิอนุตตรสีอัปปารายิติตมะโวจะภะคะวะอิตวัตตวนาสุขโตอัฏฐปรังเอตถาวุจสัทธาลัญญิลุขมุเลวะสุญญาคาเรวะภิกขโวอนุสเรทาสัมพุตังพยังตุมกาโนสิยาโนเจพุทธังสลายตาโลกาเชตังนาลาสปังอัฏฐธรรมังสลายธานิยานิกังสุเตสิตังโนเจธรรมังสลายธานิยานิกังสุเตสิตังอัฏฐสังฆังสลายธาปุญญเขตังอนุตตลังเอวัมพุทธังสลันตันนันธรรมังสังกัญจภิกขโวพยังวาจันจิตัตังวาโลมหังโสนะเหสติติทะจักขะปริตตังอัปปาเนสัน เนนาทัสสะสาสะเนสาธุสัมมาเตอัมมานุเสหิจันเตหิสัทธากิปิสากาลิปิปาริสานันตตัสสะนะมะหิสาจยาคุติยายันเตสิสิมหาเวโรปาริตันนามนามเห ปัสสิสา นามาโตจักโอมันดาสสิเรมาโตสิกิสัพพินามาโตสัพพะพุทธานุกัมปิโนเวสาพุสานามาโตนะหัตถกัสสะตาปัสสิโนนามาโตกะโกสันทัสสะมารเสนาปมัตติโนโกนาคมานาสานามาโตพระมานาสาวุสิมาโตกัสสะปัสสะนามาโตวิปามุตตัสสะสัพพะทิอังคิรัสสะสะนามาโตสักกายะพุทธัสสะสิริมาโตโยอิมังธัมมังมัตเตติสิสัพพะทุกขาปานุทานังเยจะปินิพุทธาโลเกยะถาพุทธังวิปัสสิสุเตชะนาภิกษุนามหันตวิตาสารตะหิตันเทวามนุสสันนังยานามัสสันติโกตมังวิจาจารณะสัมปันนังมหันตังวิตาสารตังวิจาจารณะสัมปันนังพุทธังวันธรรมโคตมันติเอเตจันเยสะสัมพุทธาอเนกสัตตะโกตัญโยสัพเพพุทธาสัมมาสัมมาสัพเพพุทธามหิติกาสัพเพตัสสะปะโลเปตังเวสาลาเจหุปกัตตาสัพเพเตปฏิจานันติอาสัมปันตานามุตตมังสีหนาตันตาตันเตเตปาริสัสสุวิสารตาธรรมจักกัมปวัตติติโลเกอาปฏิวันติยังอุเปตาพุทธธรรมเมหิอัฏฐารสังนายกันทวัติสารคโนเปตาสิตยานุปยัญชนะธาราภพยาภพปสุปปาสเปเตมุนิกุจาราพุทธสัมปัญโยโนเอเตสัพเพกินาสมหาพยามหาเต เตจามหาปัญญามหาพันลามหากาลุนิกาเตเบสัพเพสานังสุขาวะหาติปานาตาปฏิตานาตานาเรนาจัปานินังกติปทุมหัสสะสาสารนาจิเตสิโนสัตเตวะลัสสะโรกัสสะสะเปเตปรายนาเตสหังสิรสะปะเทวันตามิภูริสุตเมวะจัสสะมานาสะเจวะวันตามิเตตัตถะกะเตสยเนอาสเนตาเนกามเนเจเปสัพพตาสัตตาสุเขนารักันโตพุทธสันติกาลันตุวันเตหิตวารักิโตสันโตโมโตสัพพปะเยนะจะสัพพโลกาวิมิมุตโตสัพพสันตาปวัชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจัตุวังภวะสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพโลโกวินัสจันโตมาเตหวะตวันตารโยสุขิติกายุโกภวะอภิว
วัฒนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏ ตันเตอายุ วันโนสุขังพลัง ปาริตังยัมปา ปา นั นันนาสนิสินาทานาโนวานังอุทากัมปิวินาสติสัพพะเมวะปาริสยังโสตินาคาภาวุธานังยัญจัสสะเตติตังกะเนเทระสังคุเรมารัสสะโรกานาเทระภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตจัง ปาริตั ตั น น ตั ตั ม ม ป ปนามาเห ยะโตหัง ปั ภาก เก คิ เน เน อ อา ริ ริ ยาย าจติยาจโตนาปิชานามิสันจิจาปานังชีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะสุติเตหนโตโสติขาปัสสะพุทธังสติสังฆโตธรรมานังวิจโยตถาวิริยมปิติปัสสติโพสังฆา จัตตาทา ปะเรสัมมาโตเปกาโพสังกาสเตเตสัพพะดาสินามุนินาสัมมาทัคคาตาภาวิตาภาหุริกาตาสวัตตันติอาภิญญาญาณิปานายาจะโพธิญาเอเตนะ ทัจจาวัจเจ เจนะโสติเทหนตุสัพพัตตาเอกัสสะมิงสัมมาเยนะโถโมคคัลลานันจักกัสสะปังเคละเนโลเกเตเตสะโพจังเกสัตตาเทสะเยเตจัตตังอภินันติตวาโรกามุจิสุตังกะเนเตนะ ทัจจาวัจเจนะ สุติเตหนตุสัพพัตตาเอกตาธรรมราชาภิเครัญเยนะภิเพเรโตโยตเทเรนะตัญเยวะปนาเปตวานาสัตตลังสัมโมทิตวาจะอาปาตาธรรมาวุตาสิทธานาโสเอเตนะสัจจวัจเจนะสุติเตหนตุสัพพัตตาปะหินาเตจะอาปาตาตินันนัมเป ม มะ เหสีนัง มะกาตาคิเรสาวะปัตตานุปติธรรมตาเตนะสัจจวัจเจนะสุติเตหนตุสัพพะทา ยันตุนิมิ เม ตั ตั ง ง อา อาว ะ ะ มั มั ง ง ก กาลัญจโยจามานาโพสกุณาสัสสะโตปะกะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนโตยันโตนิมิตังอาวะมังคลัญจโยจามานาโพสกุณาสัสสะโตปะกะโหตุสุปินังอากันตังธรรมานุ ภาเวนะ วินาสเมนโตยันโตนิมิตังอาวะมังคลัญจโยจามานาโพสกุณาสัสสะโตปะปะกะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนโต มหากรุณิโก โก นา นา โต โตหิตายาสัพพปานินัมปุเรตวปาลามิสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะอุนตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยามุเรสกยานันนันทิวัตโน เอวังสวงวิจโย โอหิจายาสุจายามังกะเรอปาราจิตาปาลังเกสิเสปตาเวโปกะเลอภิเสเกสะปะพุทธนากัปปะโตโมตติสุนักตัง สุมังกาลังสุปปะตัง สุโหติตังสุขันโนสุโมโตจะสุยิตังปัมมาจาริสุปัตตกินังกายกัมมังวาจากัมมังปัตตกินังปัตตกินังมโนกัมมังปันิติเตปัตตกินัง ปัตตกินานิ กั กั ต ต ว ว นา นา รั รั ปั ปั น น ตั ตั ด ด เต เต ปั ปั ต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  กิ กิ น น เน โตอัฏฐาละโตสุกิโตเวโร ดาโอพุทธศาสเนอโล โลโกสุกิโตหิ หิ สา สาสัพเพหิยาติปิสาตระตาสุกิตาวิรุลาหาพุ พุ ท ท ธ ธ ศา ศา ส ส เน เน อ อ โล โล กาก า สุ สุ กิ กิ ตา ตา หิ หิ สา สา สั สั พ พ เพ เพ ญ ญาติ เต เต อั อั ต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  รั รั ต ต ตา ตา สุ สุ กิ กิ ตาวิรุลาหาพุทธศาสเนอโลกาสุกิตาอุทัสสะสัพเพหิยาติปิ นัตถิเมสรนังอัญญัง พุทโธเมสารนังวะลาเอเตนะสัจจวัจเจนะอุนตุเตชยมังคาลานัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวะลาเอเตนะสัจจวัจเจนะอุนตุเตชยมังคาลังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเม สารนังวะลังเอ เต เต นะสัจจวัจเจนะอุนตุเตชยมังคาลัง กินจีรัตนัง โลเกวิจติวิเวตังปุตโตรัตนาพุทธสมานาติตาสัมมาสุเตภวันตุเตกินจิรัตนาโลเกวิจติวิเวตังปุตโตรัตนาธรรมสมานาติตาสัมมาสุเตภวันตุเตยังกินจิรัตนาโลเก
กิวิจติวิเวตัมปุตุรัตนังสังฆสมานา นา เต เตตาสมาธุทีภวันตุเต นิริโอตตปปะสัม ปันนาสุขธรรมะสมัยตาสันโตสัพพุริสาโรเกเตวะธรรมติพุจเรสันติปะกาปัตตนาสันติปัฏฐาวัจนะมัตตาปิตาจนิคันตาจัตตาเวตาปฏิกัมมัง จะยาส น นา ากตา พุ พุ ท ท ธา ธา เจ เจ ต ต วาว า มา มา รั รั ง ง ส ส วาว า นาจตุสัจจมาตารสัญเยปิวิสุนาราสปาตนาการาทโยพุทธาทาวิสตินายกาสเพม ปฏิทิตา ไมหังมัตตะเกเตมุนิสลาสิเสปฏิติโตไมหังพุทโธธโมทวิโรจโนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสปะคุณากาโลหัตถเยเมอนุโรโตสาริพุทโธจะทักขิเนโกนัญโยปิติปะคาสมิโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอนันดาลาหุรักสะโพจมหานาโม ภาสุงวา มา มา โส สุ ตระเกเกสันติปิติปะกาสมิโสริโยวะปะปังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกะโวกุมารกัสสะโพเทโรมะเอสิจิตาวัตโกโสมหังวัตเนเนจัมปติตาสิกุณากโรปุโนภุริมาโรจาโอปารินันทสิวะเร เมปัญจาม หาเทรานาราติติรกามะมะเสสาสิติมหาติราจิตาวันตาจิโนรัสสะจลันตาสิระเตเจนะอาคัมมังกิสุสันติตารัตนามปุระโตอาสิตะกิเนมิตาสุตะกันทาจักัมปัจจโตอาสิวะเม ยั ง งโกเลมาลากัง กันตโมระปะริตัญจาตนาติยสุตกากาเสชนะนังอาสิเสสะภะกาลาสันติตาจินานังปะลาสัญโยเตธรรมะปะกาลาลังกเตวาสัตโตเมสักกัจเจนะสัมมาสัมพุทธปัญเจเรวัตตาปิตาติตาจัตตาปะยิราจตุปัตตวาเสสาวินายยันตุอนันตคุณาเตจสาจินาปัจจารมัจจเม วิหารันตัง มหิตาเรสัทธาปะเรนตุมังสเปเตมหาปุริสาสปายเจวะเมกะโตระโคสุระโคพุทธานุภาเวนะจิตตุปัตตโวธรรมานุภาเวนะจิตตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตตันตาลายโยจะละเมธรรมานุภาวะปริโตติจยาปัจจาราปันนาลาสักขานานิทิตา ทิอุณัสสะ วิจโยธรรมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตาหิตตายะตันตวงกันตาหิเตวะเกปาริวัจเจราชตันเตอมนุสเสหิปวะเกปยะเกนะเกวิเสปุตเตอากาลมาลาเนนะจัสสะปัสสมาลานาพุทโธทัพเปตวากาลมาริตันตเสวา อนุภาเวนะ หุนตุเตโวสุขิสัตตาสุทธาสีลังสัมมาทายะธรรมาสุจาริตัญจาริตัสเสวาอนุภาเวนะหุนตุเตโวสุขิสัตตาลิกิตันติติจัมปุจันทารนังวัจนังกาลุมปะเรสังเทสนังสุตวตัสสะยุปวัฏฏติ สกัด สาพุทธารัตนัง โอ โอ สั สั ต ต ถั ถั ง ง อุ อุ ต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  มั มั ง ง ว ว รา รา ยิ ย ตันเทวามนุสันนัมพุทธเตเจนะโสตินานาสันโดปัตตวาสเปตุขาโอปัสสเมนโตเตสกัตถวธรรมารัตนังโอสัตถังอุตตมังวรังปาลิลาโหปัสสมานัง ธรรมะเตเจนะ โส โส เทนานาสันโตปัตตวาสเปพยาวัสเมตุเตสกัตถวสังการัตนังโอสัตถังอุตตมังวรังอาโหนายังปะโหนายังสังฆเตเจนะโสตินานาสันโตปัตตวาสเปโลกาอุปัสสเมนตุเต เทสัจจัง เทวามนุสานังกาทุกันติติกันรสังอัมปิลาลาวานันเทวาสปะปะยะเทวินาสันโตเอกตาเวทิจตุปัญจสัสสะตตินังตัทายาวะทุกขาวินาสันโตชีวิตานังตัตันตุเตชีวิตานังตัตันตัสสายุวันนัง ทุกขังปะลัง ชีวิตานานุภาเวนะหุนตุเตโวสุขิสัตตาชีวิตานังชโยตัตวาสัตตังโอตามังวะลังสาลิลังทุกขานาสิทธิเปสัสสันตานามุตตมังตัสสะมะกาลายะกาลายานังนิจจยังสัมป
ลายานาปุญญาเนปัลลาโลกัสสมิปฏิตาวันติสานินาอิมินาชีวิตาเนนะตุมังกังเกภเวสติติขายุกาสัตตาวันโตสุขิตาวันโตสัพพตาโยโสตตาติสกาจังสีราวันเตสุตาติสุนันทานังวรันตตวชีวิตานังมหาภาลังเอวังมาอิติกายสยติตังปุญญาสัมปตตสมาธิราปัสสังสันติปันติตากาตาปุญญาตัตติอันติอุนัสสาปิจโยนิทิโตอัตถิโลเกศิลาคุณโหสัจจังโตชยานุทายาเตนะสัจเจนะกะหามิสัจจกิริยามนุตตาลังอวจิตวธรรมะบาลังสาริตวปุปเกจิเนสัจจบาลังมาวาสยาสัจจกิริยามกาสังสันติปะคาปัตนาสันติปัฏฐาวัจนามัตตาปิตาจานิกันตาจตาเวตาปฏิกรรมสหัสเจกเตไมหังมหาปัจจาริโตสิกิวัสสิสุรสการิสานิอุตตัมปัตวายตาสิกิสัจจินะโมสันเตเทสเมสัจจปารมิติกาวาสามาตินสัพพารมิโยโพเรตวาสัพพเกเรเสปัญจิตวาอนุตตโรสัมมาสัมโพธิอภิสัมโพโตเทวานามาติเตโวสากานามาติสาโคภามานามาติพระมโรกานาโตภะเกวันตาเดนิกานิภะคะวะติรัตนาโมโสภะคะวะอิติปิอะระหังอะระหังวัตโสภะคะวะอะระหันตังสารนังกัจฉามิอะระหันตังสีลาสานามามิปัฏฐโมวจิระปังคะโลโสภะคะวะอิติปิสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธวัตโสภะคะวะสัมมาสัมพุทธังสารนังกัจฉามิสัมมาสัมพุทธังสิรสานามามิทุติโยวจิระภะคะโลโสภะคะวะอิติปิวิจาจารณะสัมปันโนวิจาจารณะสัมปันโนวัตโสภะคะวะวิจาจารณะสัมปันนังสารนังกัจฉามิวิจาจารณะสัมปันนังสิรสานะมามิตติโยวจิระภะคะโลโสภะคะวะอิติปิสุขโตสุขโตวัตโสภะคะวะสุขตังสารนังกัจฉามิสุขตังทีลาสานามามิจตุโตวจิระภะคะโลโสภะคะวะอิติปิโลกาวิโตโลกาวิโตวัตโสภะคะวะโลกาวิตุงสารนังกัจฉามิโลกาวิตุงทีลาสานามามิปัญจโมวจิระภะคะโลภะคะวะอิติปิอนุตตโรอนุตตโรวัตโสภะคะวะอนุตตลังสารนังกัจฉามิอนุตตลังศีลสานามามิชัตโถวจิระภะคะโลโสภะคะวะอิติปิปุริสธัมมาสารติปุริสธัมมาสารติวัตโสภะคะวะปุริสธัมมาสารติสารนังกัจฉามิปุริสธัมมาสารติศีลสานามามิสัทธโมวจิระภะคะโลโสภะคะวะอิติปิสัทธาเทวามนุสานังสัทธาเทวามนุสานังวัตโสภะคะวะสัทธาลังเทวามนุสานังสารนังกัจจามิสัทธารังเทวามนุสานังศิรสานามามิอัตถโมวจิระภะคะโลโสภะคะวะอิติปิพุทโธพุทโธวัตโสภะคะวะพุทธังสารนังกัจจามิพุทธังติลาสานามามินาวโมวจิระภะคะโลโสภะคะวะอิติปิภะคะวะภะคะวะวัตโสภะคะวะภะคะวันตังสารนังกัจฉามิภะคะวันตังศิรสานามามิทัสสะโมวจิระภะคะโลโสภะคะวะอิติปิวัตตังสารนังกัจฉามิวัตตังศิรสานามามิวจิระภะคะลังนิทิตังสิริติติมาติเตโจจายาสิติมาหิติมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการสะสัพพันตรายานิวารณ
นะสัมปัตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเออาปุริสักขลานุภาเวนะสิตายานุปยัญจนานุภาเวนะอตุตาลสัตตมังการานุภาเวนะสัพพันนาลังสิญานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะสัพพะระมิตานุภาเวนะดัสสะอุปปาระมิตานุภาเวนะดัสสะปารามัทธปาระมิตานุภาเวนะสัมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตจานุภาเวนะอินทานุภาเวนะภารานุภาเวนะยะยะธัมมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธัมมกันตานุภาเวนะนาวะโลกุตระธัมมานุภาเวนะอัตถังกิกะมัคคานุภาเวนะอัตตสัมมามัตติยานุภาเวนะจารพิญญานุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะตัสสะปะระยานานุภาเวนะสัพพัญญุตายานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาโอเปกานุภาเวนะสัพพะปาริธานุภาเวนะรัตตยสลนาโตมานะสุปยาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาภิวินาสันตุสัพพะสังฆปะทุยังสัมมิจันตุติกายุกะทุยังโหนตุสัตตวัสสะเจเวนะสัมมังกิโกนตุสัพพัตตากัสสะปปัตตวานะภูมิกังกามหาสัมพุทธาลักกะเทวตาสัตตตุมเหอนุรักขันตุสุโขพุทธานังอุปโตสุขัสสะธรรมเตสนาสุขาสังฆาสาสามาคิสามาคานังตาโพสุโขกัตติโยเสโทจาเนตัสสะมิเยโกตาปฏิชายิโนวิจาจารณะสัมปันโนโสเสโทเทวามนุเสเทวาตาปฏิอาติโจราติมาปฏิจันติมาสันนาโตคัตติโยตาปฏิชายิตาปฏิปัมมโนอัตตสัพพะมโหรันตังพุทโธตาปฏิเตจัสสาโลกยะปรมาลาภาสันตุเตปรมังดานังวิสาสะปรมายาตินิพพานังปรมังสุขังวันตาปุถทังสัพพังเมโตสังฆมาทาเมพันเตวันตาเมธัมมังสัพพังเมโตสังฆมาทาเมพันเตวันตาเมสังฆังสัพพังเมโตสังฆมาทาเมพันเตวันตาเมกุรุอุปัจจาจาริเยสัพพังเมโตสังฆมาทาเมพันเตวันตาเมกัมมาทานังสัพพังเมโตสังฆมาทาเมปันเตวันตามิอาราเมปัตตสิมายังสัพพังเมโตสังฆมาทาเมปันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพะทานเนตุปฏิทิตาสาริรัตตุมหาโพธิพุทธรูปังสักการังสัตตานาคาโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกจัมโปติเปรังกาติเปสาริรัตตุโยเกสาธาตุโยอาลาหันตาธาตุโยเจติยังกันดากุตินจตุราสิติสหัสเสธัมมกันเตสัพเพสัมปาทาเจติยังหังวันตามิสัพพะโสสาธุวันตามิปันเตสัพพังอาปาลาดังกามาดาเมปันเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังดาตปังสาธุสาธุอนุโมตามิอะภิวาตะนะสีลิสะนิจจังบุตตาปัจจายิโนยัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุบัดนี้พระภาวนาจารย์พระมหาธีราจารย์ได้นั่งปรกอธิษฐานจิตหลวงพ่อพระครูวินัยสารโสพิษเจ้าคณะตำบลสันไซน้อยสันพระเนตร
ได้นำพระสังฆเจ้าเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันอบรมสมโภชเสกซ่อมย้อมยกยังพระพุทธรูปเจ้าสำหรับการเทศนาธรรมในคืนนี้3ผูกที่1คือปรมีปัญจันทร์พระครูวินัยสารโสภิตผูกท่วน2ปฐมสัมโพธิกถาหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์ศิลสังวรรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดสันไซมูลผูกท่วน3พุทธาพิเศษเฮียกยานพระครูบาชัยวิทย์ธรรมราโตวัดตะตุ่มใส่เบิก2คณะที่1คือคณะวัดสันไซมูลใส่เบิก5รูปคณะที่2คณะวัดสันสลีเมตตาใส่เบิก5รูปในวันพรุ่งนี้เจ้าเวลาประมาณตี4 9 นาทีก็จะได้นิมนต์พระคุณเจ้าแห่มคำรบ1เวลาตี4ป่ายจะได้ปูจาเตียนโสรสยานจะได้สูตรธรรมจักรกับปวัตนสูตรแล้วก็สูตรเบิกพระเนตรสูตรเบิกพระเนตรจบแล้วจะได้ดับเตียนชัยถวายเข้ามัทุปายาเสร็จแล้วจะได้ถือโอกาสสุมาควตาลและโอกาสเวียนตาลถวายเสนาสนะสิ่งก่อสร้างดังนั้นพรุ่งนี้ก็จะมีวัดสันไซมูลวัดสันสลีวัดตะตุ่มวัดแม่ขาวสันไซมูล2รูปและตะตุ่ม2รูปวัดสันพระเนตรวัดสันสลีพระเจดีย์แม่ย่อยบ้านโจวัดแม่โจวัดประเดือวัดหัวดงดังนี้เป็นต้นในเวลาตี4ป่ายในวันพรุ่งมะเจ้าตลอดทั้งคืนก็จะมีการสวดเบิกและการเทศธรรมสลับไปและก็การกลเข้ามัทุปายาบัดนี้พระสังฆเจ้าเมตตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอนิมนต์พระภาวนาจารย์ทั้ง3รูปและรวมถึงหลวงพ่อพระครูวินัยสารโสภิตได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ถวายขึ้นที่พุทธรูปเจ้าและโปรยข้าวตอกดอกไม้กองประจำการรอสัญญาณหมู่แห่ประจำที่นิมนต์ครูบาอาจารย์ครูบาเจ้าเมืองอินเป็นต้นหลวงพ่อวัดเมืองขอนหลวงพ่อวัดสันไซมูลวัดสันสลีประพรมน้ำพระพุทธมนต์และโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่พระเจ้าหลวงนิมนต์พระครูบาชัยวิทย์ได้นำพระสงฆ์เจริญจยมงคลคาถาแห่กองขึ้นเนอจายันโตโพ โพ ธิ ธิยามุเรสักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจัย สาธุ ตุจยา สาธุ สาธุ เสปัตาวิปุคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอัคคปะโตปะโมทัตติสุนักตังสุมังกลังสุปปะตังสุทิตังสุขโน โสโม โหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปัฏฐกินังกายกัมมังวาจากัมมังปัฏฐกินังปัฏฐกินังมโนกัมมัง ปานิเทเต เต ปั ปั ฏ ฏ ฐ ฐ กิ กิ นา นาปัฏฐกินานิกาตวานาลาพันตันเตปัฏฐกิเน สาธุเป็นมงคลอย่างยิ่งต่อจากนี้ไปจะได้ประเคนถวายจตุปัจจัยเครื่องทายธรรมอันดับแรกในเบื้องต้นประเคนกันพระพุทธด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชาขอเรียนเชิญท่านแม่ชีพจนาพรวิศรีวรพัฒน์รัตนมหาอุบาสิกาประธานเจ้าภาพน้อมนำถวายกันพระพุทธด้านหน้าพระพุทธปฏิมากรถวายเป็นพุทธบูชาในลำดับที่1เชิญท่านแม่ชีพจนาพรครับที่หลวงปู่ท่านพระครูวรธรรมาภิรมย์ครูบาเจ้าเมืองอินเชิญท่านนายกนาทีดำรงท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันไซหลวงถวายที่หลวงปู่ครูบาเมืองอินด้านหน้าตู้เทียนชัยจากนั้นถวายหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอวัดเมืองขอนนั่งปรกด้านหน้าเชิญคุณจำรัดคุณเรือนมูลคันธรสไปถวายที่หลวงพ่อวัดเมืองขอนนั่งปรกอยู่ที่ราชวัตรในมุมด้านหน้าพระพุทธรูปเชิญคุณจำรัดคุณเรือนมูลคันธรสครับและที่หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอวัดสันไซมูลนั่งปรกอีกรูปหนึ่ง
เชิญท่านร้อยตำรวจเอกวิชัยคุณไคจือฟูปิงได้ถวายที่หลวงพ่อวัดสันไซมูลเดี๋ยวเชิญเลยครับท่านร้อยตำรวจเอกวิชัยคุณไคจือถวายหลวงพ่อวัดสันไซมูลคุณจำรัดคุณเรือนมูลคันหรถเข้าไปที่หลวงพ่อวัดเมืองขอนนั่งตั้งหน้าจากนั้นจะประกาศชื่อเจ้าภาพสังฆทานถ้าท่านใดมาก็ลุกไปประเคนท่านใดบ่มาก็บ่เป็นอย่างเน้อแถมประกาศหนึ่งในวันที่27เขาจะบ่ได้อ่านชื่อนะครับเขาจะได้ประกาศ27ตัวเจ้ามี100 ป่ายจะได้ประกาศถ้าเป็นเจ้าภาพได้ประเคนถวายวันนี้จะประกาศเลยเน้อดังต่อไปนี้ครับคุณอาทิตย์คุณจินตพรผู้ภัยจิตกุลถ้ามาลุกเลยนะครับถึงก่อนประเคนก่อนประเคนเสร็จกับที่รับรองในเจ้าหน้าที่จะบอกให้ว่าประเคนรูปไหนพ่อมูลเก่งกาดคุณมาลินีศรีดาวเรืองคุณลำดวนคำแสนคุณลัคนาปันวิชัยคุณวลัยพันธ์โยธาราชแม่เป็งเขียวมาคุณสุดสายเอี่ยมสะอาดออกประตูข้างเข้าไปตั้งหน้าเลยเนอคุณบัวแก้วกำใจคุณจรัญคุณสุนีสุภาษีครอบครัวคุณพัชราพรเรืองวิริยะนันท์คุณพันนีคละภูท่านอาจารย์พระครูวินัยทรอธิราชขันติพโลคุณกิษณาพิงขยางกูลพ่อหลวงอินสอนแม่หลวงแสงจันทร์บุญธรรมคุณดัชนีฟาเทลเลนิโคคุณนำภัยโยธาราชคุณสุพินศักดิ์รุ่งพงษากุลคุณประภัยพองศรีคุณแม่จันเปงอินปันท่านร้อยตรีพิชัยทับพุ่มคุณกนกวันสุวรรณรีคุณกำพลคุณพันลัดจอมปินทองคุณวันดีจำปาคุณพิมพ์ทองไคโตะคุณศรีธรคุณแสงล่าทุงยูคุณสุภาวดีคาวาคามิคุณประมวลคุณยุพินมอนศรีเข้าไปเลยเนอเข้าไปตะกางนี่ก็ได้เพราะมีตู้เจ้าตั้งหลังอยู่คุณสรัญญาสุภางามแม่จันตาจันดีคุณวนิดายอแสนปนานอินสมเตปินปอดสำราญแม่จันดีโยธาราคุณยุพินเก่งกาจคุณอนันต์คุณวันดีอุทราคุณประเสริฐคุณนำพันธ์ดวงสร้อยคุณบุญเทียนจุฑาจันทร์คุณเกรียงศักดิ์คุณทันธนัทคำฟูร้อยตำรวจเอกพรศักดิ์คุณประนอมพรหมสุวรรณดีแม่ติ๊บจำปาผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติอินตวงศ์คุณเล็กคุณอุไรคำฟูแม่นวลสุทธกูลพ่อหลวงลุงรัตน์แม่หลวงศิริพรหมจารีคุณบัวคำคุณยศยิ่งคุณทวีคุณวลัยติ๊บแก้วคุณจุนบำรุงคุณอำนวยแทนกลางคุณแม่จันสมจินโนตันพ่อเชิดเกียรติแม่จันฉายชัยมั่นคุณสมบงคุณพองศรีจอมมูลคุณชำนาญคุณอำภาคัดเที่ยงคุณบุญธรรมคุณกุลชลินสุเพชรีป้อสุชาติแม่โสพินปัญญาตวนท่านคุณชัดชาญคุณชลิดาเอกชัยพัฒนกุลคุณอนันต์คุณบันดีอุทราคุณจันตาคุณสำอางศรีดาวเรืองคุณบุญเลิศคุณคำมูลแสนคำคุณนพพรโอวาทสารคุณสราณีคันทวังอันนี้คือชื่อเจ้าภาพสังฆทานและสำหรับคนที่ได้ฮับเป็นเจ้าภาพ1 ปันภัยรู้ตัวว่าฮับเป็นเจ้าภาพสำหรับ 1,000 บาทชื่อละเนอเพราะมีหลายดังนั้นใครรับเป็นเจ้าภาพ 1,000 ไว้เกณฑ์เลยพ่อเดมอบปฏิกระตรงนี้นะครับขอบคุณเจ้าภาพนะครับแม่เข้าไปเลยท่านใดที่ยังไม่ได้ประเคนตรงเข้าไปได้เลยแม่เชิญเลยขอบคุณเจ้าภาพนะชุดละ 1,000 ใครรับเป็นเจ้าภาพไว้ยังไม่ได้ประเคนมาประเคนวันนี้ใครตกหล่นวันที่27เนอบอกกันเนอไอ้แม่ยังมาได้เกณฑ์อีนะ27ปนเนอรอแห่งกรรมบ้านก็ตี4ผู้มาเจ้าเจอกัน4 กึ่งก็ได้ค่อยมาประเคนถวายครบหรือยังปอนั้นประเคนเลยผู้จัดเคนเลยครบถ้วนแล้วตั้งใจรับพรในส่วนของภาคกลางคืนนี้ก่อนหยาดน้ำพร้อมกันนะครับเน้อยะถาวาลิวหาปุระปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาติโยเววาจันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภาลังรัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยเตสัสสะตุขโลกภยาเวลาโสกาจันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาทิวินาศสันตุเสสัตตัวจยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวเดียจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวันตุสาภมังกาลังลาตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสัทธาสุทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังลาขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสสัทธาสุทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังกาลังลาตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสัทธาสุทิภาวันตุเต สาธุอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิศรัทธาเฮายังนั่งประจำที่ก็เดี๋ยวหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอวัดสันไซมูลจะแสดงธรรมก่อนแสดงธรรมผูกปฐมะจบคณะสวดเบิกสันไซมูลจะลวดใส่เบิกดังนั้นตอนนี้ขโยมโชเฟอร์คนขับรถพระคุณเจ้าในวัดต่างๆรับทายทานเก็บก่อนนะครับเนสำหรับพระคุณเจ้าที่จะจำวัดจะนอนที่วัดสันขยอมนิมนต์ที่กุฏิรับรองตั้งในวัดวันพรุ่งนี้ก็ร้องลูกประมาณตีสี่นิมนต์ตีสี่ป่ายตีสี่ป่ายก็จะได้เมตตาตีสี่ไปป่ายก็ได้ผู้บาอาจารย์จะได้พักผ่อนเพราะว่าคืนนี้จะฟังธรรมถึง3ผูกและใส่เบิกถึง2คณะดังนั้นตอนนี้พระคุณเจ้าแต่ละรูปแต่ละวัดได้ไปพักผ่อนขยมโชเฟอร์รับทายทานกระเดียวศรัทธาเขาลวดฟังธรรมเลยนะครับเพราะว่าหลวงพ่อวัดสันไซมูลจะได้ลวดเตะธรรมและคณะไซเบิกสันไซมูลจะขึ้นก่อนหลังจากที่เตะธรรมปฐมะสัมโพธิกถาจบนะครับขโยมพระคุณเจ้ามารับทายทานก่อนเนอกราบในเมตตาหลวงพ่อวัดเมืองขอนนะครับคณะสงฆ์ที่จะจำวัดจะนอนที่วัดสันขยอมในมณฑกุฏิรับรองถ้าหากวันพรุ่งนี้เจ้าจะมาใหม่ก็สัก4 โมงป่ายตี4ป่ายนะครับตี4ไปป่ายนิมนต์เมตตาประมาณ4 โมงป่ายผู้มาเจ้านะครับ
ศรัทธาสันขยอมห้ามปิกเนอวันพรุ่งนี้เปิดไข่ตาพระเจ้าเนอนั่งเต็มนี่เป็นวัดเฮืองวะไข่ตาพระเจ้าเนอเขินกับเก้าอี้วัดจังห่างเนอต้องนั่งเต็มขอบคุณพระคุณเจ้ากราบในปรมีครูบาเมืองอินได้เมตตานะครับเนอปีนี้90ยังแข็งแรงเหมือนเดิมครูบาเจ้าเฮาคณะแม่บ้านช่วยเก็บแก้วน้ำดื่มแก้วกาแฟไปเก็บให้เรียบร้อยเลยเนอจะได้เก็บแก้วน้ำแก้วชาเอาไปไว้ไปตี้ขวดน้ำผู้นี้ก็เอามาตั้งใหม่นิมนต์หลวงพ่อตนประครูพิพัฒน์ศิลสังวรเทียบอาจสงฆ์อันจะได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนาผูกที่กองกองหมู่แห่ลงเพลงลงกองลงกองเนอบัดนี้จะฟังธรรมผูกแรกในปรมีธรรมให้หลวงพ่อตนประครูพิพัฒน์ศิลสังวรรองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดสันไซมูลจะเมตตาเทศนาธรรมผูกที่ปัทมสัมโพธิกถาบอกกล่าวเรื่องราวพุทธประวัติอันพระพุทธเจ้าประสูติยังสวนลุมพินีวันสาระวโนทยานระหว่างกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะพระราชโอรสในพระเจ้าสุโธธนะพระนางสิริมหามายาเทวีจากนั้นจึงได้จำเริญวัยใหญ่ขึ้นได้อภิเษกกับพระนางยโสธราพิมพาและได้เสด็จออกพิเนศกรมหนีออกบวชในราตรีนั้นลวดได้ผนวดทรงเครื่องอย่างนักบวชและปั้มเป่งภาวนาจนได้มีชัยชนะเหนือพระยามารได้นั่งเต้นแก้วเป็นพระแล้วได้มาโพธิสัตว์โลกทั้งมวลได้เอาธรรมคำสอนได้มาเผยแผ่สัจธรรมแก่มนุษย์ชนคนเทวดาทั้งหลายเพื่อได้โป้นข้ามโอคะวัฏสงสารเพื่อได้ถึงพระนิพพานอันเป็นปริปนทุกข์อันบรรลุจักเท่าบรรลุจักตายคือว่าพระนิพพานธรรมเจ้าอันประเสริฐดังนั้นบัดนี้หลวงพ่อพระครูพิพัฒน์ศิลสังวรได้เมตตานั่งเทียบธรรมะเจิญเทวดาหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลได้มาผสมจุ่มนุมกันสโมสรสันนิบาตได้เข้ามาฟังธรรมแห่งพระพุทธเจ้าในอาวาสอารามแห่งวัดสันขยอมอันเป็นฐานันตรวิเศษอันวัดธรรมแห่งพระพุทธเจ้าอาทิกัลยาณังมีความไพเราะในเบื้องต้นมัชเชกัลยาณังมีความไพเราะในท่ามกลางปริโยสานกัลยาณังมีความไพเราะในที่สุดไหวพระสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสวากขาโตหากพระพุทธเจ้านั้นเทศนาตั้งไว้ดีนักพระธรรมเทศนาดวงผาเสดดีงามล้ำเลิศเป็นอาวาสคำสอนแห่งพระชินวรอันพระสงฆ์จะได้เผยแผ่ธรรมเพื่อถึงแก่พุทธบริษัททั้งหลายทั้งมวลนะครับเนอ
บัดนี้จะได้จุดเตียนส่องธรรมปูจาซึ่งพระธรรมจะได้ขอเรียนเชิญแม่วิภาดาธนะมลิมาศจากนางเหลียวไปตามเตียนส่องธรรมด้านหน้าอาจสงฆ์ปูจาธรรมเชิญแม่วิภาดาจุดเทียนนะครับเน้อศรัทธาประนมมือขยับไปอยู่นั่งตั้งในตั้งจิตเพื่อเป็นสมาธิตั้งใจประนมมือน้อมไว้เพื่อจะฟังธรรมผูกที่หนึ่งแล้วแม่มิพาดาจุดเทียนน้ำมนต์ด้านหน้าธรรมาสอาจสงฆ์คุณแม่บ้านนางเหลียวเป็นรัตนอุบาสิกามาร่วมฟังธรรมมาช่วยกันดังนั้นศรัทธาตั้งใจบัดนี้อันว่าผูกที่หนึ่งปัตธรรมสัมโพธิกถาปฐมสมโพธิอันจะได้สมโพธิพุทธรูปเจ้าพระยาวัสวติมานขึ้นขี่คอจ้างคิริเมฆผจญพระยุหะไพร่พลเสนามานเนรมิตมือได้ปันเบื้องถือสัพอาวุธเครื่องฆ่าเข้าผจญพระพุทธเจ้ายามนั้นพระเจ้าจึงมีชัยชนะเหนือพระยามารบัดนี้แม่วิภาดาจุดเทียนเรียบร้อยอ่านว่าจะเปลี่ยนเตียนส่องธรรมปูจาซึ่งพระธรรมขอปูจาธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งใจฟังธรรมโดยพร้อมกันต่อไปเนอมหาพรหมเลยตนองค์แอนปราบต้องแตนกระดานตองทำได้ดีท้าทอเป็นกองแห่งนักปราชญ์ศรัทธาผู้ขาตั้งหลายก็ขอยออภิวาทวันตายกหัตถาใส่เกลาขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมธัมโมธรรมังอนุกรรมปิมังปะจังอรัธนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังอันว่าคานามาเมก็ขับไว้พุทธคุณดังธรรมะคุณดังสังฆคุณดังตนมีคุณอันมากนักแลนะกิละดังโลมานิศรัทธาอันว่าสัมปัญญูพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเกาติโลกาได้ทารัตพระญาสัพพัญญูตัญญาณโพธิสงสารโลกไตฮือเขาได้เจยบานโซเนลาปานเบียงแก้วเป็นตีแล้วคะเสมใจเมื่อนานไก่แต่ก่อนนับบ่พรลายวาสาได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละก็ยังได้ฮือมหาทานอันมากนักแล้วก็หนีออกไปบวชเป็นละสีอยู่ป่าหิมมาปานได้สละตานลูกเต่าและนางหน่อเนาเทวิตินันแผ่นดินก็มาสนันวันไหวไปมากวนนางหัวปองสะยองโคนลูกก็มีวันนั้นแหละกันว่าเจ้าจุติตายจากเมืองคนก่อนได้เอาตนเมื่อเกิดจันฟ้าเลิศตุสิตาก็มีวันนั้นแหละนะที่นั้นเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมตั้งหลายอันตั้งอยู่ในหมื่นโลกจักรวาลก็มาผสมจุ่มนุมกันอันมีเต้ามหาพรหมเป็นเก่าเป็นประธานก็ปากันไปสู่เศตุวิมานผาศาสตร์แห่งมหาปุริสาเจ้าแล้วก็ปากันไปนบพบยำก็กล่าวอัมกลัตนาดังนี้สัมปติสังวิทาปาละมิโยอาเสสะโตทานาทาเนนะอัตตโนสัมโพธิป่าปุนันติสติมหาสัพพุริสาเจ้าตนมีเปลี่ยนมากนัก
ส่วนตาหน้าป่าละมีทำ30 ตัดก็ได้ปั้มเปงแล้วอันหนึ่งเจ้ากูไก่ฮือได้เป็นที่จังที่เปิ้งแก่โลกทั้งสามผู้ฆ่าตั้งหลายขออาราธนาลงเมื่อเกิดโลกไตรสงสารได้ปกเป่าขานบอกเราฮือสัตว์โลกหนุ่มเทาฮือได้ตื่นได้มาดูดกินน้ำใจไขฮือจื่นบ่หูแก่เทาจะลาเกิดว่าอมตะมหาเนรบาลขอเจ้ากูจกลงเมื่อเกิดเมืองคนนั่นเตอที่นั้นมหาสัพพุริสาเจ้าก็มาพิจารณาเล่าเล็งญาณยังอาการต่างๆนานาอันจักลงมาเกิดว่าจักประเสริฐเพียงใดมีตนว่าสัมปติสมฤทธิเป็นดีมีเข้าของคนตั้งหลายบรรลุพิษบรรลุเถียงกันพิษจากกรรมเวรตั้งหาอันหนึ่งจุมปูตีบก็มีโคนฝนหลังตกชูจุ่มเย็นบ้านเมืองจำเริญโดยเข้าของโภชนะอาหารบ้านน้อยเมืองใหญ่ก็หากเต็มไปด้วยคนและแม่ไก่ล่าเติงกันแหละนาอันหนึ่งก็มาเล็งดูยังขกุลพ่อแม่แห่งตนอันจัดลงมาเกิดนั้นจักบัวหรือมวลดีประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิประการหนึ่งอายุแห่งคนตั้งหลายหากว่ายืนยาวตั้ง100 ปีถึง100,000 ปีดังอันพระพุทธเจ้าก็บ่มาเกิดแลโดยเหตุอันนั้นจาผู้มีพญาเปิงรู้ดังนี้เตอในเมื่อพระมีคนอายุยืนยาวมากนักแลดังอันปาปกรรมแห่งคนตั้งหลายมีแน่นหนาแม้นว่ารู้สัจธรรมตั้งสี่แจงนักเขาก็บ่สลดใจสังเวชใจเต้ามัวเมาอยู่ในกามกิเลสตัณหาเหตุว่าจะลาเปียทิมรณาบ่พากฏแก่คนตั้งหลายเตื้อเปื้ออันแลแม้นว่าพระพุทธเจ้าจักสำแดงยังอริยสัจธรรมตั้งสี่ดังอันเขาก็บ่เข้าใจยังสงสัยว่าอันใดเป็นอนิจจังอันใดเป็นทุกขังเป็นอนัตตานิจจาเหตุว่าอายุเขายืนยาวบรรลุแก่เท่าจะลาทุกขังก็บ่พากฏแก่เขาสักเตื้อเพื่ออันแลเหตุดังอันพระพุทธเจ้าจักลงมาเกิดก็จักแลงดูอาการต่างๆนานาแห่งแม่ตนว่ากันลงมาปฏิสนธิกำเนิดได้10 เดือนมรบวนแล้วกันว่าผสูตรออกมาได้7 วันผู้เป็นแม่แห่งตนก็จักตายไปดังอันแลพระพุทธเจ้าก็ได้รู้อาการแม่ตนดังนี้แล้วก็ได้ถึงสภาวะแก่คนตั้งหลายดังนี้เหตุดังอันจริงลงมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วการว่าพิจารณาได้รู้ยังอาการต่างๆดังนี้แล้วจริงรับกรรมปฏิญาณแห่งเทพไตรตั้งหลายก็มีแลที่นั้นเทพไตรตั้งหลายรู้ว่าเจ้ารับเอากรรมอาราธนาก็ปากันอำราเกินสู่ยังที่อยู่ไผ่มันก็มีหั่นแหละนะที่นั้นมหาสัตว์เจ้าก็จุติจากจันฟ้าลงมาโลกลาเมืองโคนเอาปฏิโสนกำเนิดในท้องแห่งนางพาเสดสลีมายาอักกะเตวีแห่งสลีสุโธธนะมหาราชก็มีวันนั้นแลสาเตวีอันว่านางสลีมหามายาหน่อยนาฏได้ฝันประหลาดยามค่อนลุ่งได้นุ่งพุงฟันหันยังจากเปลือกแก้วนางก็ได้ตะลงกัปปะแล้วได้10 เดือนก็ได้พาสูตรปุตตาในพระนาป่าใหญ่ลุมพินีในวันวิสาขามาสหากเป็นวันเพ็งพุธว่าอันยามเมื่อมหาสัตว์เจ้านั้นก็มีเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมยมมาลาดตั้งหลายก็ปากันมาไหว้นกคบยามปูจาเฝ้ารักษาอยู่บ่ขาดที่นั้นพญาสลีสุโธธนะผู้เป็นป้อก็คือมโหราจารย์ใส่ชื่อขนานมหาสัตว์ว่าสิทธัตถะกุมารก็มีวันนั้นแลลำดับนั้นไปปานานับอ่านได้7 วันนางสลีมหามายาอันเป็นมารดาหน่อเจ้าก็ได้เข้าสู่มรณากันว่าหน่อพุทธาที่ไหวอายุได้16 ปีก็ได้เสวยราชสัมปติเป็นพญาและได้อุตสาราชพิเศษกำนางยโสธราก็มีหั่นแหละนาเอกติวสังยังมีในวันหนึ่งไซปฏิไหวก่อนสิทธัตถะกุมารเสด็จไปสู่สวนอุทยานดอกไม้
ก็ไปหันปะใส่เตวตูดตังสีอันมีอยู่ตามที่ต่างเตียวคือว่าคนแก่คนเจ็บและนักบวชกันว่ามาสู่ยังที่อยู่แห่งตนแล้วกันว่ากลางคืนมาลอดก็มาเกิดใจตอดไปมาพิจารณาทวนทีก็หันตีตามธรรมว่าคนหนาหนำมาเกิดมีทุกข์ไม่เดือดเป็นไม้เกิดแก่เจ็บตายพัดภาคบ่พ้นจากสงสารตะลงทุกงานบุญใหญ่ก็ซ้ำมหารใส่นางสนมอันนอนผารมรับอยู่บ่อาจรู้คิงตนมีอาการต่างๆนานาก็มีใจสังเวชใจพิจารณาไปทวนทีก็หันเป็นที่กองทุกตังมวลก็หันมาสมควรนักโสดที่จะออกไปบวชปั้มเป็งธรรมจิงไข่กำโอกาสกับสันนะอามาตย์บ่จ้าว่าคือได้ห้างมากันทกะแล้วก็ผาลบว่าจักไปบวชแหละนาอัฐรติยากันกลางคืนมาลอดนางน้อยนาฏยะโสตลาก็ผ่าสูตรบุตรตาหนอเน่ามหาสัพพุริสเจ้ากับกันดิ่งใจว่ากันกูเจ้าไปดูยังลูกกูก็ดีก็ว่าบ่ดีดังอันขีญ่าว่ากูไปหันยังลูกน้อยแต่นางยอดสร้อยสะโถยะโสทลาก็เต้าว่าเอาเชือกมาผูกคอดังเอาปอมาสุกศอกดังเอาปอกมาซุบตีนขี่ยานจักไปบวชนั้นก็หากว่ายากนักหนาอุปมาดังลาหูมากั้งบังบนพระจันทร์อันแจ้งไปตัวโลกาและอุปมาสันใดดังอันแหละนาการว่าลัตติยามาค่อนลุ่งเจ้าก็มุ่งบ่จ้าเคลื่อนขี่ม้าตัวอาสนะอามาตตัวไปเถิงน้ำใสแม่กวางมีชื่ออ้างอโนมาก็โป่งพระโมลีถือบวชแล้วอยู่ใดบวชเมื่ออายุได้29 ปีเป็นฤาษีอยู่ป่าอรัญญาในอาสาฬหะบุญนมีก็มีหั่นแหละนาอันหนึ่งมหาสัจเจ้าก็ได้ฝันอัศจรรย์หลายหลากฝันว่ามีหนอนมากหัวดำนำน้ำเป็นหมูมาไต่ตูจีนอยู่มะยาบคันว่ามีพระบาบินมาอาหารฝันหันว่ามีนกพระผาบินมาตั้งทิศาตั้งสีมาอยู่ที่ใกล้จะจิ่มไก่นบน้อมไหวลำลายได้6 วาสายามนั้นนางสุจาดาได้นำเอาเข้ามาทุปายาตมาถวายเป็นตาลในวันออก15 ค่ำเดือนวิสาขาเจ้าก็ได้สรรเข้ามาทุปายาตแล้วก็สัจจะอธิษฐานลอยตะไหลคำสู่ลงแม่น้ำเนรัญจะลากันว่า
ก็นานเท่าไรมันก็มีใจเราเพิ่มเติมมาสักเจ้าว่าสิทธัตถมาดีไปบวชว่าคือได้เป็นพระพุทธเจ้าวันนั้นพูดต่อไปตามมามานั้นได้พบว่าสานานักก็เบื่อหน่ายก็ได้รับงานสักเตื้อแต่บางทีก็จะได้ถึงสังใจจ้าบางอันสามีไปสามีแล้วก็มีที่มานับแต่เจ้ามันก็ได้รู้และหายากสักเท่าไหร่ละว่าท่านมีแต่เดียวมาการเสนามาก็กล่าวว่าราศีพระพระว่าเดียวใช่แค่ที่ก่อนอะไรถ้าถึงดีไปลงมาแต่ก็ตั้งแต่วันก็มาต่อโอ้ได้นะอาพุทธไทยมันเลิกกายอย่างไรจ้าหนึ่งงานเสนามานันโกก็มีทักษะหลายทางอย่าได้ตามแจ้ยืนอันควันพืชสมิงตัวมากนักอย่างนามายามาหนาวนาเสนามาตำลางเป็นขบวนยาวไปมีของพระชักวาลเป็นแดนไปโคก็ได้เขาเสียหมายต่างกฎหมายชักไป เมื่อกี้ผมลองขอแล้วเสียบใหม่แล้วทีนี้มันใหม่ที่มันขึ้นมาว่าไอ้นี่ใช่ปะไอ้ที่ขวาล่างให้กดโอเคอ่ะมันกดไม่ได้มันค้างแต่ตรงอื่นกดได้หมดนะแค่ไอ้ตรงนั้นอ่ะที่กดไม่ได้อ่ะผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรตอนเนี้ยแต่ที่ไปดูไม้ไหมไอ้มันไม่ใช่เป็นที่มันไม่ใช่เป็นที่ของเขามันเป็นที่สายเราไม่รับเครื่องของเราอ่ะ เห็นปะครับเสียงไม่ขึ้นเห็นปะกดโอเคแล้วนะโอเคแล้วไงต่อก ดไม่ติดมันไม่ติดกดเลยไม่ติดเลย ต่อแล้วเสียบใหม่ดิ เนี่ยเห็นปะ ทำไมถึงกดไม่ติด ไม่รู้แต่กดอย่างอื่นออกหมด แล้วไปถอดทำไมตรงนั้นอ่ะ ตรงไหน แล้วมึงถอดทำไมตอนแรก โอ้ย อัมโหปนัสมาราอาณาสัพพโตปริภะตัมมาละทุเออันตะเสื่อมเข้ามาตั้งต่อทรัพย์กับกายเป็นดอกไม้มาพระเจ้าพระเจ้าแลส่วนว่าปัญญามันทั้งหลายกับรับปริวารอันยายยอกอยู่ในเรื่องนั้นพระพุทธเจ้านั่งอยู่กลางดอกบัวที่มีถูกชับแปะทองอุปมาเป็นหลักการจะสีตัวอาอันก็ได้ขีดข่าวเสียงานมันสักอันแต่ที่นั้นพระพุทธเจ้าตัดสินใจว่าทางนี้ยิ่งว่าภูมิควรได้เป็นพระพุทธเจ้าสักนี้ก็ด้วยปาตมีแต่ปาหลังทุกข์ว่าหาสิยังปามี30รับได้ปาเมื่อก่อนได้เป็นญาติสัตว์รักก็ได้เลื่อนหาทางอันใหญ่คือว่าได้เลื่อนเมียเป็นตาได้โมกข่าวเกิดเทวพุทธเทว
วิญญาณของนางเนื่องจากก็มีนางหนุ่มเน่าหาหน้าผู้เริ่มมีผู้ปัญญามากนากว่านางผู้อยู่ออกจากคนนี้มาแล้วนางนั้นก็กล่าวว่าดังนี้ดูกระเจ้าคนผู้มีผู้สมภารนับอันว่านับอย่างทำจากไรมีมาจากผู้ไรดีเจ้าจับตกนางหัวแห่งผู้ฆ่าแต่ที่ดีคิดว่าเจ้าใส่ผู้ดังอันคอข้าพยักแสดงรู้และหนังจะแลว่าอันแล้วนางก็ละดีก็สัพพะวิทยังเอาไว้หัวในผู้ดังอันรัตนาในกาลยังดีมากคือว่าที่ฝ่ายของนางนั้นก็มีน้ำไหลออกมามากนักเป็นตามแม่น้ำคงคาว่าใหญ่วิหิตก็ใส่สามาเต้าปูดอยก็กิ้งมาตามน้ำสัจจัดก็อยู่มาหลายเพื่อได้เต้าโมกโคกหายตายเชี่ยงแลส่วนพระจักรยามาก่อนนั้นก็ตายงานสักดินอยู่ท่านแต่นาที่นั้นยามาผู้ใจมาก็สั่งนักข่าวก็ตายที่ผ่านตายมาไกลแล้วก็ต้องร้องเป็นเที่ยงวะเจ้าแล้วกล่าวว่าทั้งโมเตวิสานักโมบริสัทธมังเตว่ากัมมิท่านนี้คือที่เวทุกวันสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ทุกวันวันวันโยตินาทีเมติติโสติตาวสมิตามีข้าแต่เจ้าผู้โดยมีผู้สมบัตินักเจ้าได้รับรู้ยังผู้เป็นผู้แห่งโลกสงสารโพธิเอกสงานอันอย่างน่าตามัวเป็นต้นว่าที่สมาธิมาสัพพะมังเตวทุกขมาเทวดามามัจจุมาสัพพะมาตัมมาเจ้าก็กล่าวแท้และเจ้าก็ได้กล่าวโอ้ลูกโอนยังไม่นับอันใหญ่มีต้นว่าการมันโลภะโภคะนี้การฆ่าวิชาโภคะทั้งหลายที่เชื่อมาแต่นาแล้วปัญญามาทั้งหลายขอรวยพระมีความเสนามาต่อปากไว้โลกโลกยำพระองค์ทำเป็นเจ้าแล้วก็จะทำเลยจะทำตามไปอย่างที่อยู่มันก็มีทัศมิคะเนในขณะยามนั้นกันว่าปัญญามาปราบเอาปราบเศร้าดีก็แล้วต่างอันลังสิโกอันว่ารัศมีแห่งพระพุทธเจ้ากาลุ่งเรืองมากนักแลเป็นดังกงจักแก้วมีวันนะงามไปทั่วโลกไทยเมืองโคนรอดไปโคนจันฟ้าขอบจักรวาลไข่จุติก็มีวันนั้นแลที่นั้นเทวบุตรเทวดาอินทราพรหมทั้งหลายก็พบเป่าเดือนกันหมู่ฮือปากันมาสู่พระศรัทธาเอาของปูจามีต้นว่าเจ้าตุงดอกไม้ของหอมน้ำมันทิพย์สักกะละปูจามหาสัจเจ้าแล้วก็กล่าวพร้อมกันว่าใจยะมังกโลจะโยมังลังหวังโสติพุทธกายังสวัสดิติโยจะโยบัดนี้มหาปุริสะเจ้าได้ปราบแปรแล้วยังหมู่มารสัพพะมารมวลหมู่ก็ป้ายการพระพุทธเจ้าแหละนาที่นั้นเต้าผาญามหาพรหมก็ถือเอาสัตว์มากังพระพุทธเจ้าอินตาเทวดาตั้งหลายก็ปากันเป่าหอยสังดีดพินปูจาพุทธเจ้าก็มีหั่นแลป่าเต้าแต่นั้นเต้าจตุโลกปละตั้งสี่ก็ถือเอาดาบสลีกันใจเฝ้าอยู่ที่สะตั้งสี่แล้วเทวดาตั้งหลายมือโลกจักรวาลโลกัฏฐะตั้งมวลก็ปากันลงการเล่นมหรสพดุริยะโดทีต่างๆนานาตั้งแต่พื้นดินขลาดถึงพรหมโลกพุทธอยู่บ่ขาดสายก็มีวันนั้นแหละในเมื่อพระพุทธเจ้าปราบแปรแล้วยังหมู่มารพระตะลงญาณกันลึกหวาดยังเพนิวาสานุสติญาณะคือว่าจักใดยังพญารู้จังสังจาที่อันได้มาเกิดนั้นเกิดตัดถ่ายไปมัชฌิมายามก็ได้รู้แล้วตั้งแต่แรกเกิดตลาดถึงเตาได้แต้นแก้วและตลัดปัญญาอันเป็นที่ซื้อตื้อซอยได้โป่งลงพญาในปัญญาการตั้งหลายได้16เป็นอาจีนแห่งพระพุทธเจ้าตั้งหลายแลนาได้ละนึกอนุโลมมีต้นว่าอวิชชาจารามรณะได้ล่ำเปิงหันยังปฏิสมุทยะแล้วก็เข้าไปล1 2 3 4 5 6แหลมขนาดล1 2 3 4โอ้ยังจะลวกอ่ะโอ้จะหอนได้เด้ออันบอกพับเสียง7 วันก็มีแลในถาได้นั้นชื่อว่าอนิมิตะเจดีย์ก็หาเป็นพระพุทธเจ้าสัตตาทวน2ก็มีแลในเมื่อพระพุทธเจ้าออกจากตีนั้นแล้วก็มาเนรมิตจงโคมแก้วกายจักรวาลเตียวไปใน7 วัน
จึงได้ชื่อว่าสัตตหะท่วนสามก็มีแลกันพระพุทธเจ้าเสด็จออกจากขโจมแก้วแล้วก็มาอยู่เรือนอันเทวดาหากเนรมิตดื้อแล้วก็มาพิจารณายังทำปิตกะทั้งสามได้ชื่อว่าสัตตหะท่วนสี่ก็มีแลตีนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้พรากจากเรือนแก้วแล้วก็ยังมายังมุจลินตะสละก็บังเกิดเป็นฝนและลมมากนักที่นั้นพญานาคก็มาเลิกเพิงพานพังพานปกงำพระพุทธเจ้าตราบเสี่ยง7 วันจึงได้ว่าสัตตหะท่วนหาก็มีแลทัดนั้นไปแถมเล่าพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปอยู่ยังที่อยู่แทบไม้อาจจะปาละนิโกฏจึงได้ชื่อว่าสัตตหะท่วน6ก็มีแลทัดนั้นไปแถมเล่าพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปอยู่ไม้ราชายตนะคือว่าไม้ม่วงมันตราบได้7 วันจึงได้ชื่อว่าสัตตหะท่วน7ก็มีแลในเมื่อพระพุทธเจ้าได้ทลัดอยู่ได้ทลัดเป็นสัพพญูแล้วก็ได้ยืนอยู่เสี่ยงสัตตหะ7 วันนี้ก็ยังว่าบัดให้สันเข้าเตื้อก็เต้าว่าเสวยวิมุตติสุขสิ่งเดียวจะแลกันว่ามาหลอดสัตตหะท่วน8นั้นยังมีพญาอินตาธิราชได้เอาน้ำช่วยนาและไม้สีฟันมาถวายเป็นตาลทัดนั้นไปแถมเล่าก็มีต้าวจตุโลกับปะละตั้งสี่ถือเอาบาทแก้ว4 ลูกมาถวายเป็นตาลพระกอดิฐานบาท4 ลูกนั้นเพื่อได้เป็นบาทลูกเดียวกันแหละนะทัดนั้นไปแถมเล่าก็ยังมีพ่อกาส่งคนได้เอาเขาสตุก้อนสตุย่อยมายื่นยอถวายเป็นตาลที่นั้นพญาอินตาก็ซ้ำเอาหมากสมอติบมาถวายเป็นตาลเพื่อจะให้ได้สันก่อนเข้าก็มีแหละนาที่นั้นพระพุทธเจ้าจึงได้สันเข้าอันว่าพ่อกาทั้งสองนำมาถวายตาลก็มีวันนั้นแหละนาโสภะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสพญาสัพพัญญูตัญญาณด้วยญาณว่าปอกาทั้งสองนี้หากได้ตั้งอยู่ในสรณะกรมดีแล้วพระก็จึงได้เอามือลูบผมหัว
ได้แสดงธรรมบรมสมโภช ข้าวสีแปลกๆที่มาได้นะมันตัดเต็งสีแปดต้องมีอย่างของผู้ก่อน
ลวงพ่อก็ได้ให้โอวาททำเรื่องของศีลเป็นเรียบร้อยในช่วงเช้าตีสี่หลวงพ่อก็จะได้เมตตาพลิกมาแถมรอบหนึ่งนะครับไหว้สาหลวงพ่อนะครับสำหรับส่วนเบิกนั้นมีอยู่สองคณะที่หนึ่งเป็นคณะของวัดสันไซมูลคณะที่สองนั่นจะตีสองอีกรอบหนึ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์จะได้ประชันกันเสียงใครจะม้วนจะหวานตรงนี้นะนกใครจะดังเนี่ยเบิ้ลฟังเอาเด้อกองลงก่อนเด้อ
โ
มาสามานาอาลานาเดกายาสาเปสาเปเปตาปาลมานาลาปัญญาทุกขังลาเวเน นา
โสลกัมปาริเดวตุกาโตมานาสุปาสานิโลจัพุนนาพุนนาปัจจยากาลจาลาลาลาจิตตังปุปกังลาดิลาคานาลาวิปัสสกังมหาลาวจิรัญญาลาลังสาวิปัสสนาญาลานาอุปาเตตวาลานุโลอุปัญญาลานังปัตตวาลันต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 าลังสัพพัญโยตัญญาลานังสังฆาตังปัญจลวิการัญญาลานังปัตตวาอิตังทุกขังอริยสัจจังตังโคปาริตังทุกขังอริยสัจจังปาริยายังตังโคปาริตังทุกขังลานิโรธกาเมนิปาลปฏิลปตาอริยสัจจังภาเวปริวัตเตนะทวานาสกาเลนะสุวิสุเตนะยะตาพุตังยานาตัสสะนังสัง สังฆาเตนะมะกัญญา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
ญาลเนนะจัตตาริอริยสัจจานิปัสสิตวาลพิจาลพิจานิตัวโหโตโหตัวสะเดวะเกโลเกสะมาลาเกสะพรหมาเกสะสะมานาพรหมานิยาปัจจายาสะเทวมนุสายาอนุตตลังสัมมาสัมพุทธิงอภิสัมพุทโธปัจจายาปาติโสตโตปาราตัสสมิเยวะโพธิปัลลังเกอิมังอุตตานังอุตตาเน
เพสังละกะหากะลังละกะเวสันโตโอโอตุขาจาติละปุณณาปุณณาละกะหากะลังละกะเรละละโตโอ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 งัวโอศิลปุณณาเกหังละกาละกาละกาสิเอเฮสัพพะเตภาลสุขภากากาโกกาโกละละตังละวิสังขะตังละวิสังขะละกะตังละกะตังละกะตังสิตังมัจจกาจักติเอเอเสียงเสียงแสกองเลี้ยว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 กองละกองนะกองเสียงละกองหูกองแสกองเลี้ยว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 นะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแสกองแลตาละกองสื่อเสียงเสียงกองละกองนะกองเสียงละกองหูกองแสกองเลี้ยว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 กองละกองนะกองเสียงละกองหูกองแสฮอนาละฮอนาฮอเสือละฮอเสือฮอเสียงเสียงนะเสียงละเสียงหูเสียงแสกองเลี้ยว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 นะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแสกองแลตาละกองสื่อ
เสียงเอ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 ใส่นามาให้สองนะกองเสียงและกองหูกองแสกองเลี้ยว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 นะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแสกองแลตาละกองสื่อเสียงเอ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 เสียงแซ่หอเสือเสียงนะเสือเสียงแซ่หอเสือเสียงหอนะกะหอนะมาเสือแซ่เสียงนะเสือหอยกองมาละมาเสือแซ่กองมาโอ้เร็วเร็วกองมาละมาเสือเสียงหอกองเดียวละกองเดียวกองหอซื้อเสียงกี่หอเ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 สียงกองมาลาโฮเลี้ยวเสียงกองมาลาโฮเลี้ยวละเสียงกองเอ่ยตาป่วยดังเอ่ยมาเสียงเสือตาป่วยแดงหงแสตาเลี้ยวกองแสหงแสตาเลี้ยวกองแสเสียงเสืองอาแล้วเสียงกองแสงหนังกายปอโอละมีใส่กองอากาละบุญกะละมีใส่โบยโดยจีเอ้ยจีเจียเอ้ยจีมากิรัวดำนี่อามาโจติอาโจจางเอวกวางกะยอกวางเอวกวางกะยอกวางจีเอ้ยจีเจียเอ้ยจีทำนองนี่ล้วนก็เรียกว่ายวนก็เอวบางเอวกวางกะยอกวางเอวกวางกะยอกวางจีเอ้ยจีเจียเอ้ยจีไม่หยอดสักน้อยไม่อ่อยละสักทีละที่ไหนละจักมีละว่าได้ทำนองเอวกวางเอวกวางกะยอกวางจีเอ้ยจีเจียเอ้ยจีเตรียมการให้ดีๆพวกเราจะจีให้ฟังเอวกวางกะยอกวางเอวกวางกะยอกวางจีเอ้ยจีเจียเอ้ยจีถือท้ายให้ดีๆจะได้รูปีไม่เบาบางเอวกวางกะยอกวางเอวกวางกะยอกวางเพ่งยวนเต่านี่เล่าเพ่งยวนเต่านี่เล่าพวกเราก็ลวดวางลงเอวกวางกะยอกวางเอวกวางกะยอกวาง
สอนเก่งกันทาสนสอดไก่ตอมดวงดอกไม้พระโพธิเสียงหิ่งบินออกเข้ายามเมื่อพระศรีท่าเจ้านั่งอยู่ภาวนานามาลาพามาเลนามาเปกว่าปากีภายสันตาสำเนียงเสียงนี้เวียนวิ่งกองเป็นลำลองส่งเสียงยายจมไก่สอนโบสาไรสนสอดเสียวเบนหลอนเกลียวแอวไปมาลาอ่านว่าแม่เพิงและแม่โคเบนพาโบสอดเบอดภายสันตาสำเนียงเสียงดีเบียนวิ่งกองเบนลำลองสอดไปมาไหวสำเนียงลำปูจาพระพุทธเจ้ายามเมื่อนั่งเก้าไม้มิงโปโหทาว่าสำเนียงอันนี้นานิมิตอันนี้นาหากมีมาแต่เก่าปางเมื่อพระพุทธเจ้าดาพายาสัพพัญโยกิเลสาเยื่องสัตตุตัดขาดแล้วสาธิตนังเนื้เต้นแก้วปานลังกาแลนานั่นนายามนั่นนามาลาเทลาโทนอันใจเกียรติงาเจียนจากฟ้าโยนโลมาจากมาโรภาสานาต้นบานแผ่วว่าแต้นแก้วแห่งกุณว่าแต้นแก้วแห่งกุณหากเป็นของเรามาแต่เก้าเต้าดันเจ้าจงไปเนปานว่าแต้นแก้วอันนี้เป็นของมา
มันอยู่แต่ใจใจรวดพิษเถียงพังเอาทายปอว่าเจ้าสิธาตุนี้นอว่าเจ้าสิธาตุนี้นอมากาตามอย่างนี้โดนท่านนี้แก่นโลเต้นแก้วอันนี้นาว่าเต้นแก้วอันนี้นาเป็นของเรามามันเที่ยงกันใครรู้เสียงทางโน้นยามนั้นนายามนั้นนาได้พลมันวางเสียงกองต่างคนต่างร้องว่าเต้นแก้วแห่งพญามารเป็นสักขีพยานสาสุรองนานตัวดองปาทาพยามนั้นนายามนั้นนาอินตาพมไปฟังนี้อยู่บ่ได้ลวดมันละสมเด็จพระติวายอยู่ตนเนืองตนเดียวภายพอแรงเลี้ยวก็บอกหันไปอยู่ไกลยินเปียวอกพาเงาทายย้อนสัญญามพูและนายขาดนานนานบอกเมตตาปูหมัวบางเกียรติจาไก่เถื่อนทองก็ปาขันลำร้องลาไปมาว่าอดเตอนาอดเตอนาอดเตอเจ้าแถมสักคืนหนึ่งเล่าว่าจับได้ป่าเป็นแล้วพุงโมมาลานันนายามนันนาสากุณนาและนกปากเต่าละตั้งละนกละแขกตะวันและไก่กาแก่เขาก็ออกมาสอแสลำลองในกลางเขื่อนทองลำโป่ง
นบอน นกสิ่งหนึ่งก็มาลองลาเราชื่อว่านกเป่าก็มาลอง อยู่ป่าเป่านกต่างหลายก็มาชมเจอนกพ่อเอ๋ยก็มาลอง อยู่ในอยู่ในพรายบอกสิ่งห ห นึ่ นึ่ ง ง เสี เสี ย ย ง ง ว ว อ อน น ว ว อ อน น ก็ ก็ มา มา ร้ ร้ อ อง ง อ อยู่ ยู่ เศร้าโศนเศร้าโศนชื่อว่านกปู่โต ก็มาลองอยู่ในในพรายนกต่างหลายก็มาร้องลำแล้วไก่ผู้แจแก้วก็มาตบปีกแล้วมิดวิ่งลลงก่อนขันเลยเล่ามาเจยใจไก่ขันขันเลยมาเจยใจไก่ไก่โพจงตัวใหญ่ก็มาขันเดือนทองนั้นตัวตองป่าดดอนนั่นนายามนั้นนาเห็นตาพร้อมจากเทียนจอนเนียสะส่วนละแม่เบิงและแมงปูลามเบงบอนบัดนี้นาพาปาโจนปาแพแล้วพาผ่านแพวปามาตาลงราน้ำว่าพระสัทธาตาไหลโลกลาพระเจ้าฟ้ายอดใหญ่ใหญ่ใหญ่เอาสันตาโลกกำพ้นจากโอกา
สิทธิโพโตพระก็นิพพานจมเวโมกพระก็ยังอะไรสันตาโลกโมพระชาติงตังศาสนาเลืองเรือนเราเลิศเจียงจินกวนเราตั้งหลายตันและลังสาสินฟังธรรมเมตตาภาวนาไปใจใจก็เตี้ยงจักได้พันลอเถิงเวียงแก้วยอดมหาเนลปานแลนายังสันตาภากวาภาก็ยังนั่งโยนินั่งโยตินิโมสันตาเลนาวันตาเมปุตังสัพพะเมโตสังฆามาธรรมเมวันเตวันตาเมธัมมังสัพพะเมโตสังฆามาธรรมเมวันเตวันตาเมสังฆังสัพพะเมโตสังฆามาธรรมเมวันเตวันตาเมโกโลโอปาจาราจาริเยสัพพะเมโตสังฆามาธรรมเมวันเตวันตาเมกัมมาทานังสัพพังเมโตสังฆมาทาเมพันเตวันตาเมอาลาเมปาดาสีมายังสัพพังเมโตสังฆมาทาเมพันเตวันตาเมเจติยังสัพพังสัพพดาเนสุปาเตเตตาสาเรราดาตุมหาโพธิงพุทธารูปังสักการังสันดานาคาโลเกเทวาโลเกพรหมโลเกจัมโบเดเปลังกาเลเปสาเดลาดาโตโยเกสาธาโตโยอาราหันตาดาโตโยเจติยังกันทาโกเตจาโตลังเสเตสาหาเสธรรมกันเตสัพเพสัมปาดาเจติยังอาหังวันตามิสัพพะโสสาธุวันตาเมพันเตสัพพังอาบาลานังกามาดาเมพันเตมยากาตังบุญยังสามินาอนุโมเดตาปังสามินากาตังบุญยังไมหังตาตาปังสาธุอนุโมทามิ สำหรับในตอนนี้สวดเบิกชุดที่1นำโดยท่านพระครูปรัตท่านปรัตธนูธรรมทินโนวัดสันไซมุลเป็นผู้นำคณะสงฆ์ได้สวดเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยดังนั้นแล้วเราจะได้มีการถวายเครื่องทยทานแก่พระผู้สวดทั้ง5 รูปดังนั้นขอเรียนเชิญนางบุญศรีสุกาได้ประเคนอย่างเครื่องทยทานขอเรียนเชิญแล้วขอท่านที่2ขอเรียนเชิญนางยุพินโอทากิประเคนรูปที่2ด้านหน้าเลย
ท่านที่สามขอเรียนเชิญแม่ยุพินมหานามท่านที่สี่ขอเรียนเชิญนางรัตดาคำร่าท่านที่ห้าขอเรียนเชิญนางนัชยาดวงแก้วขอเรียนเชิญเจริญพรครับปอนเสร็จสัตว์แล้วอ่านคณะกองตีเนอร์พักไปช่วงหนึ่งนะเอาวันกองตีเนอร์เดี๋ยวฮื้อปอนเรียบร้อยก่อนต่อไปเชิญตั้งใจรับพรเนิ่งยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคปติอิจิตังบาริตังตุมหังกิปะเมวะสมิสัตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะราโสยะถามานิโชติละโสยะถาเปติโยเววัชชันโตสัพพะโลกเวนัสสันโตมาเตปาวะตวันตารายโยสุขิติขายุโกปิวัฏนาสิลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลังอายุวัฏฏโกธานาวัฏโกสิริวัฏโกยัสสะวัฏโกภาราวัฏโกวันนาวัฏโกสุขาวัฏโกหนตุสัพพะตาทุกขาโลกาภยาเวลาโสกาสันโตโจปัทถาวาอันตรายาภิเวนัสสันโตจเตชะสาชยาสิทธิตานังลาภังโสติภาคยังสุขังพาลังสิเลอายุจาวันโนจะโพกังโวติจยาสวาสตาวาสาจะอายุจะชีวาสิทธิภาวันตุเตภวัตุสัพพมังกรังรังคันโตสัพพะเทวตาสัพพะพุทธาโดภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวัตุสัพพะมังกลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวัตุสัพพะมังกันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตสาธุสาธุสาธุในการนี้ได้ฟังสวดเบิกชุดที่หนึ่งเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะดังนั้นแล้วก็จะมีการเนี่ยครั้งว่าเขาประกวดนะพวกตีซีพวกเนี่ยไผ่จงหูผลไผ่ชนะนะเดี๋ยวจะเป็นยกที่สองของวัดสันสีก่อนที่จะสวดเบิกต้องมีการพุทธาภิเษกก่อนนะต้องเตะทำพุทธาภิเษกอย่างผูกหนึ่งดังนั้นในนามพระเจ้าประสงค์คณะสถาวัดสังขยอมขอขอบคุณอนุโมทนากับท่านพระคุณเจ้าวัดสันไสมูลทุกรูปทุกตนทุกองค์ที่ได้มีเมตตามาอนุโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้ดังนั้นแล้วก็ขออนุโมทนากับหลวงพ่อท่านพระครูปรัตท่านปรัตพนูธรรมทินโนในครั้งนี้โดยพร้อมกับคณะสถาไปใจไปพักผ่อนตามอัธยาศัยก็เดินตามอัธยาศัยเข้าห้องน้ำห้องท่าเนอะ
คณะสถาไปห้องเข้าห้องน้ำหอท่าเรียบร้อยก็ต้องขึ้นปีขึ้นมาที่เก่าเนอะเขาจะฟังเทศน์พุทธาภิเษกแห่มผูกนึ่งแล้วก็จะมีการฟังสวดเบิกแห่มรอบนึ่งแล้วก็มีฟังพระธรรมเทศนาแห่มผูกนึ่งนะไผ่ปิกบ้านก่อนที่ฮับอันศีลแปดตะกี้นะศีลแปดขำก้นเนอะเขาไม่ได้ฮับศีลอันได้คืนศีลห้าได้คืนศีลแปดได้เอาศีลห้าไปก็เพราะปีหน้าเนอะได้เอาคืนนะ
ในเวลานี้เป็นเวลาที่ได้พักเบรกประมาณ15 นาทีตอนนี้ค่ำคืนละเนอะตอนนี้เป็นเจ้าของเวลาของวันที่23ละตกวันอาทิตย์ได้ถึงเวลาเที่ยงคืนละตอนได้จะได้นิมนต์หลวงพ่อพระครูวินัยสาระโสภิตหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยสันประเนตรได้มาเป็นต้นเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาทำปารมีบัดนี้หลวงพ่อได้เมตตาขึ้นสู่ด้านบนเรียบร้อยแล้วในโอกาสนี้ไหว้สาหลวงพ่อได้ขึ้นสู่ธรรมาสมรรคนายกได้อาราธนาโอกาสนี้จะได้เจริญพรญาติโยมที่ได้เป็นผู้จุดเทียนเดี๋ยวนะบอกเรียนเชิญคุณโยมเรืองศิลป์อินเจริญเนาะจากบ้านฟ้ามุ้ยวันนี้บ้านฟ้ามุ้ยเพิ่นจะอยู่กับเราตลอดทั้งคืนเป็นตัวแทนจุดเทียนส่องธรรมเนาะในโอกาสวันนี้ขอเรียนเชิญจุดเทียนส่องธรรมที่บริเวณบาดน้ำพระพุทธมนต์เทียนจังกรนะถือว่ามีส่วนร่วมพี่น้องบ้านฟ้ามุ้ยนะวันนี้ได้มาร่วมประกอบพิธีศรัทธาพนมมือเนอผูกนี้เป็นธรรมปารมีแสดงธรรมโดยหลวงพ่อพระครูวินัยสาระโสภิตและหลังจากนั้นหลวงพ่อจะได้เมตตาสวดเบิกเป็นวาระโอกาสคณะที่สองหลังจากที่ได้แสดงธรรมจบไปนิพพานังเยนะกรังธัมมังเยนะกรสยังปันทิโตตังโนมะขังอุทิสิตุงธัมมามุตตมังปัจฉังอาราธนังกะโลมาสุวรรณจังโกปฏิตาพุทโธสัพพโยตังกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจะสัพพะเวลาสัพพะกัมมาสัพพะอันตรยาอติตาอนาคตะปัณณนิวรณะธรรมังยะสัพพปังกตังกัมมังกุสเลนะปิติญะติโสอิมิมังกาโลกาสินติอภามุตโตวจนะมะอะอุระอุปปังปราชินาวินาสันตุเม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวะเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะราชกะเหวิหารติกิทุจเตปะปะเตตระโคภะคะวะเปโคอาลัมบากาเทศิสาทะโวโดลาสาภูเรสาตั้งหลายตั้งยิ่งใจมวลหมู่อันพร้อมหน้าอยู่ฟังธรรมจูงปากันจำฟังทีดังเราจักจี้จะใครลำดับไปนาบาดเดและนาเอกังสะมะยังไม่ในกาละคาบหนึ่งพระพุทธเจ้าพงสำลานอยู่ในที่แก้วกูเนื้อเขาคิดจะกูดอันเมจิมไก่เมืองราจากนากรกับโดยอาละหันตาเจ้าปัน250 ตนก็มีแลตัดสมิงคันเนในขณะยามนั้นพระมหาสารีบุตรเห็นเจ้าก็โยมือกลมเกาถามพระพุทธเจ้าว่าพันเตปะกวาข้าแด่พระพุทธเจ้าอันว่าปาลมีปัญจันยังมีคุณอันพาเสดลำเลิศแก่สัตว์โลกสงสารดังลือจะขอราธนาพระพุทธเจ้าเตสนาโพดเพื่อฮือเป็นพระโยชน์แก่สัตว์โลกทั้งหลายไปนาแดดเตออาทาโขภะคะวาอันว่าพระพุทธเจ้ากันมหาสารีบุตรเห็นเจ้ามากรมเกลาราธนาขอเทศนาดวงพระเสริฐพระกเมกำยังเกิดมีใดบังเกิดเมตตาจริงตังเก้าเตชนาว่านามัทุรตนัตยังตานาปาลมีโยโสภควาอิติปิตานาอุปปาลเมโยโสภควาอิติปิตานะปาลมัทธปาลมีโยโสภควาอิติปิศีลปรมิโยโสภควาอิติปิศีลอุปปรมัทถปรมิโยโสภควาอิติปิศีลปรมัทถปรมิโยโสภควาอิติเนคขัมมะปรมิโยโสภควาอิติปิเนคขัมมะอุปปาลมิโยโสภควาอิติปิเนคขัมมะปรมัทถปาลมิโยโสภควาอิติปิปัญญาปาลเมโยโสภควาอิติปิปัญญาอุปปาลมิโยโสภควาอิติปิปัญญาปรมัทถปาลมิโยโสภควาอิติปิวิริยปาลมิโยโสภควาอิติปิวิริยะอุปปาลมิโยโสภควาอิติวิริยะปรมัตถปาลมิโยโสภควาอิติปิขันติปาลมิโยโสภควาอิติปิขันติอุปปาลมิโยโสภควาอิติปิขันติปรมัตถปาลมิสัมปันโนโยโสภควาอิติปิสัจจะปาลมิโยโสภควาอิติปิสัจจะอุปปาลเม
โยโสภะคะวาอิติปิสัจจะปรมัตถปะละมีโยโสภะคะวาอิติปิอธิฐานะปาละมีโยโสภะคะวาอิติปิอธิฐานะอุปปาละมีโยโสภะคะวาอิติปิอธิฐานะปรมัตถปาละมีโยโสภะคะวาอิติเมตตาปรมีโยโสภะคะวาอิติเมตตาอุปปารมีโยโสภะคะวาอิติปิเมตตาปรมัตถปารมีโยโสภะคะวาอิติปิอุเบกขาปารมีโยโสภะคะวาอิติอุเบกขาอุปปารมีโยโสภะคะวาอิติปิอุเบกขาปรมัตถปารมีโยโสภะคะวาอิติปิมหาตัสสะพะโลพลังพลาปุญญังปุญญาเตจังสีลังสีสาสีรัญจะคุณังคุณาอุคิตังอุคตาปันโนโสภะคะวาอิติปิเวทิตาพังเวทิตาพังมหาทัสสะพลาพลังภาวนังภาวนาปุญญังปุญญาเหตุปัจจโยโสภะคะวาอิติปิอุตตมังอุตตมาเหตุปัจจโยสัมโอโสภะคะวาอิติปิพุทธัสสะสัมพุทโธมหาตัสสะภลามุนีมุนามหาคุณาคุณังลาจาลาจังอาปัตตาสาลิหิตาจานิยาสัมปันโนโสภะคะวาอิติปิสมิติงสมาปาละมิโยปุระโตโสภะคะวาอิติปิอหัมปิโหมหิจลาธัมโมจารานาติโตหันตะหังกันลยานังกะโลมิกาเยนะวะจามนัสสาติอหัมปิโหมหิเปียทิธัมโมอนาติโตหันตะหังกะกันลยานังกะโลมิกาเยนะวะจานะนะมัสสิตาอหัมปิโหมหิและมรณะธัมโมมาลานาติโตหันตาหังกันลยานังกะโลมิกาเยนะวาจายมานัสสันติอันว่ากถาเตวัตตุตังสามนีกันว่าปุกกะละผู้ใดจำเลินไปใจก็จักใดเข้าใกล้พระนิพพานเจ้าแต่ดีลีเดนาปุกกะละผู้ใดมีศีลมันคงดีแล้วฮือมันเมตตาภาวนาไปอย่าได้ขาดก็จักได้นำเอาตนไปสู่ไตรลักษณะสามการเฮือหันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเปิงดูจลาปิยติมรณาว่าพญามัจจุราชหากไล่ยับขับไปใจตัวเรานี้โป้นแก่โป้นเท่าจลาหูตาก็มามืดมัวผมยังหัวก็มางอกเอ็นหันไปค่อยตันตาเขียวฟันก็หลุดหล่อนออกไปเมื่อมาสายสั่นแลใจก็มาปั่นเฟื่อนไหวเหตุดังอันพระถ้าเจ้ากล่าวว่าอันนี้ใดชื่อว่าเทวทูตปฐมาหัวตีนั่นแลพญาติอนาติโตนั่นก็มีโลกาภิมาบีบเบียนบอกขาดจักกินจักนอนมันก็ลำบากเป็นทุกข์ยากหนักหนาอันนี้ชื่อว่าเทวทูตละสองตั้งสองและนามาลานังอนาติโตทัดไปนันเปียที่ตัวแรงกามันบ่ไว้หน้าผู้ใดมันก็เต้ากระทำเฮือตันไปสันเดียวอันนี้ก็เป็นเทวทูตทวนสามแลเห
เหตุดังอันปุกกะละยิงใจตั้งหลายกล่าวลำเปิงดูยังเตวัดดูตั้งสามนี้ไว้เป็นกรรมฐานว่าญายังอัตภาวโวอันนี้จังทุกขังอนัตตาอันว่าตนเหล่านี้ก็บ่มันบ่เตียงหูความยังไปมาทุกขาเป็นทุกบ่ขาดอนัตตาก็บ่ใจตัวแห่งเราหากเป็นว่างเปล่าแล้วควรลำเปิงจำเลินภาวนาพรหมวิหารสี่คือมีใจขี้ในตั้งธรรมเฮ้อได้กระทำสมาธิและภาวนาไปใจก็จักได้รู้แจ้งหันจริงแจ้งจอดกันมรณาจากเมืองโคนพญาโยมตนองค์อาจก็จักมาโอกาสจะทำว่าดูลาตั้นยามเมื่ออยู่เมืองคนโลกดายังรู้จักเทวรูตตั้งสามลือจาว่าอันกันว่าปุกกะละผู้นั้นได้ขานตอบว่าตัวแห่งข้าก็หากรู้จักแล้วยังเตวัตถุตั้งสามแล้วแลยามนั้นพญายมพิบาลก็บอกกล่าวฮือจะนรกมวลหมู่นำเอาปุกกะละผู้ไปสู่ชั้นฟ้าก็จังได้สาเวยสัมปติทิพย์เมืองสวรรค์หันแลมนุษย์สาอันว่าโหนตั้งหลายบ่ฮู้จักเทวทูตตั้งสามกันพญาโยมมาลาถามดังอันพญายมก็จักฮือจานรกเอาเชือกเล็กมาคาดเอาไปตกในห้องนรกอาบายปุ่นแลปิขเวดูลาภิกขุตั้งหลายในยธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าดวงพระเสริฐนี้ได้ชื่อว่าปาลมีปัญจันอันมีมาแต่กัมเปปัญญาปาละมีต้วนสามหิโดยมีแต่แลทำดวงพระเจิดนี้หากเป็นพโยชนะแก่สัตว์โลกสงสารมากนักมีตนว่าปุกกะละยิงใจผู้ใดได้ยินได้ฟังได้สั่งสวดที่ยายก็ดีได้แต่ลงจำชื่อไว้เอาเป็นกรรมฐานก็ดีก็จักมีพลาอานิสงส์กว้างขวางมากนักอันจักนำฮือในถึงสุขในชาตินี้และชาติหน้าเตียนย่อมรับเสียยังไปยะตังมอนเมต้นว่าลาจะภัยโจรภัยมนุษย์ภัยอังคีภัยวาโยภัยอุตภัยอุทกภัยตังก็เกณฑ์เวนุบาทกังวลอันตรายตังหลายภัยยะเปียที่เมื่อยใครตั้งหลายอันเกิดแล้วกับตนตัวก็ดีอันยังบอกเกิดเตื้อก็ดีดังอันก็จักลำงับดับหายต่อมากรรมมากายแม่นว่าสัตว์ตัวอันมีพิษและตัวเครื่องขับหยาบจ้าคันนองก็บ่มาป้องกระทำจะลวงสุดภัยยาต่างหลายอันบ่ฮู้บ่รู้ตาบ่หันอันเป็นอันป้อยเกิดกับตนตัวก็จักลำงามกับไหลไปกับน้ำพั่มว่าได้จักกับกายเป็นดีได้จำเริญไปยิ่งกว่ากับสุขร้อยเต้าปันปูนก็ด้วยเตจะแห่งธรรมปาละเมปัญจันดวงพระเสริฐนิบยาจะแลตัสมาเหตุดังอานโยคาวะจระเจ้าและปาดเจ้าตั้งหลายอันเป็นมาแล้วแต่ก่อนก็บ่หอนละเสียตนสักตัวก็เตียนย่อมถือเอาเป็นกรรมฐานไว้จุตนจุพระองค์
บ่อยาจะเลนาปะปะจิเตนะอันว่านักบวชเจ้าทั้งหลายโตได้ก็ดีปัจเจเวคิดว่ากันว่าได้กระทำปั้มเป่งแล้วก็ควรกล่าวเป็นคาถาว่าอโหจีวลังปฏิกุลังเอาวัตตะโพปินดาปโตปฏิกุโลอโหวัตตะปังเสนาสนังปฏิกุนังเอาวัตตะโพคิลนะปัจจญญเพสัสสะปาลิขโลปฏิโลนี่โดยเหตุว่าอรหันตาเจ้าทั้งหลายเล่งหันกุลบุตรเจ้าทั้งหลายได้ปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็ฮือภาวนาเอาคุณพระพุทธเจ้าตนพระเสด็จโดยบทว่าอิติปิโสสวาคโตสุปฏิปันโนตั้งแต่ตนถึงไปนั่นเตอแล้วก็ลำเปิงในใจถึงปาละมีปัญจันโดยบทว่าตัสนปาละไมโยโสภควาลอดสุดไปเป็นดังอันใดกล่าวเบื้องต้นนั้นเติบกันว่าปุกละยิงใจผู้ใดได้ปฏิบัติดังกล่าวแล้วก็จักพละอานิสงส์มากนังจังได้ภาพแป้ยังคาเสกสัตลูภัยมานอุปัตวะกังวลอนตะไลตั้งหลายได้เสียงแลเหตุด้วยมีแต่แลอรหันตาเจ้าต่างหลายในแต่งแปลงยังปาละมีปัญจันไว้กำจูศาสนาทลาบต่อเต้าถึงหาปันพระวสากันปุกละยิงใจฝูงใดได้ปฏิบัติตามคำสอนอริยเจ้าทั้งหลายก็จังได้ถึงสุขมรรคผลไปสู่เวียงแก้วเนละปานเจ้าแต่ดิริบ่อยาจะแลตุ่มเหพระวันตาอันว่าสู่ท่านทั้งหลายได้เกิดมาพบปะใส่พระพุทธศาสนาแห่งพัทธากตะควรปากันใส่จำปฏิบัติตามคำสอนแห่งพระพุทธเจ้าแล้วมันหือตานรักษาศีลภาวนาไปใจอย่าได้ขาดอย่าได้พมาทลาสาเพื่อในอัตตาตนตัวได้จากต่างทุกข์ยากในวัฏสงสารคือในถึงนิพพานเมียงแก้วเป็นที่แล้วดังกรรมกรรมพุทธเจ้าจนพระเสด็จได้นำเอาดวงอันเกิดมาเทศนาชื่อว่าปาละเมปัญจันอันติดเนืองสอดดันมาโดยกรรมฐานเป็นนาอิติวุตตะปะกาเลนะด้วยประการดังกล่าวมานี้แลนาสหัสสังปาละมีพุทธคุณนังดิทิตังขีญาอันเก่ายังปาละมีปัญจันก็บังโอมเลสาเดสาธุสาธุสาธุบัดนี้การแสดงพระธรรมเทศนาโดยหลวงพ่อท่านพระครูวินัยสารโสภิตหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยสันพระเนตรได้แสดงธรรมจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยธรรมที่หลวงพ่อได้เป็นผู้แสดงธรรมนั้นอันเป็นธรรมปารมีแห่งพระพุทธเจ้าที่เราได้สวดปารมีแต่นี้เป็นปารมีปัญจันบัดนี้ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็จะได้ขอเจริญพรเรียนเชิญท่านเจ้าภาพสังฆทานในโอกาสที่
ได้มาร่วมพิธีในโอกาสนี้เรียนเชิญนายจันตานางสำอางสีดาวเรืองได้เข้าถวายประเคนกันเทศที่องค์แสดงพระธรรมเทศนาในโอกาสบัดนี้ขอเจริญพรในโอกาสนี้หลังจากที่ได้เสร็จในโอกาสปันปอนเรียบร้อยนะศรัทธาญาติโยมสาธุชนเราก็จะได้พักแห่งกำนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะได้อาราธนานิมนต์ได้สวดในโอกาสเบิกในช่วงที่สองต่อไปเมื่อเจ้าภาพประเคนได้เข้าถวายนะครับเจิญศรัทธาญาติโยมทุกท่านรับปอนเพื่อเป็นมงคลในกาละเสกซอมย่อมยศเบิกบายรายสียังสารูปปิมปาพระพุทธเจ้าซึ่งหาโอกาสนี้ได้ยากและก็อนุโมทนาศรัทธาญาติโยมที่ได้นุ่งขาวห่มขาวนั่งตามอัธยาศัยตั้งจิตให้มั่นตั้งจิตแน่วแน่แผ่ไปหายังเทวุเทวดาบุพการีชนบุคคลผู้อุปการะก่อนอันเป็นพ่อเป็นแม่พ่ออุ้ยแม่มอนหรือคนที่มีพระคุณต่อเราและตลอดถึงสัตว์สัพพสัตว์สัตว์สี่ตินสัตว์สองตินสัตว์บินบนหนอากาศสัตว์เจ็ดจ้างต่างนานาที่เราได้ค่ำได้เขมันก็ดีได้ตั้งใจทำก็ดีไม่ได้ตั้งใจทำก็ดีได้รถไปทับเปิ้นก็ดีได้ไปย่ำบ่ก็ดีได้หัวนิ้วมือนิกนิ่นบ่ก็ดีก็อภัยให้เปิ้นแผ่บุญกุศลนี้ไปรอดไปถึงเป็นมหากุศลเนอศรัทธาได้ฟังธรรมบารมีปัญจันก็เนอศรัทธาเอาโอกาสอย่างนี้เอารับมาเมินละเอารับมาหลายอายุ40 ปีละถ้า80 ก็ 80 ปีละเอามาถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาศรัทธาญาติโยมจิตดีกายดีเอาจะมีอายุมั่นยืนยาวกายวาจาใจรักษาให้ดีให้นิ่มนะให้นิ่มเท่าแก่แลลายก็รักษาจิตรักษาใจจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตดีกินข้าวลำน้ำลงกายย่อมมีผ่องใสศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮาเกิดมาปะพระพุทธศาสนาแล้วที่ทำเพื่อว่าตะกี้ว่าพญายมพิบาลถามว่าสู่อยู่ในเมืองคนหูจักเตบตูดก่อเพิ่นถามเราก็ว่าตอบมาได้ที่พวกไปลงม่อนองหกปนาอันนี้เพิ่นตอบได้หูจักกะนี่เขาก็ตอบได้เขามาสมโพธิพระพุทธเจ้าที่วัดสักขยอมโลกศาลาปฏิบัติธรรมเนี่ยข้าได้ห่วมเปิ้นตลอดคืนลุ่งเต้าแจ้งให้ถวายเข้ามัทุปายาตอันนี้คือคุณงามความดีคุณงามความดีเหมือนที่เขาถ่ายรูปไปเลยเขาจำไว้สิ่งที่ดีไปละที่มาดีบัดถ้าประจำมาละจำภาพในสิ่งที่ดีๆที่เศร้าหมองคนเฮาธรรมดามันตึงดีพ่องบดีหลายถ้าดีนี่ได้นั่งเต้นเป็นพระเจ้าหมดอะไรอันนี้ก็ก้อยพัฒนาคนเฮาแก่แล้วดักแห้วบ่มาก้อยแปลงหนตางไปวันละน้อยวันสินยาละปันพระจะจากก้อยแปลงหนตางไว้วันละน้อยศรัทธาญาติโยมที่เอามาแผงเอาเพี้ยวตางเอามาแปลงตางสู่ตังดีเปิ้นว่าคนเฒ่าบอกว่าเข้ามาเปิ้นจะแปลงหนตางเปิ้นจะเพี้ยวหนตางเอาเป็นละอ่อนเขาก็ว่าเปิ้นให้จะเพี้ยวหญ้า
มาเข้าใจว่า เท่าแก่ละลายเพื่อก่อแปลงหนตั้งยะอย่างพอออกไม่ออกศรัทธาเนี่ยมาแปลงเที่ยวหนตั้งสู้ตั้งดีต้องตั้งดีและอายุมันจะ100 สาวบทที่มาที่นี่อายุยืนเหมือนเดิมอยู่ดีมีสุขเนาะเอาละรับปอนเด้อจะเดิกปฏิติกละนะตอนนี้ยังพระเจ้าอยู่4 โมงครึ่งหรือก็เดียวก็จะสวดเบิก2-3 ก้อมนะโยมเดียวห้ามขาดนะเดี๋ยวเปิดสายตาพระเจ้าโอ้ลูกข้าไม่ไหนมดหายแซบไปไหนมดมานั่งซ้องหน้ากันนี่อีกนี่เป็นภาพก็จะจำก็จะเปิดสายตานะเราจะไปเสาะที่ไหนใกล้แบบนี้เอาจะไปเอาสวดเบิกมาไป48 ปีก็ได้สวดเบิกเดิกนี่นะเจนเฮานี่นะตั้งอายุ16เอาบวชมาตั้ง26แล้วก็สวดเบิกมาถึงขนาดนี้แล้วเจนก่อนแหมบวชพระเจ้ามาจัดนักไปสวดเกือบไม่ได้กำปากแต่ที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นโอกาสดีจะละโอกาสอันดีงามที่เฮามานี่ที่วาสนานี่ศรัทธาญาติโยมที่มาอยู่ด้วยกันนี่เพราะเรามีวาสนาที่ดีต่อกันถึงได้มาปะและถึงได้มาปฏิบัติธรรมและมาได้มาพบมาปะถ้ามันมีวาสนาวันฮือก็ถึงมาได้ปะศรัทธาเกิดอยู่ที่กันเกิดมาด้วยกันนี่ล่ะก็มาได้ปะถ้าคนเฮาพี่น้อง7-8-9ของเฮานี่7-8เปิ้นเอาก็มี10 ปลายก็ประเมินกันนะความอดความทนมีกันความไปโยก็เหมือนกันฉะนั้นอดเอาเนอศรัทธาญาติโยมเอาละรับปอนยะถาบาลีวหาบุลาปาลีปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติละโสยถากัมมักกัมภาธนาเจโตปริธานของเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งไปในและไปนอกตั้งไปในหมายปีตันติการสมปานสวาธุเจ้าหลวงวัดสันกยอมพระเทวสิทธิโยมเจ้าจุตนจุองค์พร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมจิได้สนงคงขวายยังบุภาราชาดวงดอกก็ตอกดอกไม้ลำเทียนและสัพพะอุทูตานทั้งหลายมนต์ชนีมาทาธนาถวายเป็นตานบูชาและสตัมมาเตสนาผูกชื่อว่าธรรมปารมีปัญจันเพื่อจักถวายตานและกระตนกระตัวบัดนี้ตนตัวให้เราก็มีธรรมเมตตาปฏิกหากรับอาแล้วเจโตปฏิทานของเจ้าสมณทานและมูลสถานด้วยประการใช้ได้ในอันกดีชะมิชันตุของหุปันสุริธีจุยังจุปการสัพปีติโยวิวัตตันตุสัพพะโลโกวินัสตันตุมาเตภวะตวันตรโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานะสีลิสะนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโลธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุบัดนี้ได้รับคำโอกาสปอนจากหลวงพ่อท่านพระครูวินัยสระโสภิตเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยสันพระเนตรเจ้าวาดวัดสันสลีได้จบลงไปศรัทธาเฮาจะพักสกรรมก่อนนอคณะแห่ไปเรื่อยๆเนอะกองแห่ไปเนอะห้ามไปเนอะคือได้ง่อมได้เหงา
ในโอกาสบัดนี้ จะได้เข้าสู่การสดับตับฟังการสวดเบิกจากคณะวัดสันสลีจะได้ขึ้นเมตตาสวดเบิกสวดซ้อมย่อมยกเบิกอะไรสีที่จะได้เป็นการสมโภชพระปฏิมากรสืบต่อไปเชิญศรัทธาญาติโยมได้สดับตับฟังเด้อจะเกี่ยวกับนึกบัตันนะครับ จะเป็นรอบตัดสินแล้วเนอะตีสี่สันทรายมูลกับสันสีไผจะชนะ
สักเกกาเมจโลเปกริสิกรตาเตจันตริเควิมาเนติเปรเตจักาเมตลุวนากาเนอาลัมมาวตุเมเกเตภุมมัฏฐาตโยจตุโลกปลราชายมราชาอินโตเวสุวรรณราชาอาลิยสาวกาจาปุถุชนะกัลยาณาจาสัมมาทิฏฐิเนวะพุทเทปัสสนาธัมเมปัสสนาพุทเทสักรวาธัมเมสักรวาสังฆเสักรวาอิโตทานะโตยาวะปรัมปรายมัสสมิสุจักวาเลสุเทวตายังมุนิวรวัจนังสาธาโวโนสุลานันตุธรรมัสสวนากาโลยัมปะทันตาธรรมัสสวนากาโลยัมปะทันตาธรรมัสสวนากาโลยัมปะทันตาวิรุลหาพุทธศาสเนอโลกาสุขิตาโหนตุ
วิตวาสากายาราชาโกเลนิปาติตวาตัสสะตาวันเนนิปาตวาสานิปาติเตหิตัสสะสาสัจจวาเอวาสิเตตวะหิกาโลยังเกมาสิสาสา
สังขารานุปารติสังเวเตอาสาสิอาสาสิตาทิสาสามิอาจิตาสังขารานุปารติอาสาสิอาสาสิสาสิสาสามินิโรธาคามินิปารติปัตตาหารานังยาจิตตังพิอานินนานานานินาเสนามิโตโอพิอานินนานานานินาเสนามิโตโอสามินิโรธาคามินิปารติปัตตาทาตานันตานันนันตาตานัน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 ตานันตานังโกธรรมปุญญังตาตานันตานันนันตาตานัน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 ตานังอิเมวะปันนาวะดาบุญโตสัทธากายาสุจาริเตนะสัมมนาสัมมนากตาวาจิสุจาริเตมนาสัมมนากตามโนสุจาริเตมาหิเตจิเตปาลิสุเตปาลิโยตาเตนังกาลเนวิกาตุปากิเลเสมุตโตโพนเตกัมมานิเยกิเตอเดอัญญาปะเตส
สัทธานังตุสุปาปาตัญญาอารานังยาจิตังอภิอนินนานานานินานินามิโตโออภิอนินนานานานินาสนามิโตโอวัตบุญโตสัตตกายาสุจาริเตนะสัมมนาสัมมนากตาวาจิสุจาริเตสัมมนาสัมมนากตามโนสุจาริเตนะสัมมนาสัมมนากตาลิยานาอนุภาวตากาสัมมาทิฏฐิกาปะสัมมันตานังเตกายาสัพเพเปตาปาลนาลนาโสปฏิสักังโลกังอุปาปนากุมาวิสุทเทนะภิกันตวลมโนสเตนะสเตกัตตาปัตตาลิตวาตัสสะเยวระติญามาสิเมยาเมเอวังสมัยเตจิเตปะริยุมาเตนังการเตวิกาตุปากิเลสนิเยเตเนอัญญาปะเตสาวนังอัญญานังนังญาจิตตังอภิอนินนานังนังนินานินามินโตละละโออภิอนินานินามินโตโอ
เวชาปัจจยาสังฆาราสังฆาราปัจจยาวิญญาณนังวิญญาณปัจจยามารุปังนามารุปัจจยาจารายาตนังจารายาตนาปัจจยาโสสวะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาวะปัจจยาอุปาทานังอุปาทนาปัจจยาภโวภวะปัจจยาชาติชาติวะปัจจยาชรามรณะโสกปาติเตระวะทุกขโตละมนาสุปายาสาสัมภาวะ สังขารนานิโลนิโลโลโตสัง
ขารนานิโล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 ตาวิญญาณนานิโลนิโลโลโตนานิโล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 โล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 ตามาโรปามิโลนิโลโลโตนิโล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 ตาชาลายาตานานิโลนิโลโลโตนิโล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 ตาภาษานิโลนิโลโลโตนิโลโรโถเวทนานิโลนิโลโรโถนานิโลลาลานิโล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 ตาตัณหาลานานิโลนิโลโลโตนิโลโลโถลาลานิโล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 โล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 ตามภาวะ
ตินิโรนิโรโรโทชาตินิโรละละนิโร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 โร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 ดาชาลามารานาโสกปาลิเตวทุกขโตละมนาสุปายาสาสัมมาวานวานเวังเมตัสสะเกวะลัสสะโลกากันทัสสะนิโรโธเตวังอาปัสสะกุปะเมวิโมเตอายามันเตอาชาตินังวิตานิปุณณภะโวเนวังการณาตัสสะนาวุตตามาติโสตัสโตปารังตัสสะมิงเยวะโบธิปัลลังเกตินนังสัตติลละตินสัตติลละเตละละนัง
รัมเมโสรัมมาตุรัมโสรัมมารัมเมปารัมมาปารันตังกาอิตุงละจารันโตจารันจรันจารันลันโตปะโลโสปะโลระปะโลปะโลโลโสโสันตาราโภมิลาปะโลโสปะโลปะโลปะโลโลโส
งแสอูกองหูกองเสกองเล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 นาเลี้ยวเลี้ยวกองเลี้ยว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 เสลาลาเลี้ยวกองเลละละตาละกองละละกองเสียงเสียงซื้อหอเสียงนาเสียงเสียงนาเสียงนาเสียงนาเสียงเสียงนาเร็วเร็วโอนาเร็วเร็วโอเร็ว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 นาเร็วเร็วเสลาลาเร็วกองแลตาละกองเสียงเสียงจงใจให้ไหลสงสองจงใจให้ไหลสงสองกองตาละกองสีกองเสกองตาละกองสีกองเสนากาหอมาสื่อเสียงเจอแลเสียงกองเสียงนาไก่บัวโอระแม่เสียงกอนกาลาโบลากาลาบีใจโดยจีละหมอกกีลอยดำยีเต็มหมอกกะจีงดงามเอวกวางเอวกวางขย่าหูกวางเอวกวางเอวกวางขย่าหูกวางมานาลาจยาคุณตาเลนะจยาคุณตาเลนาลาเอโลวังกาผู้ส่งเป็นเสียงมาลยูเอเดิมที่พระมุนีอยู่ในประเทศอินเดียรักษาพุทธศาสนามักกิลอยดำยีแต่มักกะจีงดงามเฮวกวางเฮวกวางขย่าหูกวางเฮวกวางเฮวกวางขย่าหูกวางสัมมานาลาจยาคุณตาเลนะจยาคุณตาเลนาเฮโลวังกาพุทธศาสนาได้เข้าสู่เมืองไทยทั้งหลาย
ช่วยรักษาพุทธศาสนาพระโสนเถระพระอุตตรเถระได้นำเข้าสู่ละเมืองไทยพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยส่งเสียงยายจงไกสอนมาโบสลายสุนสอดเสียวบินลอดแก้วแอวไปมาจงมาลาเล่นว่าแม่เบิ่งและเป็นผู้บินมาผู้สอดเปโอนถวายสำเนียงเสียงร่ำวิงวอนเลืองลึงกองบินล่ำลองลากไปมาถวายสำเนียงวัมปูจาพระพุทธเจ้ายามเมื่อนั่งเก่าไม้มิ่งโกธาอันว่าตำเนียงอันนี้มันนี่นามีมาแต่เก่าปังเมื่อพระพุทธเจ้าตาลาปัญญาสัพพัญโยกิเลสขาเยื่อสัตตุตัดขาดแล้วสาดินแล้วนั่งเหนือเส้นแก้วบัลลังก์กาแลนายามนั้นนายามนั้นนาอิงดาดีลาตนหันแก่นกาโลกแต่จันฟ้ารีบลงมาจังมาโลภาษาดาต้นผ่านแมวว่าแต่งแก้วอันนี้แต่งแก้วอันนี้ในขณะยามนั้นบอกนี้มันพงปาจิติ
จาไก่เดือนดอนก็มากันลำลองลาไปมาว่าโอเตนาว่าโอเตนาว่าโอเตเจ้าแถมสร้างเบิดหนึ่งแล้วก็จะได้ป่าเป้แล้วฟุ้งหมู่มาละยามนั้นนะยามนั้นนะยังมีสกุลนานกเก่ากำลังนกแกงเต่าและไก่กาแก่เขาก็มาสอดแสลำลองเสียงก็นั่นกองทั่วป่าดอยดง มาสอแสรำลองอยู่ปู
ปิสาโสและแม่เบิงและแมงผู้สอดวิหุนบัดนี้นะบัดนี้นะพระปะโจรมาเพ็แล้วมาบันแล้วหมู่มาลาทรงบานามว่ามาสันตาตะไหลโลกลามาเจ้ามายอดใจยันนำสันตาโลกลงในพ้นจากโอกาสงสารบาลินิพนโตภาโกปาลินิปากจุมบิโมกภาโกยังอะไรสัตตโลกหมู่บ้าจาจึงการตั้งศาสนาเรื่องเลือดเราเลือดเจียงจีนควรเราตั้งหลายอยู่ตานรักษาศีลเมตตาภาวนาไปใจฝันได้รอดเวียงแก้วยอดมาปากแค่โลกนำปุงศาสนาเข้าสู่ปฏิตองที่เทระปานทรงราชมีหกประการเหลือโลกลาเหลืองลำฟ้ามนเหลืองแดงขาวเขียวส่องสีแสนแถมลีเลวดำมนเสียวออกเบิ้งเบาสุวรรณวาเปียกฟังเจ้าหาเต้าจากล้อมดอกเบาได้ลอยเต้าปานที่สมเด็จพระมุนีตนเลิศแล้วยามเมื่อพาผ่านแพ้วยังทรมานเกินภัยปาฏิหาริย์บนอากาศดูวิราชของพายพันอายาติเทหกคนหันกลัวยิ่งลำเลยไปตกน้ำแม่คงคาลุ่มบุ่มบ่มบุ่มยามนั้นนะยามนั้นนะพระพุทธตนประเสริฐเสด็จขึ้นสู่ชั้นฟ้าตาวาติงสาสดินแล้วนั่งเหนือเห็นปาตุกามบาลาศีลาบาทแห่งตาวิราชราชาภาริกาจาเลิศเจียงคานเทศนาธรรมแก่แม่พระเจ้าสิริมหามายาราชาลาดองค์งามเทศนาธรรมปิตากาตั้ง3 เต็ม3 เดือนทวนยิ่งบัวละมวนกาละกวนสาเดนแตกไปบัวลิยาดยายอ่อยลงมาโคตรถึงสันตาโลกคงเขตลาไทยลุ่มฟ้าหมู่ป้าจาในกาลบัดนี้แลบัดนี้
ทั้งมวลเราทั้งหลายบอกควรดีประมาทชีวิตบอกขาดจากอินทรีย์ศาสนาพระมุนียังตั้งอยู่เราตั้งหลายมวลหมู่ก็ควรดีจากชวนการรักษาศีลฟังธรรมเมตตาภาวนาไปใจเฮือปันได้รอดเวียงเจ้าย้อนมหาตั้งมวลเราตั้งหลายบอกควรดีบ้างมาคือว่าฟังโอวาทและคำสอนของพระพุทธเจ้าวานโลดพระธรรมนี้เล่ายิ่งกว่าวันตั้งมวลจังโกปฏิดาพุทโธสัพพญูตังกัญญกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสัญจิจะสัพพะเวลาสัพพะกัมมาสัพพะอันตรายาอติตะอนาคตะปัจจุบันนะนิวารณะธัมมังยัสสะปะปังกตังกัมมังกุสเลนะปิติญาติโสอิมิมังกาโลกาสินติอาภามุตโตวัจนะมะอุลังอุปปังปาลาจินาวินาสันตุเมบาลาโตสาหังวันตามีผู้ก็มานอบน้อมไว้ยังพระแก้วแก่นนาได้สิ่งสามองค์หาทายยืนยกกราบสานิ้วน้อมตั้งดอกบัวบานวาจีบาเวนกาม
ผู้ข้าก็มากลัวกายเกิดราชพิกลุบาทบาลีละหูกับก่อนกีดอนพิดว่าตีบ่ถูกตำนองของธรรมโอ้ข้ามอนน้อยมอนนานเอ้ยอยู่ถิ่นแม่ย้อยวัดสันสาลีตำบลสันประเนตรเขตอำเภอสันทรายวัน กันว่าได้ผิดได้พลาดตรงนั้นประถูกตำน้องใหญ่พระเจ้าโอ้ข้ามอนคอยมอนนาคอยขอลดโทษภัยมวลเนินหนึ่งแลนเดวันตาเมปุตังตาบังเมโตสังฆามาตาเมบันเตวันตามิสัมบังเมโตสังฆามาตะเมพันเตวันตามิสัมบังเมโตสังฆามาตะเมพันเตวันตามิอุปัชฌาจาดิเยสัมบังเมโตสังฆามาตะเมพันเตวันตามิสัพพังเมโตสังฆามาตะเมปันเตวันตามิภัตตาสีมายังสัพพังเมโตสังฆามาตะเมปันเตวันตามิตาสาลีลาตาโตอาโพติงพุทธโลปังสักกาลังสัตตานาคะโลเกธัมมาโลเกสัมพุทิเปลังตาทิเปสาลีลาตาสาธาตุโนวาละอันตาธาตุโนเจติยังกันทะกุติจตุลาสิติสังอัสเสธัมมะเตสังปัตตะเจติยังอะหังวันตามิสัพพโสสาธุวันตามิพันเตสัพพังอปาราตังกัมมันเอมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากาตังปุญญังไมหังคาตัพังทุสาธุอนุโมตะสาธุสาธุสาธุบัดนี้การสวดเบิกคณะวัดสันสลีตำบลสันพเนตรอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โดยการนำของหลวงพ่อพระครูวินัยสละโสภิตเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยสันพเนตรวัดสันสลี
ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยอันเขาเริ่มมึมว่ำนี่ให้ตกที่กระโต้งพุ่นละนี่นะในโอกาสนี้ก็จะได้เข้าถวายประเคนแด่พระสงฆ์ที่ได้มาสวดเบิกเนาะในโอกาสนี้เจริญพรเรียนเชิญแม่ชุติการบุญเจริญจากบ้านนางเหลวได้เข้าถวายประเคนในชุดที่หนึ่งเรียนเชิญแม่ประจงมนเตชะคุณพงศกรได้เข้าถวายในชุดที่สองเรียนเชิญแม่แก้วกันมัดใจได้เข้าประเคนในชุดที่สามเรียนเชิญแม่บัวลอยดวงสร้อยได้ประเคนในชุดที่สี่เรียนเชิญคุณนัทสุพิชชาชื่นสกุลพัฒน์ได้เข้าถวายประเคนในชุดที่ห้าถือว่าเราได้มีส่วนร่วมซึ่งกันและกันท่านเจ้าภาพสังฆทานก็ดีท่านผู้มาร่วมให้บุเกียรติต่างหลายก็มีส่วนร่วมได้เข้าถวายประเคนเหมือนกันหมดอันเป็นบุญกุศลในการที่เราได้สร้างในโอกาสบัดนี้ศรัทธาของท่านทั้งหลายสาธุการ3 ครั้งพร้อมกันเน้ออนุโมทนาร่วมกันสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเรียนเชิญท่านได้กลับมานั่งที่รับรองเดิมแล้วก็ได้รับพรโดยพร้อมเพรียงกันเน้อย ะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติละโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโลกโคสันโตมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติคาภวะอภิวาตนาสิลิสานิจังวุธายิโนจัตตารโอธรรมาวาทันติวันโนสุขังพะลังรักษาธัมโมธัมมังรักษาสังโฆรักษาพุทโธพุทธังอะระหังธัมโมละหังสังโฆสังฆังอะระหังพุทโธพุทธังกันหะธัมโมกันหะสังโฆสังฆังกันหะยุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุในนามของท่านพระครูสถิตอุราธรเจ้าวาดวัดสัมขยอมขอขอบคุณในเมตตาธรรมแห่งคณะสวดเบิกของวัดสันศรีในโอกาสนี้ตอนนี้เวลาใกล้จะตี 3ธรรมพวกนี้จะมีความยาวอยู่1 ชั่วโมงครึ่งก็จะจับพอดีในการสวดเบิกนะใกล้จะตี 3ใกล้จะตี 3ชั่วโมงครึ่งพอดีทำพุทธาภิเษกเนอะเป็นธรรมสุดท้ายที่เราได้พูจาที่ได้เทศนิมนต์ทั้ง5 ลูกได้ไปพักผ่อนอิริยาบถนะครับที่ห้องรับรองเนอะนิมนต์ท่านพระครูวรัตน์นิพนธ์ภูริวัฒโกด็อกเตอร์ท่านเจ้าวาดวัดประเดือเลขานุการเจ้าคณะอำเภอสระปีและท่านพดีการวุฒิพัฒน์ระยาสะโพได้ไปพักผ่อนนะครับเจ้าวาดวัดหัวดงเนาะเดี๋ยวจะได้มนต์ได้มาสวดไข่ตาพระเจ้านะครับ
บัดนี้
ท่านเจ้าพระอาจารย์ชัยวิทย์ธรรมรโตรองเจ้าวาดวัดท่าตุ้มได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่อจะได้โปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาในภูกสุดท้ายนี้ซึ่งภูกสุดท้ายนี้นั้นเป็นธรรมสำคัญที่สุดในการที่ได้ประกอบพิธีในการแสดงพระธรรมเทศนาเพราะเป็นธรรมพุทธพิเศษเสกซ้อมย้อมยกอาจจะได้กล่าวถึงเรื่องราวแห่งพระพุทธเจ้าที่ได้มาบังเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะมาบังเกิดโดยการตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพุทธเจ้าจนกระทั่งเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานอันเป็นยอดสำคัญที่สุดนะอาสานั่งลงนั่งตรงๆจะไปนั่งรับทางนั่งรับนั้นจะมาฟังจะมารู้เรื่องนะแล้วก็ตั้งอกตั้งใจเนอะเราได้ผ่านกันมาตั้งแต่ตอนยามค่ำละนะข้ามมานี่ถือว่าสุดยอดนะบางคนนี้บ่ได้เคยร่วมไปที่ไหนนะก็ว่าตั้งใจมาที่วัดสังฆยอมนี่นะพระเจ้าตั้งใจขออนุโมทนาขอบคุณบัดนี้ขอเจริญพรยังพ่อสอนดวงแก้วจากบ้านฟ้ามุ้ยเนาะได้เป็นผู้จุดเทียนส่องธรรมจุดเทียนบาทน้ำพระพุทธมนต์พ่อสอนดวงแก้วนี่ถึงไปมาหาสู่กันที่วัดสังฆยอมมาโดยตลอดวันนี้ได้มาอยู่ข้ามคืนมาด้วยกันละตอนนี้เจ้าแล้วนะประกาศเนอะวันนี้พระสงฆ์ทั้งหมด19 รูปเนอะจะได้ใส่บาตรฮับบาตรกัสนาญาติโยมนะเป็นบาตรปัจจัยก็ได้เป็นเราไม่ได้เตรียมมาข้าวสารแห้งแม่งก็เป็นบาตรปัจจัยถ้าเตรียมข้าวสารแห้งก็มาเป็นอย่างพนมมืออุมมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชรีอันทิวรังอายาจนาสันติดาสตาคราชาคชาติกาเพเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชังขอความผาสุกมีแก่ท่านทั้งหลายขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคนเนอวันนี้ที่มีขันติบารมีวิริยะบารมีทั้ง10 ตัดซึ่งวันนี้เรากำลังปากันปั้มเป่งอยู่ในขณะนี้ตั้งแต่ต้นมาจนถึงจะปริโยสารแล้วตั้งแต่ตานะบารมีศีละเนคขมะปัญญาวิริยะขันติอธิฐานะเมตตาอุเบกขาวันนี้เราทั้งหลายประการบำเพ็ญครบถ้วนบริบูรณ์ในตรงนี้แต่ว่าอาจจะได้มาถึงปรมัตถะได้อุปปะในเบื้องต้นในท่ามกลางเป็นต้นว่ายกตัวอย่างว่าเอาขันติบารมีขันตินี่คือความอดทน
อดทนอยู่ด้วยกันนี่ในเบื้องต้นในท่ามกลางก็ยังบรรลุไปไหนเตื้อเนี่ยก็อดทนขึ้นมาแหมถ้าที่สุดแม้นจะเจ็บจะเป็นอันใดจะเป็นจะตายก็ไปไหนอันเนี้ยเป็นว่าเป็นปรมัตถะสูงขึ้นไปนี่เป็นเบื้องต้นยกตัวอย่างนี้ดังนั้นบารมีเขาตมดตมวลนี้เขาปากันบำเพ็ญในขณะนี้เวลานี้ถ้าทำพวกนี้เป็นธรรมพุทธาภิเษกมันเป็นกรรมเก่าโบราณน่าว่ายาวนักแก่ฟังหู้เรื่องพ่องบอกหู้เรื่องพ่องก็ได้อานิสงส์ละอานิสงส์รับไปพ่องก็เป็นยังถ้าทายยังไม่ได้รับพระกรรมเถอะเรียนตมาก็ไปได้นอนเห็นหน่อยได้ยินหมดอ่ะพญามารตกน้ำก็ได้ยินอย่างนี้ไก่ขันก็ได้ยินอย่างก็ได้ยินหมดเอาไปนอนได้คือว่าเข้าไปพักกายสังขารได้จิตใจมันก็มีความว่าเราจะได้มาร่วมในจิตนี้แต่จริงทำพวกนี้มันจะเตะกับประมาณเที่ยงคืนว่าวันนี้มันลัดคิวไปหมดละอะไรสุดท้ายนั่นก็จะจับพอดีถึงสักตีสี่ก็พอดีจะได้ทำวิธีการสวดเบิกต่อไปแล้วก็ได้เตะสมควรตามเวลานอกถ้าจะไปยาวนี่ก็จะยาวไปติ๊กถ้าเตะไปแล้วไผ่ให้ลูกไปได้ก็ไปเนอะไปเข้าห้องน้ำถ้ามันเป็นยาวถ้าได้ตั้งขึ้นน้ำโมแล้วบางทีนั่งเมินอยู่เมินเนี่ยเอามีก้าคนเป็นหนุ่มเป็นสาวว่าเราได้เนี่ยหนุ่มน้อยสาวน้อยไปหมดทุกคนละมันจะให้มันอยู่เมินนั่งเมินนั่นแหละนี่เป็นการตีปาเรามีเนอะเรานี่ไปจะได้เทศนาธรรมตามลำดับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุวิสุทธิสังกาลธรรมสาสัญญัญจเนญจนาพิมุขังพุนทังรุจิลาญาตานิสันเตวันตามิสิราสาอันว่าข้าวันตามิงก่อนนามาสร้างการไว้พระพุทธเจ้าตนเป็นที่เพิ่งแก่สัตตโลกทั้งหลายพุทธกุลังตนทาลาดโลยังสัจจะธรรมตั้งสี่อันมีตาอันเลื่อมใสงามอ้อยนาชาเพราะคนผู้มีตาคือพญากฎเทศนาธรรมอันเป็นแก่นเป็นสารอันบริสุทธิ์หามาละมนตินบ่ได้นำสัตว์เข้าสู่เวียงแก้วคือนิพพานอาหังอันว่าข้าวันตามิงก่อไว้ศิลาสาด้วยหัวเมแห่งกาแลเอโสโนสัทธาตัทธากาโตพุทโธอัน
อริยสัจจะเจ้านั้นแลอาทังกิมังกาเป็นหนทางนิพพานเจ้าแลตถาคโตตนเกิดมาแต่อริยาวงศาตนเป็นคู่แก่เทวดาทั้งหลายตนประกอบไปด้วยมหากรุณาเมื่อยังได้ยังไปได้ทารัตพญาสัพพัญญูตัญญานยังพงสร้างสมปานเป็นหน่อโพธิญาณปั้มเป่งปาละมี30 ทัศมาตุกญาทลาเพิงเป็นพระเวสสันดรมาปั้มเป่งปาละมีเต็มบัวละมวลแล้วจุงกรากาศไปสู่จันฟ้าตาวติงสาเวยเทวสัมปติได้4 ปันปีทิพเหตุว่าสมปานเจ้าแก่บัวละมวลแล้วจักได้ทลัดสัพพัญญูตัญญานเทวดาอันอยู่ในหมื่นโลกยังเขาวานก็พร้อมกันมาลาธนานิมนต์ว่าดังนี้กาโลยันเตมหาวิละดูกาลาเจ้าตนหาทุกบ่ใดตนมีปัญญาอันมากกาละบัดนี้ก็เป็นกาละอันควรท่านจากลงไปเกิดในเมืองคนและเป็นพระโพธิสันตาโลกควรจะแลในกาละนั้นพระปรมาโพธิสัตว์เจ้าก็รับอาชญากรรมเจ้าก็เล็งดูวิโลกานาภาการก็จุติกากาจากตุสิดาสวรรค์กเทวโลกก็ลงมาเกิดในสักยราชสกุลเอาปฏิสนธิในต้องแห่งนางสลีมหามายาลาชาเทวีได้10 เดือนบัวละมวลแล้วก็พาสูดออกจากตองแม่แล้วเจ้าก็ไหวหน้าไปสู่ทิศสาหนเหนือแล้วเจ้าก็เล็งดูยังโปกาลาผู้ถ้าลงกุลอันยิ่งกว่าเสมอตนบ่หันมีสังคนดังอันเจ้าก็จริงกล่าวเป็นอุทานากาธาว่าอังโคหัสสามิโลกัสสาเศโธหัมมัสสามิโลกัสสาเชโธหัมมัสสามิโลกัสสาติดังนี้อาหังอันว่าตนกูอักโกยิ่งกว่าโลกทั้งมวลเศโธเป็นใหญ่เชโธประเสริฐกว่าผู้ใดทั้งมวลแล้วปรมาโพธิสัตว์เจ้าจำเริญขึ้นใหญ่มาแล้วเจ้าก็ได้เสวยราชสัมปติอยู่ทลาบต่อเต้าอายุได้29 วาสาแล้วเจ้าก็เกิดหันนิมิต5 ภาการเหตุสมบุญสมปานเจ้าแก่เจ้าก็ลายังราชสัมปติไว้แล้วเจ้าก็หนีออกไปบวชแต่ฝั่งน้ำอโนมานาตีเจ้าก็กระทำเปลี่ยนได้6 วาสาในอุตุมปาลาตีนั้นในวันเดือน8 เพ็งมาถึงเจ้าก็รับเอาเข้าปุ่นเข้ามาทุปาญาตอนางสุจาดาหากคือตานั้นเจ้าก็ฉันเข้ามาทุปาญาตแต่ฟังในน้ำในลันจลาแล้วเจ้าก็จิ้งเท่าลอยทลายคำเสียแล้ว
เจ้าก็เข้าไปสู่ป่าใหญ่เสียงตะวันยังข้ามตะวันเย็นเจ้าก็รับเอาคาเขียว8 กำมืออันนายโสธิญาพรามหากหือตานแล้วเจ้าก็เข้าไปสู่เกาไม้มหาโพธิ์แล้วเจ้าก็ปลูกกาเขียวแล้วก็นั่งอยู่กะตำอธิษฐานว่ากูจักนั่งภาวนาแทบเกาไม้มหาโพธิ์ตัดกิเลสสัทธรรมมือเสียงทลาบใดกิเลสสัทธรรมบ่เสียงกูก็บรรลุจากที่นี้แลเจ้าก็อธิษฐานไว้ในจันทร์ก็ในใจกันวัดาตะวันตกต่ำค่ำลับโดยเจ้าก็นั่งอ้อยนาสู่หนวันออกผาลบเรื่องกระตำเปลี่ยนยามนั้นรัตนะบัลลังก์กังคือเต้นแก้ววิทามิตวก็พากฏเจ้าก็นั่งปั่มเป่งปารมีธรรมกำจัดมารและเสนามารเสียแล้วก็นั่งอยู่เนื้อเต้นแก้วภาวนาตีขังอธิสามิตีขังปฏิสามิรัตสังอธิสามิรัตสังปฏิสามิดังนี้ปะลัมมาโพธิสันเจ้ากะตามอานาปนาสติกรรมฐานคือลมหายใจเข้าออกอันว่าตนกูอันศีลสามีปฏิสามิหายใจเข้าออกทิ้งข้างเป็นอันยาวก็ดีพระสั่งเป็นอันสั้นก็ดีภาการหนึ่งกูหายใจเข้าออกสุขาปฏิเวสุขาปฏิสังเวทิก็ได้เสวยกายิกาสุขก็เป็นอันมากระงับกายสังขารเบิกบานกายจิตปฏิอาจิตตาปฏิสังเวทิหายใจเข้าออกก็ได้เสวยเจตสิกะสุขมีปีติและสมาธิปัสสัมภะยังจิตตังจิตแห่งกูก็สงบหลับงับก็ได้ยังดวงจิตลูกหนึ่งอันประเสริฐอาภิปโมจะยังจิตตังใจแห่งกูนี่ก็ยินดีซึ่งนิพพานแต่แลสัมมาตังจิตตั้งใจแห่งกูนี้ก็ตั้งอยู่ในอารมณะอันเดียววิโมจะยังก็จักปล่อยพ้นจากสงสารอนิจจานุปัสสีล่ำเปิงหันยังขันท่าตั้งห้าอันว่าเป็นอนิจจังบ่มันบ่เที่ยงวิราคานุปัสสีอันหาลากะกรรมยินดีบ่ได้นิโรธานุปัสสีอันเล็งหันยังอันดับยังราคะปฏินิสโกนุปัสสีหายใจเข้าออกล่ำเปิงหันยังขันธะตังหาว่าถอนเสียยังราคะโทสะโมหะมานะทิฏฐิสิขันโตปรมโพธิสัจเจ้าล่ำเปิงในอารมณ์อันเดียวสลัดจากอกุศลมุตตุกังมีใจอันอ่อนสันลีนังมีใจอันโหดอันยออาลัมพันโตภาลบซึ่งเพียงมีสติตั้งมันมีกายอันอ่อนมีใจอันตั้งมันในอารมณ์เดียววิเวกสังกัดจากอกุศลธรรมอุปชะใดยังปฐมฌานอันประกอบด้วยปีติเป็นปัจจกกรรมฐานประกอบด้วยวิตกะวิจาระวิหาริตวาก็อยู่แล้วแลปีติญาวิลากะแต่นั้นไปเมื่อหน้านักพาเจ้าก็ลาจากปีติสติสัมปชาโนมีสติลำเปิงก็ได้เสวยกายิกาสุขแล้วก็ได้ยังตุติญาฌานเหตุนั้นนักพาเจ้าเทศนาว่า
ญาณต่างฌานังอันว่าฌานอันใดประกอบด้วยอุเบกขาสติปาริสุทธิญาณอันนั้นชื่อว่าทุติยฌานวิหาริตวาก็อยู่แล้วแลสุขาปหานาทุกอาคาตาจาปหานาปุเพวะโตมนัสสะโตมนัสสะอาทังกามาตั้งแรกแต่นั้นเมื่อนานักผาเจ้าก็ละเสียยังสุขและเสียยังทุกข์อาทังกามาบ่ฮือตาปอฮือดับเสียยังโสมนัสและโตมนัสแล้วก็ได้ถึงตติยฌานสมาบัติอันประกอบไปด้วยอุเบกขาสติปาริสุทธิวิหาริตวาก็อยู่สมาอิจิเตปรมโพธิสัจเจ้าอันถึงจตุตฌานสมาบัติแล้วมีใจตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียวปาริสุทโธอันบริสุทธิ์ขาวผ่องจากอกุศลธรรมวิขาตุปิปกิเลสมีกิเลสธรรมอันภาคไปแล้วมุตุพุโตมีใจอันอ่อนอันควรแก่กรรมอเนชชาเป็นโตได้ถึงอเนชชาสมาธิแล้วอนินนาเมนโตน้อมจิตใจไปในปฐมฌานดังนี้โสตังมักว่าโสอาหังอันว่ากูผู้นั้นมาทลาอันเกิดในที่โป้นเอวังนาโมมีชื่ออย่างนี้มีโคตรมีนามมีวันนะมีอายุเท่านี้กูจุติจากที่นี้ไปเกิดที่โป้นก็อันนั่นแหละอาภินินนาเมนโตน้อมจิตไปในอบายตั้งสี่ดังนี้โพนโตดูราอิเมดูราเพื่อนอิเมสัตตาสัตตังหลายพวงนี้กายทุจริเตนะสมณากตาประกอบไปด้วยกายทุจริตคือกระทำผิดด้วยกายกรรมผิดด้วยวาจีกรรมผิดด้วยมโนกรรมคือว่าใจขึ้นไปในทางบาปอันผิดจากกองอริยะเจ้าอุปตวากาย่อมติเตียนอันอริยะนักปราชญ์เจ้าโตนพระเสริฐมิจฉาทิฏฐิกาหันพิจากตำนองกองทำกายเพตาญาพาไปหน้าแต่อันมั่งคันตั้งแหก็ได้ไปถึงทุกในอบายตั้งสี่แลว่าปานาภากานึ่งพลโตดูราเพื่อนเจ้าเราตั้งหลายสัมมาทิฏฐิอันดีอันบ่อพิษอริยนักผาเจ้าตั้งหลายกายเพตาปายนาแต่อันมั่งขันตั้งหาก็ได้ไปเกิดในสวรรค์เทวโลกตามบุญสมปานแห่งตนและตัสสะลัตติญามัชฌิเมญาเมยามเที่ยงคืนมาถึงสัมมาหิเตจิตเตเจ้าก็มีใจอันอยู่ในอารมณะอันเดียวมีใจบริสุทธิ์ขาวผ่องปัจฉิตวาเจ้าก็เล็งหันยังสัตว์ตั้งหลายอันจมอยู่ในอบายตั้งสี่ล่วงพ้นวิสัยตาคือพญาแห่งคนตั้งหลายปัจฉิตวาก็เล็งหันว่าจะมาโนยังสัตว์ตั้งหลายอันตายแล้วเกิดหินเนอาสัตตัวถอยอันตัวยิ่งสุวรรณเนมีวันนะอันงามและสัตว์ตัวผางห้ายและสัตว์ตัวใดถึงสุขและสัตว์ใดถึงทุกข์ยถากรรมวิปากเกกตามกรรมแห่งสัตว์แต่แลตาสารติญาปัจฉิเมญาเมในเมื่อปัจฉิมญามาถึงส่วนว่าปรมโพธิสัตว์เจ้าสามัยเตจิตเตมีจิตตั้งมันในอารมณะอันเดียวปริสุทธโธ
อันปราศจากอกุศลธรรมวิกาตุปกิเลสมีกิเลสธรรมหากาดไปแล้วมีใจอันอ่อนอันควรแก่กรรมอเนชชาเป็นโตน้อมจิตไปในอเนชชาสมาธิอันจากเสียงกิเลสธรรมร่ำเปิงว่าอาวิชชาปัจจญาสังขาราตั้งแต่นี้เป็นประธานสังขาราอันว่าสังขารทั้งหลายเกิดมามีอวิชชาอันมืดมัวนักเป็นปัจจัยและวิญญาณเกิดมีสังขาราเป็นปัจจัยสังขาราคือว่าขันธ์ธาตุตั้งหามีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์นามารูปังคือว่านามารูปเกิดมีวิญญาณเป็นปัจจัยสลายตนะเกิดมีนามารูปเป็นปัจจัยนามรูปะได้รูปขันธ์นามขันธ์สลายตนะหกจักขุโสตคานะจิวหากายะมโนแลสลายตนะเกิดมีภาษาเป็นปัจจัยภาษาเกิดเป็นพละแห่งอายตนะเวทนาเกิดเป็นพละแห่งตัณหาเวทนาสามคือทุกขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาอุปาทนาเกิดมีตัณหาเป็นปัจจัยภาวะเกิดมีอุปาทนาเป็นปัจจัยชาติเกิดก็มีภาวะเป็นปัจจัยพยาจลาพยาธิมรณะโสกาปริเทวาทุกขาโทมนัสสะอุปาญาสัมภวันติเกิดมีตัณหาเป็นปัจจัยมรรควาชาติเกิดจลาพยาธิมรณะจึงเกิดผลและสมุทัยโยอันว่าการเกิดแห่งกองทุกข์อันนี้ต่างมวลเต้าอาทไลซึ่งรูปอันมีสภาวะดังนี้แลสังขาระนิโรโธอันดับแห่งขันธ์ธาตุตังหานิโรธจันติก็ดับถ้าแต่นั้นดับราคะโทสะตัณหาคือดับสังขารดับคือสังขารดับวิญญาณก็ดับภาวะญาติก็ดับแลชาติดับไปแล้วจะลาธรรมอจลามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสะอุปาญาสานิโรธจันติก็ดับไปด้วยลำดับนั่นแหละตาในกาละนั้นปรมโพธิสัตว์เจ้าก็ล่ำเปิงว่าอาวิชชาปัจจญาสังขาราดังนี้ไปใจก็บังเกิดมหาวจิละดวงพาเสดก็ลำงับดับเสียยังกายาสังขารก็เล็งหันยังสีก็เล็งหันยังศีลวิสุทธิคือจตุปาริสุทธศีลสี่ก็ได้ยังจิตตวิสุทธิคือจตุตฌานสมาปัตตินามรูปสัมมัฏฐานะวาวัฏฐาแขวดกฎหมายนามารูปด้วยลำดับก็ได้ถึงยังทิฏฐิวิสุทธินามรูปานังปัจจยวัฏฐานะสมัฏฐังแขวดกฎหมายรูปปัจจัยและนามารูปก็ยังกากอดก็ได้ยังกังขาวิตารณวิสุทธิแลตาโตในกาละนั้นเจ้าก็เข้าจตุตฌานมีวิปัสสนาเป็นปาตกะอันเป็นอาจีนแห่งโพธิสัตว์เจ้าก็ล่ำเปิงหันยังขันธ์ธาตุตั้งหาว่าเป็นทุกข์มีโทษมากนักก็ได้ถึงยังสัมมัชฌนญาณแลแต่นั้นไปนาเจ้าก็ลำเปิงหันยังขันธ์ตั้งหาอันดับอันเกิดใจ
ก็ได้ถึงยังอุทะญะวะญะญาณอิเมอุปกิเลเสอันว่าอุปกิเลส10 ดวงก็เกิดอุทะญะวะญะญาณและมหาวัจจิละญาณล่ำเปิงดูแขวดกฎหมายรู้ว่าบ่ใจธรรมก็ละเสียก็ได้ถึงยังมรรคญาณทัศนวิสุทธิแลตาโตแต่นั้นไปเมื่อนานักผาดเจ้าก็ลำเพิงหันยังขันธาตุตั้งหาอันเกิดดับไปใจเป็นดังน้ำไหลเข้าไปในรูถ้ำรูเหี่ยวบอกคืนมาดังอันก็ได้ยังพังขญานทัดนั้นเจ้าก็ลำเพิงหันยังขันตั้งหาว่าเป็นภัยอันมากนักก็ได้ถึงพญาญาณและแลกแต่นั้นเจ้าก็ล่ำเพิงหันยังขันธาตุตั้งหาว่าเป็นโทษมากนักก็ได้ถึงอธินวญาณซ้ำล่ำเพิงไปนานเล่าเล็งหันยังขันธาตุตั้งหาเกิดนายมากนักก็ได้ถึงนิพพิทานุปัสสนาญาณแลบัณฑิตนักปราชญ์เจ้าก็มาพ้นจากขันธาตุตั้งหาเป็นดังกุตาไก่เถื่อนอันต้านเอามาขังไว้แม้นว่าปั่นให้มันกินเข้าดังอันตาตัวนั้นมันก็บ่ยินดีก็เต้ายินดีในป่าสิ่งเดียวเหตุดังอันนักปราชญ์เจ้านายขันธาตุตั้งหาดังนี้ก็ได้เถิงยังมุจิตุกรรมนญาณแล้วแต่นั้นไปนาก็ล่ำเพิงหันสภาวะญาณสี่ประการคืออนิจจสัญญาอสุเพอสุภะสัญญาทุกเขตุกะสัญญาอนัตเตอนัตตาสัญญาดังนี้ปฏิสังขารญาณเกิดแล้วแต่นี้นักปราชญ์เจ้าเล็งหันในนรกว่าบ่เป็นทุกข์เล็งหันสุขในเทวโลกว่าบ่เป็นสุขสังขารูปเปกขาญาณเกิดแล้วภาการหนึ่งกิริยาอันนักปราชญ์เจ้าตั้งหลายหลีกจากโลกิยะยามใดอนุโลมญาณเกิดตามนั้นอนุโลมญาณเกิดยามนั้นแต่สิ่งเดียวแลทัดนั้นโคตระภูญาณตักโตกมาละพุทุจนะโคตเสียเข้ามาเป็นอริยะแล้วสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิสาลสีละพัตตปรมาสะเชตกังกตัดขาดสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิสาสีละพัตตปรมาสะขาดแล้วญาณทัศนวิสุทธิโตคือโสตาปฏิมักกะญาณโตคณะจิตหนึ่งโสตาปฏิภาลโตสามคณะจิตปัจเวคขณะญาณโตลำดับปัจเวคขณะ15ในโสดามี5คือพิจารณาแล้วเจ้าก็หันสัจธรรมตั้งสี่แจงแล้วปูนาเรวะเมื่อปลายล้นเจ้าก็ยกขันธาตุตั้งหาตั้งไว้ในหลายลักษณะไปใจก็ได้ถึงปฏิญาณทัศนาวิสุทธิตั้ง7มีอนุโลมญาณเป็นที่แล้วโวตานะญาณเกิดส่องแจงหันนิพพานเจ้าแล้วสวาสนารูปะรูปราคะอรูปราคะอุทธัจจะอวิชชาสังโยจนะนิระวะเจตาปหานกลังใดตัดขาดรูปราคะอรูปราคะอุทธัจจะอวิชชาสังโยจนะธรรมกับตังวาสนาอกุศลธรรมตั้งมวลแล้วปัญญาสาปัญโยบังเกิดแล้วก็เล็งหันยังสัจธรรมตั้งสี่อิตังทุกขังอริยสัจจังอริยสัจจานี้อันนักปราชญ์เจ้าปริญญาตาปริญญาตับพังเปิงกำหนดรู้
ปริญญาตังก็ได้รู้แจ้งแล้วอีตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังทุกขสะทุกขสมัทธสัจจะนี้ปหาตัพพังอันนักปราชญ์เจ้าเปิงละปะหินังอันนักปราชญ์เจ้าก็ละได้แล้วอีตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังอันว่าทุกขานิโรธาสัจจะนี้ชาจิกตัพพังอันนักปราชญ์เจ้าเพิ่งกตามือแจงชาจิกตังเจ้าก็กตามือแจงแล้วอิตังทุกขานิโรธกามินีปฏิปทาอริยสัจจังอันว่าทุกขานิโรธกามินีปฏิปทาคือข้อวัดปฏิบัติอันเป็นหนทางเตียวไต่เข้าไปสู่นิพพานเจ้าภาเวตพังอันนักปราชญ์เจ้าอันนักปราชญ์เจ้าปั้มเป่งฮือบังเกิดมีภาวิตังเจ้าก็กตามฮือบังเกิดได้แล้วสัจธรรมตั้งสี่มีอาการได้12โกธาก็ปั้มเป่งเต็มบัวละมวลแล้วพุทโธตัวก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าประเสริฐกว่าคนและเทวดาอินตาพรหมสลมสมณะพราหมณ์และหมู่สัตว์ต่างหลายในวันนั้นแลนะโยโสภะกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนใดใดทาลาดปัญญาสัพพัญโยตัญญาณด้วยญาณดวงใดขอลาธนาญาณเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าสันสลีสาธิตพจนาพรอาลาบต่อเต่าปันวาสาเตปฏิสัมพิทาญาณอันเกิดแต่อรหันตาภลาติทานตุขอจุงมาเข้าตั้งอยู่ในปุณตารูปเจ้านี้เตอศีลสมาธิมหากาลุณาอันตาลงกุณาติสุดบ่ได้ขอเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้านี้เตอวิมุตติธรรมอำนำเอาสัตว์ออกจากสงสารหาติสุดบ่ได้ขออาลาเต่าหน้าเข้ามาตั้งอยู่ในปุณตารูปเจ้าปิมเปอันงามนี้เตอพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้านั่งอยู่เหนือแท่นแก้วก็เป่งยมกะปาฏิหาริย์ส่องแจงไปแสนโกฏจักรวาลคือคนและเทวดาตั้งหลายแขวดกฎหมายรู้ว่าตนได้ถึงเป็นสัพพัญโยเจ้าแล้วก็ขออาราธนาเอากุลตั้งมวลปุ่งนี้เข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าทลาบต่อเต้า5,000 วาสาเตอพระพุทธเจ้าลงจากแท่นแก้วยืนอยู่เฉพาะซึ่งแท่นแก้วก็เล็งดูบ่พับตาได้7 วันฐานะที่นั่นก็ภากฏชื่อว่าอานิมิตตเจตีด้วยคุณอันใดขอคุณอันนั้นจงเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าปิมเปอันงามนี้เตอภากาวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนมีภาคยะอันงามที่ประการเนรมิตโจมโคมแก้วกายขอบจักรวาลด้วยติดสกรรมวันตกวันออกด้วยกุลดวงใดขออาราธนากุลพระพุทธเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในบุญตาโลภเจ้าตาลาบต่อเต้า5,000 วาสาเตอ
เวจาจาลานาสัมปันโนพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนประกอบด้วยวิชาสามจารณะ15อยู่สำลานเขาไม่อาจจะปัลลานิโคตมาล่ำเปิงถึงกุลทั้งหลายมีมหากรุณาที่กุลเป็นตนกุลตั้งมวลฝูงนั้นขออาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าตลาบต่อเต้า5,000 วาสานี้เตอสุกโตว่าพระพุทธเจ้าตนไปสู่สุคติอันดีงามคือนิพพานเจ้าเสด็จเข้าสู่สระมุจลินได้7 วันเมฆาวุฒิฝนก็ตกลงมามากนักในกาละนั้นนากลาจาอันว่าพญานาคราชก็บังเกิดราชาศรัทธาก็เกี่ยวแวดวงตนพระพุทธเจ้าแล้วกับเลิกแผ่ปังปานควบบนหัวแห่งพระพุทธเจ้าได้7 วันเพื่อบอกให้ได้ถูกต้องทุกขเวทนาเกิดแก่พระพุทธเจ้ากันว่าเมฆาวุธเหือดหายไปแล้วก็กี้บ่วงบาทออกจากตัวพระพุทธเจ้าทะแหลงเพศเป็นชายหนุ่มกราบไหว้พระพุทธเจ้าแล้วก็หนีไปแล้วตาในกาละยามนั้นพระพุทธเจ้าล่ำเปิงกุลวิเศษดวงใดขออาราธนาคุณวิเศษแห่งพระพุทธเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าต่อเต้า5,000 วาสาเตอโลกาวิตูอันว่าพระพุทธเจ้าทาลาดรู้แจ้งในตายหลายโลกทั้ง3คือว่ากามโลกรูปโลกอรูปโลกและเจ้าอยู่แทบเก่าไม้ราชายัตนะได้7 วันล่ำเปิงถึงคุณต้องใดมีญาณปัญญาที่คุณเป็นต้นขอคุณตั้งมวลฝูงนั้นขออาราธนาเขาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าตลาบต่อเต้า5,000 วาสาเตอโนตโลภะพุทธเจ้าตนทะลงกุลอันยิ่งกว่าน้ำมหาสมุทรเมื่อตีฟองขึ้นอากาศเจ้าก็เข้ามาสู่เก่าไม้อาจาปละนิโคตมีพระราชล่ำเปิงว่ากูตถาคตได้กุลวิเศษอันยิ่งกว่าคนและเทวดาทั้งหลายฉลาดรู้ยังทำปิตากา84,000 ขันอันบอกควรเป็นสาทานแก่ผู้ใดผู้หนึ่งอุปมาเป็นดังนายพ่อกาใดของอากาอันวิเศษบอกเป็นสาทานแก่ผู้นั้นแลอาทาในกาละยามนั้นสหัมปฏิพรมรู้ใจแห่งพระพุทธเจ้าแล้วก็มาล่ำเปิงว่าพระพุทธเจ้าได้ทลัดพาญาสาปัญโยตัญญาณแล้วป่วยบทเตศนาธรรมดังอ่านโลกอันนี้ก็จักชิบหายจากก็จักชิบหายจะแลสหัมปฏิพรมจริงใดมาอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้าคือเทศนาธรรมเมื่อนั้นพระพุทธเจ้าก็รับอาจญนากรรมก็เทศนาธรรมมีธรรมจักเป็นต้นแก่คนและเทวดาทั้งหลายเมื่อคืนนั้นลุ่งแจ้งแล้วตาปุตตาพันิกานายพ่อกาเกวียน2 พี่น้องมาลอดถึงในตีนั่นเขาทั้ง2ก็นำเอาเข้าสัตตุผงและสัตตุก้อนไปบินตีเป็นบินตาบาทเป็นทานแก่พระพุทธเจ้าขณะนั้นบ
บาทแห่งพระพุทธเจ้าบ่มีเตื้อเจ้าก็ล่ำเปิงว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายแต่ก่อนรับเอาเข้าแต่มืออันจะเลือเจ้าก็แขวดกฎหมายรู้ว่ารับเอาด้วยบาทยำนั้นบาทพระพุทธเจ้าบ่มีก็บ่รับเตื้อเมื่อนั้นเต้าจตุโลกับปัตตาลาตังสีตนมีศรัทธาก็นำเอาบาทสี่ลูกฮื้อตาลแก่พระพุทธเจ้าพระก็จริงรับเอาบาทตั้งสี่ลูกนั้นเอามาซ้อนกันอธิษฐานฮือเป็นลูกเดียวสามแดงขอบฮือเป็นสี่อันฮือเป็นพละอันยิ่งแก่เต้าตั้งสี่ตนแล้วก็รับเอาเข้าบินดีบาทอันพ่อกล้าเกวียนสองคนพี่น้องฮือตาลกันว่าฉันเข้าแล้วก็รับเอาก็เอามือลูบหัวเกษาติดออกมา8 เซนปั่นฮือพ่อกล้าตั้งสองนำเอาไปเป็นที่ไว้สักการะบูชาได้เป็นพระอานิสงส์แก่สวรรค์และนิพพานแลกุณแห่งพระพุทธเจ้าตั้งมวลหาที่สุดบ่ได้ขออาราธนากุณเจ้าต่างหลายนั่นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าเสียงปันวาสาเตโอเลสาธรรมสาลาติปะพุทธเจ้าตนสั่งสอนยังผู้ใจเป็นดังสารถีสอนมาเจ้าก็เข้าไปสู่เมืองปาลานาสีอยู่สำลานในป่าอิสิปานามิกาตายาวันก็เทศนาธรรมจักกับปวัตนสูตรแก่คนและเทวดาทั้งหลายด้วยญาณดวงใดขออาราธนาญาณเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าต่อเต้าปานวาสานิเตสัทธาเทวานั่งพระพุทธเจ้าตนเป็นนายนำหมู่นำสัตว์เข้าสู่นิพพานเจ้าก็สอนยังเจ้าญาติเป็นประธานแก่สหายเกี่ยว30 คนด้วยญาณดวงใดขออาราธนาญาณเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าทลาบต่อเต้าปานวาสาเตพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนตลาดรู้ยังสัจธรรมตั้งสี่มาสั่งสอนยังจติละ3 ตนพี่น้องมีเจ้ากัสสปะกับตังปาริวานปันนึ่งเงินได้ถึงอรหันตาด้วยญาณดวงใดขออาราธนาญาณเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าปิมเปอันงามนี้ทลาบต่อเต้าปันวาสาเตภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนท่านลงยังภาคยะอันงาม4 ประการเจ้าก็เข้ามาสู่เมืองราชกหานครอยู่สำลานในป่ามนุญญาณเตสนาธรรมแก่พระญาปิมปีสารแก่ปฏิญญาณอันใดขอลาธนาญาณเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าทลาภปานวาสานิเตจิโนอันว่าพระพุทธเจ้าประโจนแป้ยังกิเลสสัตตมปัญหา500เจ้าก็เข้าสู่เมืองกาปิลวัตถุนคละลาจาธานีเพื่อสั่งสอนยังญาติกาทั้งหลาย
อันบ่อ่อนน้อมด้วยศรัทธาเจ้าก็สยองขึ้นสู่อากาศสำแดงโจมโคมแก้วไปมาพายฝุ่นผงธุลีตกลงมาปลายบนหัวเต้าพญาตั้งหลายเขาจิ้งอ่อนน้อมด้วยศรัทธาแล้วเจ้าก็ลงมาจากอากาศนั่งเหนืออยู่อัศนะอันเต้าพญาหากปูไว้นั้นด้วยญาณดวงใดขออาราธนาญาณเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในปุตตะโลกเจ้าตลอดต่อเต้า5,000 วาสาเตอโลกานาโทพระพุทธเจ้าตนเป็นที่เปิงแก่โลกตั้งสามผาลบซึ่งฝนโปกขลาพัดแล้วเตสนามหาเวทสันตละจาตกะอันได้ปันกาธาด้วยญาณเจ้าดวงใดขออาราธนาญาณเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าปิ่นเปอันงามนี้ทลาบต่อเต้า5,000 วาสาเตอธรรมราชาบางบุญถ้าเจ้าตนเป็นพระญาแห่งธรรมก็คืนสู่เมืองราชกหาเทศนาธรรมแก่ปริษัทตั้งหลายมีพระญาปิมพิสารเป็นต้นเพื่อได้รู้แจ้งในสัจธรรมด้วยญาณดวงใดขออาราธนาญาณเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าตลาบต่อเต้า5,000 วาสาเตอธรรมสามีพระพุทธเจ้าตนมีธรรม84,000 ขันธ์เกิดมาแต่อกพระพุทธเจ้าออกมาในภาโกฏชื่อว่าธรรมสามีและตาตาในกาละนั้นโสสาวัตถิยังกันตวาเจตาวะเนอาลามเมอนาถปินติเกนาการิเตวาสีภควาพระพุทธเจ้าตนมีภาคยะอันงามก็เข้าไปสู่เมืองสาวัตถีเมื่อนั้นนายอนาถปินติกะมหาเศรษฐีประกอบไปด้วยโอกมนาศรัทธาได้สร้างแปลงป่าเจตวันอาลาเมื่อเป็นตานแก่พระพุทธเจ้าก็รับเอาแล้วเทศนาธรรมแก่ปริษัทตั้งสี่มีนายอนาถปินติกะมหาเศรษฐีเป็นประธานเพื่อหันแจ้งแก่นิพพานเจ้าแล้วด้วยญาณดวงใดขออาราธนาญาณเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าทลาบต่อเต้า5,000 วาสาเตออุปกาจิโนพระพุทธเจ้าตนผจญแป้ยังข้าศึกมีอุปกาจีวกะเป็นตนผายมกะปฏิหารย่ำยีอัญญติฏฐิตั้งหลายแทบเก่าไม้ม่วงต้นชื่อว่าคันทะมานุคะข่มยังวาตาอัญญติฏฐิฝูงนั้นด้วยญาณเจ้าดวงใดขออาราธนาญาณเจ้าดวงนั้นเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าตลาบต่อเต้า5,000 วาสาเตอจากภูมาอันว่าพระพุทธเจ้าประกอบด้วยตาอันงามคือมหาวชิระดวงประเสริฐก็ขึ้นไปเอาวาสาในเมืองตาวาติงสาพมมะในเมืองตาวาติงสากเตวะโลกก็เทศนาอภิธรรมปิตกะตอบน้ำนมแม่แห่งตนชื่อสิริมหามายาเทวบุตรด้วยดานญาณดวงใดขออาราธนาญาณเจ้าดวงนั้น
เข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าทราบต่อเต้า5,000 วาสาเตอโสภะกวาสัมมาสัมพุทโธญาณังอันว่าคุณแห่งพระพุทธเจ้าตั้งมวลขออาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในพุทธรูปเจ้าสันสลีสถิตโภชนาพรตลาบต่อเต้า5,000 วาสาเตอยะตาเวปะโตปาวันติธัมมังอเตสานิตังสัพพังพุทธรูปมิติทานตุยาวาสาสนังนายโกพระพุทธเจ้าตนเป็นนายนำหมู่นำสัตว์เข้าสู่เวียงแก้วคือนิพพานอเตสะยิโกเตสนายังธรรมังยังทำอันใดใดตัทธะในที่ใดใดญาตากาเลในกาละเมื่อใดใดตั้งสัพพะธรรมังยังทำตั้งมวลฝูงนั้นขออาราธนาเข้ามาอยู่ในพุทธรูปเจ้าทลาบต่อเต้า5,000 วาสาเตอเพื่อให้เป็นหิตาปาโยจานะแก่คนและเทวดาทั้งหลายเยเตวามนุสาจะอินตาภมมาสาเปเตพุทธรูปเปละคันตุญาวาสาสนาเยเตวานเทวดาตังหลายก็ดีอินตาพรหมจะอินตาญาพรหมกุฎนาคทั้งหลายก็ดีมนุษย์คนทั้งหลายฝูงใดก็ดีสัพเพเตอันว่าเทวดาและคนทั้งหลายฝูงนั้นรักกันตุจุงรักษาสุรากันตุจุงรักษาหือดีพุทธรูปังยังพุทธรูปเจ้าทลาบต่อเต้า5,000 วาสาเตออากาสัทธาจะภูมิธาเตวานากามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโลกิยานาสุเขนะจาเตสันนาปาลิโยสาเนสาติกาโสตปาติปัลลติเนปาปูนิงสุพราหุจนาในเมื่อแล้วธรรมเตสนาดวงนี้อันคนและเทวดาตั้งหลายก็ได้เถิดธรรมวิเศษมีโสตปาติปัลลาเป็นต้นเมียละหันตาเป็นปริโยสารตามบุญสมปานแห่งตนกตาธิการอันได้สร้างสมปานมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแลปริเชตาธรรมเตสนาพุทธพิเศษกันทางนิธิตังก็บังกุมสมเด็จเสด็จสาธุสาธุเอากองใจลั่นเนอเก้าครั้งเนอกองใจเจ้าหน้าที่ไปรับไปแล้วก็เลยยินสงมงล่ะในโอกาสวันนี้ได้แสดงพระธรรมเทศนาในโภคสุดท้ายจะได้ขอเจริญพรเรียนเชิญนางสาวชลัญญาสุภางามได้ให้เกียรติในการประเคนปุจจากันเตศในคันบุกนี้ขอเจริญพร
นะครับปอนคันเดอร์ก็ยาวนักแก่ก็เตดไปตามลำดับมาเก่าโบราณทำอันนี้เป็นการบรรยายถึงก่อนพุทธเจ้าจะลงมาเกิดแล้วได้เมื่อเกิดแล้วก็ได้ออกบวชแล้วก็ได้แสดงธรรมส่วนพระนิพพานที่สุดครูบาอาจารย์แต่โบราณทุกก็ได้เอาคุณสมบัติทั้งหลายญาณทั้งหลายได้มาเรียกเอาเข้าสู่ยังพุทธโลกก็เป็นตามแบบโบราณแล้วต่อไปนี้ได้พักผ่อนจะได้พักผ่อนกันชั่วคณะแล้วจะได้ทำการสวดมนต์ต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสากาลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสัมมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปนารโสยะถามณีโจติระโสยะถาเจโตกัมภาทแห่งเจ้าสมณสัทธามุลสัทธาทั้งหลายอันใดประการนำมายังไตยตานวัตถุตานพุทธาพระธรรมเทศนาพุทธาพิเศษนี้ได้เทศนาถวายแก่ผู้ภาคพิมพาสารุปเจ้าที่หากาลบัดนี้อันก็ดีภายแผ่ไปยังเทพเทวารักษายังวัดวาศาสนาเทวดารักษายังกายตนตัวภูมิลุกะเทวดาอากาสาปพัตตาเทวดาอินตาพรหมโยมราชตั้งขุดหนักน้ำไม่สวนตั้งนางแก้วหนักไทยธรณีทะเลกูตามาศตนจำบุญและจำบาปเป็นน้ำหยาดไม่ต้านความโมทนาบุญแห่งต้านทั้งหลายในที่ข้ากาลบัดนี้และบุญญาราศีแม่จักได้ผ่ายแผ่ไปยังพิตามันดาพ่อแม่ครูบาอุปจารย์อาจารย์เจ้าทั้งหลายทั้งอันก็ดีตั้งพอเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรเจ้าเกณฑ์เจ้าตาทั้งทรัพย์ปัสสตาทั้งหลายใหญ่น้อยจุดตัวตนอันได้เวียนวนไปมาในวัฏฏะสงสารบุญกินบุญทานนี้เมื่อได้ไปจูจรละถึงเติงตันแล้วเมื่อได้เป็นปดุจจะดังเข้าติบน้ำติบที่ประการในเป็นวัฏฏะพระนาเครื่องย่องของงามเมื่อได้เป็นเหือตะเปาญาณลำพาเสดได้บังเกิดมีแก่เขาเจ้าทั้งหลายว่าสันนิแต่ดิลีกุศลบุญญาราศีทั้งหลายมนต์ผงนี้อันตันทั้งหลายได้ปากันเพื่อเป็นตานประจุมได้เป็นพระอุปนิสัยเพื่อได้เป็นปัจจัยกัมโจอย่างตันทั้งหลายได้ปากันได้อยู่ดีมีสลิตีกาโยประกอบไปด้วยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามอยู่กินอยู่ตานกัมจูบุจายังศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าอาราเพียงจีรายุการยืนนักนั้นจุ่มจะมีแต่งแต่ดิลีใจยะสิทธิทะนังลาพังโตทีภากัญญังสุขังพลังสิริยวันโนจะโภคังวิตวสาจะอายุจาจีวาทิริหวันตุเตสปิติโยเอวาจันตุสปะโลโกวินัสตุมาเตหวะตวันตาลายโยสุขิติกายุโกหวะอภิวาตนาสีเลสะนิจจังอุทาเปยิโนจาตารโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลังญาวันนิพพานังพลังมังสุขังสาธุสาธุการแสดงพระธรรมเทศนาปฐมสมโภชได้จบลงไปและทำปรมีและสุดท้ายทำพุทธาภิเษกได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยเอาละเน้อศรัทธาที่อยู่ในโขงเขตราชวัตรนะเราได้ไปที่นั่งที่หั่นเราได้ทำการได้ฟังเทศฟังธรรมตอนนี้พระสงฆ์จะได้เข้าสู่การเบิกเนตรเนาะแต่ยังบักเข้าสู่เตี้ยแต่เราจะได้จัดสถานที่ก่อนเนอศรัทธาออกมาจากเขตเนอเราจะได้จัดสถานที่นะครับสถานเนอร์กระดึกนักแกละนะเก็บตีสี่แล้วคณะสถาเอาแน่สู้นะ89 คน8998ในบลืม
ให้ตู้เจ้าไปนับดินะกิโลไปนับสถาว่ามีนักก่อมันสู้อยู่89 คนนะจะไปลืม8998เนี่ยยาวตู้เจ้าไปเปาะก็ได้เดี๋ยวจะจัดสถานที่กันเนาะเอาลง
ในโอกาสบัดนี้นิมนต์พระสงฆ์14 รูปที่จะได้เมตตาได้เจริญพระพุทธมนต์ได้สวดไข่ตาพระพุทธปฏิมากรพระเจ้าตันใจในโอกาสบัดนี้ในช่วงเจ้านี้และในช่วงเจ้านี้นั้นก็จะมีการโอกาสเวนตาลถวายศาลาปฏิบัติธรรมถวายเครื่องเดชทานนิมนต์พระสงฆ์ได้รับบาตรทั้งหมด19 รูปพร้อมกันนั้นก็จะได้ถวายพระทานเจ้าในโอกาสบัดนี้บัดนี้จะได้ถึงกาละที่จะได้จุดเทียนโสรสยาน16 เล่มนะครับซึ่งได้จดอะไรนามของคณะสัตยาที่ได้ช่วยกันอยู่ในเวลาคืนในโอกาสนี้เจ้าหน้าที่เตรียมชนวนตั้งมั่นเรียบร้อยสัตยาเตียวมาตั้งผักเพเนอร์ท่านที่เจริญพรเรียนเชิญแม่สุพินศักดิ์รุ่งพงศกุลได้เข้าจุดเทียนในเล่มที่ 1ท่านที่ 2เรียนเชิญนางดารุณีอุทธราท่านที่ 3เรียนเชิญนางสมบูรณ์มโนพีฮัลโหลท่านที่ 4เรียนเชิญนางพันลบจอมปิ่นทองท่านที่ 5เรียนเชิญนางพิสมัยนางพิสมัยจำปีเทศท่านที่ 6เรียนเชิญนางอัมพรวิถีท่านที่ 7นางศรีนวลวิถีท่านที่ 8นางสาวจารุวรรณบุญธรรมท่านที่ 9เรียนเชิญนางบุษบายศท่านที่ 10เรียนเชิญนายพันเทพจินาธิรโรธท่านที่ 11เรียนเชิญแม่สุบรรณพรหมยศ